โหโหสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปวงสวัสดีคนทางบ้านครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่บิ๊กด้วยครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนสวัสดีผู้ชไทยนะฮะมผู้ฟังทุกท่านด้วยฮะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะฮะกราบเรียนทักทายพ่อแม่พี่น้องห่างหายกันไปนานแล้วก็ขออภัยด้วยที่เมื่อวานไม่สามารถมาตามเวลาปกติได้เพราะว่าผมป่วยพี่บวงตอนนี้พี่บิ๊กเป็นไงบ้างตอนนี้เรียกว่า recover มาใกล้จะ100%แล้วอยู่ที่ประมาณ70มันเกิดอะไรขึ้นพี่บิ๊กเป็นอะไรผมเป็น heat stroke อีกแล้ว อ๋อก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่เราไปถ่ายงานกับลุงจีที่ร้านน้องชายผมพี่บงจำได้ปะโอ้เออมันประมาณวันที่15อาทิตย์ที่แล้วใช่ใช่ไหมวันที่15ใช่วันนั้นนะถ้าพี่บงสังเกตดีผมอาจจะเดินเข้าห้องแอร์บ่อยมากเพราะว่าน้ำเหงื่อผมแม่งไหลเป็นน้ำตกเลยพี่บงคือแบบไม่ต้องเข้าไปซับตลอดถ้าเกิดว่ายังไม่เริ่มงานอ่ะแล้วเหมือนก็เข้าออกร้อนๆเย็นร้อนๆอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นอ่ะเราก็ไปดูหนังกันแล้วก็แยกย้ายใช่พี่บวงก็พักผ่อนของพี่บวงไปแต่ผมยังต้องไปทำงานในส่วนของซื้อของเข้าร้านอยู่ ผมก็ตะเวนอ๋อซื้อของแม่งทั่วไทยเลยแล้วแบบไอ้4 วันสุดท้ายก่อนกลับอ่ะเมืองไทยแม่งร้อนนรกแบบนรกเหี้ยๆมันเหมือนกับร่างกายกูแม่งดูดความร้อนไปอ่ะแล้วประมาณ2 คืนก่อนกลับอ่ะเหมือนกับว่าร่างกายมันไม่สามารถปลดปล่อยความร้อนได้ มันก็เก็บเอาไว้ก็คือตอนกลางคืนอ่ะเปิดแอร์เย็น24อย่างเงี้ยแต่ว่าตัวกลัวเหงื่อแตกตลอดเวลามึงเข้าใจไหมมันนอนไม่ได้เออ อืมมันก็เป็นลักษณะนั้นซึ่งมันก็คล้ายๆกับคราวที่แล้วผมก็ใช้ลักษณะเป็นการแบบระบายความร้อนผ่านทางขับถ่ายนะก็ขับถ่ายให้ดีอืถ่ายให้มเยอะมันก็จะลดความร้อนได้แต่ว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างดีขึ้นแล้วนะฮะไม่ต้องกังวลมากเบลอๆเล็กน้อยถึงปานกลางเอ้ยแล้วคืออันนี้มันเป็นครั้งที่2แล้วไออืมตอนครั้งแรกที่เป็นพี่บิ๊กได้ไปหาหมอใช่ไหมใช่แล้วพี่บิ๊กได้ถามหมอไหมว่ามันสาเหตุมันมาจากอะไรกับไออาการแบบเนี้ยเขาบอกว่าร่างกายโดนความร้อนมากเกินไปแล้วไม่สามารถระบายความร้อนได้จนระบบอุณหภูมิในร่างกายมันพังมันก็เลยรวนอ๋อแล้วถ้าเกิดว่าอืถ้าเกิดว่าเรามพักผ่อนไม่พออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีส่วนด้วยอืม อืมแล้วตอนผมมาเนี่ยก็อาจจะโดนหวัดไปด้วยก็คือแบบเชี่ยน้ำมูกไหลก็คือแต่เอาเป็นว่าโดยรวมก็คือโอเคแล้วฮะตอนนี้พอไปไหวฮะสู้ๆพี่บวงแข็งแรงดีอืม ใช่ไหมล่ะช่วงเนี้ยช่วงนี้แข็งแรงดีทำไมอ่ะก็น่าจะเพราะว่าเข้ายิมเหรอมั้งยังเข้าอยู่ไหมยังเข้าอยู่วันนี้ก็เพิ่งไปไม่ปวดไม่อะไรเลยเหรอสบายๆชิวๆเลยเหรอมันก็ปวดตลอดนะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละมันเหมือนว่าพอเรากินอาหารถึงกินโปรตีนถึงมันปวดแค่วันเดียวอะแล้วมันก็อืมวันต่อมามันก็ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่แล้วด้วยความที่ร่างกายมันก็ปรับตัวพอเราเข้ายิมมาสักระยะมันจะไม่ได้ปวดหนักเท่ากับวันแรกๆอืมที่เข้าอะ อืมคือวันแรกๆอะมันปวดหนักมากแบบมันก็ทรมานแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถามว่าปวดไหมปวดแต่ว่ามันไม่ได้ปวดหนักอืเท่าไหร่มแล้วอืม1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยเวลาอาบน้ำเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงจาก day 1มาถึงวันนี้เนี่ยเริ่มเซ็กซี่ยัง ยังนะปูดมันแบบเห็นความใหญ่ของหัวไหล่ของขาอะไรเงี้ยมันมีแบบคือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ใหญ่ขึ้นเยอะจนมันเห็นได้ชัดบวอืมกกับผมเห็นตัวเองอยู่ตลอดเวลาไงเอออ๋อก็เลยทุกวันไม่รู้ความน่ะคือเปลี่ยนแปลงมันเลยอาจจะไม่ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงคือถ้าจะให้คนที่เห็นน่ะมันน่าจะต้องแบบว่าเห็นวันแรกแล้วมาเห็นวันนี้เลยอืส่วนหนึ่งแต่มว่าที่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนน่ะมันจะเป็นเรื่องของเสื้อกับกางเกงที่มันเริ่มฟิตขึ้นอันนั้นน่ะมันจะรู้สึกเพราะว่าปกติเสื้อกับกางเกงผมอะมันพอดีตัวอยู่แล้วไงเชี่ยเออตัวแน่นแล้วพอมันเลยดิพี่บวงเริ่มฟิตขึ้นมันก็รู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยโอ้โฮมันน่าจะมีกล้ามเนื้อมากขึ้นเหรอมั้ง เชี่ยดีนะเขายังเพลินๆแฮปปีทำไปเรื่อยๆนะพี่หมื่นมาเล่นด้วยนี่เห็นไหมพี่บวงลงคลิปใช่ไหมใช่พี่หมื่นมาเล่นด้วยมันก็เหมือนสนุกขึ้นเออดีๆก็เออเป็นกำลังใจให้หลายๆคนนะเขากลับมาออกกำลังกายได้ก็เพราะพี่บวงนะผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยพี่บวงอืมเพิ่มความเซ็กซี่แล้วก็ก็แล้วเรื่องนอนไม่หลับมึงหายยังก็คือหายปิดทิ้งเลยหรือว่ามันยังมีกลับมาบ้างไม่มีปัญหาเลยคือช่วงนี้คือนอนแบบว่า8ชั่วโมง10ชั่วโมงปกติเลยต่อให้เล่นเกมแล้วก็ดึกก็คือไม่มีปัญหาคือกูนอนเวลาเดิมด้วยแหละช่วงเนี้ยจะนอนประมาอา ณตีหนึ่งตีสองแล้วก็ตื่นประมาณแบบว่าเที่ยงก็คือนอน10ชั่วโมงอ๋อเราไปออกกำลังกาอืยม ชิลเลยนะแล้วก็ช่วงก่อนหน้าเนี้ยมันก็จะแบบว่าตื่นขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืนอืมตลอด
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว ก็คือเหมือนแบบมันหลับสนิทมันหลับลึกยาวเลยแล้วตื่นมาทีเดียวตอนเช้าก็เข้าห้องน้ำฉี่1 ทีอะไรเงี้ยดีนะอย่างนี้คือเออดีมากเลยอ่ะเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆ เรื่องนเออนดีอขึ้นเนี่ยแล้วก็มันมีช่วงหนึ่งก็คือไอช่วงสงกรานต์นั่นแหละเหมือนพี่หมื่นอ่ะมันไปเล่นสงกรานต์ใช่ปะอ่าแล้วมันติดหวัดมาอ่าแล้วมันก็มาติดกูกับมิงเออ่าอแต่ว่าคือกูรู้ตัวเลยอะว่ามันเป็นไข้มันไม่ได้เป็นไข้แต่ว่าหวัดลงคออ่าแล้วหวัดแม่งลงคอแค่วันเดียวแล้วหายเลยไม่มีไข้โอ้โหของแต่ว่ากูหลายวันเลยว่ะแบบคนอื่นเหมือนว่าแบบว่ามันก็แบบน่าจะช่วงที่แบบว่ากูติดจากไอ้หมื่นแล้วมิงก็ติดแล้วน่าจะแพร่ไปที่มึงเพสรุปราะมึงก็เป็นใช่มึงเป็นหวัดช่วงนั้นไหมช่วง15นี่ยังเป็นอยู่เลยกูเนี่ยคือสั่งน้ำมูกจนผิวจเอมูกกูอ ไม่งถลอกหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยกูก็เป็นช่วงนั้นช่วง15ก็คือกูรู้สึกเลยว่ามันเจ็บคอนิดนึงแล้วก็แบบเสลดแบบเยอะมากอะเชี่ยพี่หมื่นแต่ว่าเป็นแค่วันเดียวแล้วก็หายเลยพี่บงมันแข็งแรงไงตอนเนี้ยฟิตร่างตอนนี้เชื้อโรคมันเหมืสู้ไม่ได้ อนว่ามันก็ค่อนข้างร่างกายค่อนข้างแข็งแรงแต่ผมต้องขออนุญาตเตือนคนทางบ้านและพี่บวงไปด้วยอีกหนึ่งทีนะฮะสำหรับความร้อนอือันน่ามกลัวของเมืองไทยในตอนนี้เนี่ยถ้าใครไม่เห็นข่าวเนี่ยทางการเขาออกมาให้ข่าวแล้วนะว่าไอ้ปรากฏการณ์ในเอลนิโยมันก็ยังคงมีอยู่แล้วก็จะต่อเนื่องไปจนถึงต้นปีหน้า แล้วเขาก็มีการคาดการณ์ว่าต้นต้นปีหน้าอาจจะเป็นปีที่ร้อนที่สุดที่เบรกอีกแล้วใช้คำนี้อีกแล้วว่าแบบว่าร้อนแล้วก็เรื่องของฝุ่นด้วย อาจจะเป็นคือปีนี้ที่มึงว่าแบบแม่งแบบเบลดรันเนอร์แล้วอะเขาบอกว่าปีหน้าหนักกอืว่ามเพราะฉะนั้นอืไอ้เทรมนด์การทำห้องแรงดันบวกอะไรเงี้ยมันก็ต้องกลับมาทำกันอะสำหรับคนที่อยู่บริเวณภาคเหนือนะเป็นสิ่งที่จำเป็นอะร่วง อืมใช่ไหมที่เราคุยผมจำได้ไอ้พัดลมแรงดันบวกเนี่ยเราคุยกันอะประมาณเนี้ยเดือน2 เดือน 3แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรามากลับอืมมาคุยกันจุดเดิมกันพี่บวกไม่เชื่ออืมอ่ะก็ใครที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะฮะผมว่าไม่ควรเสี่ยงแล้วนะเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันมีความจำเป็นมาก ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่บนพื้นที่ภาคเหนือก็อาจจะยังพอทุเราไปได้ผมว่าอ่ะแล้วก็ก็เรียกว่าอากาศแย่ขึ้นเรื่อยพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงสงกรานต์นิดหน่อยพี่บวง ๆอืม พี่บวงจะเล่าให้ผมฟังเรื่องอะไรศึกไฟท์สงกรานต์อ่ะมันมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นอ่ะผมป่วยผมเลยไม่ค่อยได้ตามข่าวอ่ะก็คือช่วงสงกรานต์เนี่ยมันมีคลิปออกมาเยอะแหละ แล้วก็มีทุกปีนะคลิปอุบัติเหตุคลิปคนตีกันใช่ไหมปกติแต่ว่าปีเนี้ยมันมีอยู่คลิปหนึ่งที่มันเป็นไวรัลที่ดังที่สุด จนตอนนี้เนี่ยเรียกว่าคู่กรณีเนี่ยไปออกโหนกระแสแล้วไม่มีความก็คือจำเป็นผมไม่รู้ว่าขนาดนั้นเลยเหรอพี่บิ๊กเห็นไหมเออมันมีเป็นคลิปเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งอ่ะ อ่าก็เล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็เหมือนถือไม้เป็นแบบว่าแล้วก็ติดกล้องถ่ายรูปอ่าถ่ายคลิปใช่ไหมแล้วเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยก็คือเขานั่งมอไซค์อยู่แล้วก็ขับไปตามถนนอะไรเงี้ยอืมแล้วมันก็มีผู้หญิงคือเขาเป็นผู้ชาย3 คนผมเดานะซ้อน3ก็คือคนขับคนหนึ่งแล้วก็ถ่ายมีคนหนึ่งนั่งตรงกลางนะข้างหลังตรงกลางถือกล้องกล้องน้องผู้หญิงเนี่ยเป็นวัยรุ่นเหมือนกันก็แบบเดินมาปะแป้งตามภาษาแบบเล่นสงกรานต์อะไรเงี้ย อ่าแต่ว่าน้องผู้ชายก็ไม่ได้อะไรนะเขาก็เต้นอย่างเงี้ยก็เต้นอยู่แบบว่าตามจังหวะเพลงมันเปิดเพลงกันเต็มเมืองอ่ะใช่ปะแล้วทีนี้พอน้องผู้หญิงเขาปะแป้งเสร็จมอไซค์มันก็ค่อยๆขับไปแบบขยับเหมือนรถมันติดอยู่แล้วก็ข้างหลังกล้องอ่ะก็จะเห็นเลยว่าพอน้องผู้หญิงปะแป้งเสร็จอ่ะมันมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาแล้วก็แบบเดินมาดูแบบว่าเอ้ยมึงใครวะเนี่ยแล้วอยู่ๆก็ต่อย1 ทีแบบไม่มีสาเหตุคือถ้าพี่บิ๊กไปดูในคลิปอ่ะคือน้องผู้ชายที่เป็นวัยรุ่นที่ซ้อนมอไซค์2 คนอ่ะก็ไม่ได้สนใจเลยนะคือมีผู้หญิงมาปะแป้งไม่ได้ปะกลับไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเลยคือในคลิปมันก็แบบเต้นโยกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดนต่อยแล้วพอโดนต่อยปุ๊บ2 คนที่ซ้อนอยู่ก็เลยลงมาแล้วก็วิ่งหนีถือกล้องอยู่คลิปก็ยังถ่ายอยู่วิ่งหนีแล้วบอกเอ้ยไม่เอาผมไม่อยากมีเรื่องไม่เอาไม่มีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคลิปมันก็ประมาณนี้จนมันเป็นไวรัลแบบว่าคนแชร์ไปเยอะมากจนสุดท้ายก็มาเจอกันแล้วก็เจอกันเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยบนโรงพักก่อนไก่เกลี่ยแบบว่าขอโทษขอขมาอะไรกันอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันจบไม่จบนะตรงนั้นน่ะเพราะเห็นว่ามีถ่ายรูปบนสน.แล้ววันนี้หรือเมื่อวานอ่ะก็ขึ้นรายการโหนกระแสไอ้ยี่มันจำเป็นแล้วต้อง ฝั่งมันจำเป็นต้องออกโขนกระแสขนาดมันคอมพลีเคทขนาดนั้นเลยว่ายี่มันดูง่ายมากเรื่องมันซิมเปิลมากเลย
มันไม่เกี่ยวกับว่าเรื่องมันจะซับซ้อนหรือเรื่องมันจะง่ายหรอกผมว่ารายการโหนกระแสมันก็ตามชื่อรายการก็คืออะไรที่เป็นกระแสเขาก็แบบเชิญมาออกแหละ อ่า ถ้าให้เดาอ่ะ แล้วก็ ส คือ รุปเป็นไง สองฝั่งก็คือ คู่กรณีน้องที่ถูกต่อย อ่า ชื่อบุญมี ส่วนน้องที่ไปต่อยเขาชื่อสไนเหรอ สไลหรือสไนอะไรไม่รู้ ประมาณเนี้ย แล้วน้องที่ไปต่อยเขาเนี่ยเอาแม่มาออกด้วย บุญมีเอาแม่มาด้วย ไม่ใช่บุญมีบุญมีโดนต่อย บุญมีโดนต่อย บุญมีมาคนเดียว สไนโดนต่อย สไเหรอสไนต่อย เอาไงเนี่ย สไนเอาแม่มาด้วย สไนต่อยสไนเอาแม่มาด้วย บุญมีโดนต่อยพูดถูกแล้วยังไง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างงง ว่าทำไมคนต่อยเอาแม่มาด้วย คนโดนต่อยไม่ได้เอามา ปกติบางคนโดนต่อยมันต้องแม่ต้องมาปกป้องก็แบบเฮ้ยต่อยลูกฉันได้ยังไง แต่นี้กลายเป็นแบบว่าคนต่อยเอาแม่มาปกป้องตัวเองอีกทีทั้งที่ไปต่อยเขาอะไรเงี้ยนึกออกปะเข้าใจว่ามันสลับตำแหน่งกันแล้วก็เหมือนก็มีการพูดคุยกันว่าแบบเฮ้ยเอาแบบแฟร์ๆเลยแบบก็จัดมวยเลยขึ้นเวทีมวยต่อยกันยกนึงเลย แบบนี้หมายถึงว่าที่กับโหนกระแสได้เป็นคนจัดเคลียร์ให้เหรอว่าแบบมึงไปต่อยกันเลยไม่ตอนแรกก่อนที่จะขึ้นโหนกระแสก็คือแบบคุยกันเลยบอกว่ามึงต่อยกันบนเวทีมีกรรมการจัดเป็นกิจจลักษณะไปเลยแล้วแม่บอกว่าไม่ให้ต่อยแม่คนต่อยนะแม่คนต่อยบอกว่าไม่ให้ต่อยถ้าอยากจะต่อยก็ออกมาจากบ้านเลยก็เลือกเอาว่าจะรักศักดิ์ศรีหรือจะรักครอบครัวแม่บอกงี้แม่ไล่ลูกอันนี้คือก่อนมาออกโหนกระแสเหมือนแบบยื่นคำขาดลูกแต่ว่าพอมาออกโหนกระแสเนี่ยก็อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะผมไม่ได้ดูโหนกระแสแต่ว่าผมดูไอข้อความที่เขาเขียนแปะนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าในโหนกระแสคุยอะไรกันบ้างนี่ผมบอกก่อนแต่ว่าข้อความที่เขียนแปะเนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นเหมือนสรุปแหละก็บอกว่าในโหนกระแสเนี่ยแม่ของน้องสไนผมไม่รู้สไนหรือสไนอ่านว่าอะไรไม่รู้บอกว่าไม่ให้ต่อยใช่ไหมถ้าต่อยออกจากบ้านไปเลยรักศักดิ์ศรีหรือรักครอบครัวก็เลือกเอาแล้วทีนี้เหมือนกับพี่หนุ่มเนี่ยเขาบอกว่ามีเสียโป้อยากจะมาจัดไฟให้โป้ไหนไอ้โป้เดิมที่โป้ที่เคยเข้าคุกไปนะก็เลยงงว่าเสียโป้นี่คือหรือคนละโป้มีหลายโป้มันอาจจะมีหลายโป้อันนี้ผมไม่รู้ว่าไอเพจที่เอาไปแปะเนี่ยมันเป็นข่าวจริงหรืออะไรเพราะว่าอย่างที่บอกผมไม่ได้เข้าไปดูโหนกระแสไงมันเลยงงไงแล้วพอเสียโป้บอกว่าจะมาจัดแม่ของน้องคนที่ไปต่อยเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติว่าจัดก็เดี๋ยวให้น้องไปต่อยก็เลยงงว่าสรุปแล้วจะให้น้องต่อยหรือไม่ให้น้องต่อยมันคงจะมีอะไรเกิดขึ้นในเสียโบ๊ทไม่ใช่เสียโป้เสียโบ๊ทโทษทีครับเสียโบ๊ทถ้าเสียโบ๊ทรู้จักนี่เสียโบ๊ทโหดเป็นโปรโมเตอร์ค่ายมวยผมจะผิดอันนี้ผมโทษทีโอเคไม่เป็นไรเข้าใจในเรื่องอยู่ไปต่อนั่นแหละก็คือพอเสียโบ๊ทที่เป็นโปรโมเตอร์จะมาจัดปรากฏว่าแม่ของน้องคนที่ไปก่อเรื่องบอกว่าให้ต่อยก็ได้เพราะมีอาจจะแบบมีมันหนีหรือเปล่าแบบกินพอมันมีโปรโมเตอร์มันก็ไม่ใช่แค่การทะเลาะกันของเด็กแล้วไงมันมีคนดูแลไม่ให้มันเป็นอันตรายด้วยอะไรอย่างงี้แล้วมันก็มีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรแบบเนี้ยกลายเป็นว่าพี่บิ๊กคิดว่ายังไงไปต่อยเขาก่อนไปทำร้ายร่างกายเขาก่อนแทนที่จะโดนลงโทษโดนปรับตอนนี้ได้ขึ้นชกแล้วก็ได้เงินพี่บวงว่าพี่บวงถามดีมากนะคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันควรจะจบไปกับแค่ว่าแม่ก็ควรจะชี้ทางให้ลูกเห็นว่าเราไปทำแบบนี้ไม่ได้เราต้องขอโทษทั้งแม่และลูกอะไรประมาณนี้แล้วก็คือจบไปแต่ว่ากลายเป็นว่าพอมันมีกระแสก็เอามาทำเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์ให้คนดูเหมือนกับคล้ายๆกับ Black Mirror Series ใน Netflix ที่เป็นความดาร์กของมนุษย์ที่ถูกเอามาขายทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ควรจะต้องเป็นเรื่องที่เอามาขายแต่เพราะว่ามันมีความสนใจก็ไอคนที่มันอยากดูมันก็อยากมันเหมือนกับเวลาเราเดินไปเดินมาอยู่โรงเรียนสมัยวัดสุธีพี่บวงต้องเจอคนต่อยกันบางทีแล้วก็ยืนกินลูกชิ้นแล้วก็ไปยืนมองบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะฟีลเดียวกันหรอวะสุดท้ายแล้วมันก็ไม่รู้ฮะแล้วพี่บวงคิดว่ายังไงมันก็ควรจะแบบเป็นแบบหนึ่งไหมล่ะก็คือก็ควรจะขอโทษแล้วก็ไม่ต้องต่อยกันต่อให้มันจบไปยังไงพี่บวงสรุปหน่อยดิไม่รู้เหมือนกันฮะผมว่าคงจะไม่มีสิทธิ์ตัดสินอะไรมันก็คงได้แค่ออกความเห็นใช่ไหมล่ะในส่วนของที่ไปทำร้ายร่างกายเขาก่อนมันก็โดนคดีอยู่แล้วแหละซึ่ง
มันก็เป็นคดีทางอาญา แต่ผมว่าโทษมันไม่ได้หนัก มันก็รอลงอาญา ใช่ หรืออาจจะมีค่าปรับนิดๆหน่อยๆคือเรื่องคดีนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นคดีก็จริง และมันก็ผิดชัดเจนคือยังไงก็น่าจะโดนอยู่แล้ว แต่มันเล็กน้อยมาก เทียบกับการที่แบบว่าอยู่ๆก็มีโปรโมเตอร์ แล้วคิดดูคือแน่นอน อันนี้เผื่อพี่บิ๊กอาจจะไม่รู้คือน้องคนที่โดนต่อยนะ เคยขึ้นชกมาก่อน เป็นนัก ก็ดู เป็นนัก เหมือนว่าเขา มวย เป็นมวย โอ้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือต่อให้แบบว่ามีการต่อยมันก็โอกาสที่ไอคนที่ไปเปิดเขาก่อนจะชนะมันก็น้อยไง อืม เ ก็เรียกว่าไปเอาคืนพี่บวง ก็เรียกว่าเปิดโอกาสให้คนที่โดนต่อยเอาคืน เฮ้ยรับโทรศัพท์ อะ กั ไร น แบ ป่ะ บนี้ รับโทรศัพท์กันป่ะ เดี๋ยวบอกก่อน รับได้คน ฮัลโหลทำพอดคาสต์อยู่ ไอ้ปู่กูได้ยินเสียงไอ้ปู่ ใช่ไอ้ปู่โทรมา ไอ้แม่งเก่ง ก็คือในมุมหนึ่งมันก็มองได้หลายแง่แบบอย่างน้อยๆให้คนที่โดนต่อยมันได้เอาคืน แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือถ้าสมมุติมันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องคนที่โดนต่อยก็ดูทรงน่าจะได้เงินเยอะกว่า อ้าวพวกนี้มันไม่ได้แบบว่ามีค่าตัวตอนแรกเล็กน้อยแล้วใครชนะมันได้ก้อนไหมวะมันไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอว่ามัน ถ้าสมมุติเป็นไงพี่บิ๊กลองนึกดูว่า แบบมวย จับพัดจับผูปรากฏว่าไอ้น้องที่ไปต่อยเขาก่อนชนะกายโบก็ไปต่อยเขาก่อน แล้วก็ชนะอีก ได้สิทธิ์ในการถมถุยแล้วก็ได้เงินอีก คือจริงๆมันแปลกที่ไอคนโดนต่อยมันรับตกลงอ่ะมันก็ไม่ควรจะให้มันไปต่อนะถ้าเกิดว่าเป็นมุมกูอะแต่ก็ไม่รู้เดี๋ยวคือเราไม่รู้ว่าเบื้องหลังเข้าไปคุยอะไรกันบ้างอะนะมันก็แบบ เราไม่รู้ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดจะถามให้ง่ายๆอ่ะก็คือ ถ้าเกิดสมมุติว่าที่นั่งอยู่คนนั้นไม่ใช่แม่ แต่เป็นพี่บวง แล้วคนที่ต่อยอ่ะคือลูกพี่บวง มึงมีภาพชัดเจนในการสื่อสารไหมอ่ะ คือกูคงแบบว่าแบบไอ้ที่กูคงจะเอาหน้ามุดดินนะเอาจริงๆ ก็คือด่าลูก ไม่ อ่ะ กล้าแบบว่าไปขึ้นโหนกระแสแล้วก็ไปนั่งยิ้มอ่ะ ไอ้เชี่ แบ ยมัน บว่า แปลก แบบ มาก ลูกกูไปแบบไปทำร้ายร่างกายคนอื่นก่อน แล้วก็แบบว่าไปพูดเยาะเย้ยใส่คนที่โดนต่อยอ่ะมันแบบ คือก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าแม่เขาก็นะ เป็นแบบนั้นน่ะ ลูกเขาก็เลยเป็นแบบนั้นน่ะ แต่ว่าคือพอพี่บิ๊กถามอ่ะกูก็นึกว่าแบบไอ้เชี่ยถ้าเป็นลูกกูคงอายแบบเอาหัวมุดดินอ่ะ มาค แบ ง บว่าแบบ ไปไม่ถึงขั้นไปโหนกระแสแล้วอะคือเราคงจะแบบปฏิเสธแบบเฮียแล้วก็ด่าลูกอยู่บ้านอะไรประมาณนี้ โฟฟิลอันนั้นคือคนปก แต่ ติ มันก ทั่ ลา วย ไป เป็นว่าแบบว่าลูกไปทำร้ายร่างกายเขาแล้วแม่ก็มาแบบเยาะเย้ยเขาแบบเนี้ยพูดกวนตีนเขาแบบออกรายการทีวีที่ดังที่สุดในไทย เชี่ย คือมันแบบว่าคนประเภทใดวะ ก็เลยไม่แปลกไงที่ลูกไปต่อยคนอื่นเขาก่อนโดยที่เขาไม่ทำอะไรเลย มันต้องมีอะไรผิดปกติในการสื่อสารอะผมว่าอันนี้คือประเด็นนะก็ก็คือตอนนี้ทุกคนกำลังรอดูมวยใช่ไหมพี่บุ๋มผมเข้าใจถูกไหมว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นไฮป์ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าหลังจากนี้มันตกลงกันยังไงว่าคนที่เป็นโปรโมเตอร์กับทั้งสองฝั่งจะมีการตกลงกันลงตัวแล้วก็จะมีแมตช์หรือเปล่า ขอบคุณหลายๆท่านนะเมื่อกี้มีคุณอูออซ่าไหมนะเมมเบอร์มานะฮะ12 เดือนแล้วก็คุณรัฐ ขอบ า คุณครับ มีการเคลียร์เงินแล้วครับ ตอนแรกเรียก 100,000 พอเจอหน้าคนโดนต่อยลดให้เหลือ 50,000 คนต่อยจ่ายไม่ไหวเลยขอจ่าย 5,000 ดิวไม่ลงตัว คนโดนต่อยเลยมีท้าต่อยสั่งสอน what the fuck คือผู้ใหญ่มันไม่เข้ามาเคลียร์เฮียอะไรมันให้เด็กคุยกันเองเหรอวะเนี่ยแปลก ไม่แต่ว่าไอตอนไปเจอหน้ากันแล้วดีลกันน่ะ แม่ของคนต่อยก็อยู่ แต่มึงก็คือแบบก็จะเรียกว่าผู้ใหญ่ได้ไหม ถ้าแม่ของคนต่อยไม่ทำตัวแบบนั้น ก็ดูงงๆอะแต่ผมก็พูดอะไรไม่ได้ผมยังไม่ได้ดูนะก็แล้วว่ารอดูกันต่อไปนะเหตุการณ์สงกรานต์จะไปต่อยกันเยอะนะพี่น้องโอ้โหแค่สาวเราไปป่าแป้งเขามึงต้องไปต่อยเขาที่ชีวิตมึงจะอยู่ยังไงกูถามเลยชีวิตเนี่ยมึงจะใช้ แล้วเหมือน mindset ในโหนกระแส ไอคนต่อยก็บอกว่าไม่ใช่สาวเขาด้วยนะ ไม่ใช่สาวแม่งด้วย ก็เลงงใหญ่เลยก็เอ้าแบบว่าไม่ใช่สาวมึงด้วยเหรอแล้วมึงไปต่อยเขาทำไมเนี่ย ก็คือแบบแค่หมั่นไส้เลยแบบแค่นั้นเลยเหรอแบบอยากต่อยเชื่อก็เป็นเรื่องของวัยรุ่นไทยฮาฟมันผมพูดถูกไหมเนี่ยไอ้คำเนี้ยฮาฟใช่ไหมฮาฟูก็ขอบอุ้ยคุณต้น112สวัสดีครับรักศักดิ์ศรีเพราะวิ่งหนีตอนแรกก็สงกรานต์ไทยต่อยกันลืมโชว์นมกันล่ำเป็นปกติหลายๆคนก็ทำนมมาโชว์งานนี้โดยเฉพาะผมเห็นเลยเขาบอกว่าพร้อมโดนปรับก็ปรับไปดิแต่อย่างน้อยโลกได้เห็นนมกู
พร้อมโดนปรับทุกคนก็พร้อมมาเต็ มี มที่ คนโดนปรับเพราะว่าโชว์นมไหมตอนสงกรานต์ มันต้องมีอยู่แล้วพี่บุ๋มมันมีทุกปีไอ้เหี้ย เหรอ อืม อืม ทำไมพี่บุ๋มคิดว่ามันไม่มีเลยโอ้โหลืมขนาดนั้นพี่บุ๋มไม่เห็นเขา ไม่แล้วถ้าเขามาโชว์เราดูได้ไหม ดูได้ดิทำไมอ่ะเขาดู อ๋อดูได้ไม่ผิดเลย ไม่ผิดดิโอ้โห แต่ว่าถ้าไม่อยากโชว์ก็ไม่ควรจะไปดู ถ้าเขาไม่อยากโช ดู ว์ แค่คนที่อยากโชว์ก็ เรา พ ไม่ อ ควรจะไปแอบดูของเขา อืม นะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องสัพเพเหระทั่วไปนะ วันนี้เอาแบบสบายๆผมไม่ค่อยแบบว่าดีดมากเหมือนวันอื่นนะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันดีของผมมากพี่บวง นอกจากผมจะตื่นมากับความป่วยแล้วเนี่ย ผมตื่นมากับของขวัญ ขอบคุณคุณ คือเรียกว่าเป็นของขวัญที่มาฮีลใจเหรอ ของขวัญฮิวใจขอบคุณนะพี่บวง ขอบคุณคุณปิยพงศ์ด้วยครับผมสำหรับ69โดสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม เมื่อเช้านี้ผมมาพร้อมกับนี่ครับพี่บวง อันนี้คืออะไรครับพี่บิ๊ก อันนี้คือเพลท YouTube Silver Award สำหรับช่องบิ๊กบวง100,000 ซับมาถึงที่บ้านผมเมื่อเช้านี้นะฮะ โอ้โห ผมมาถึงก็เปิดดู เพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต แล้วก็เป็นเพลทแรก อันนี้รีวิวสำหรับคนไม่เคยเห็นนะก็มีนามบัตรอันนึง เหมือนกับประมาณว่าเนี่ยคุณริกเป็นคนจัดทำให้นะ ถ้ามีผิดพลาดประการใดเนี่ยติดต่อขอเคลมได้เลย อันนี้คือนามบัตรอันแรก อันที่สองเนี่ยคือเป็นป้ายบอกว่า นี่ recognize your team นะฮะ ก็มีหลากหลายเลเวลเงินทองแล้วก็เพชรใช่ป่าวะไออันสูงสุด ใช่รู้สึกจะมี3อัน ก็คือมีแสนมีล้านแล้วก็มี10 ล้าน แล้วก็มีจดหมายจากทาง YouTube นะฮะ เขียนมายืดยาวซึ่งไม่ได้มีความซึ้งอะไรเลย เพราะว่าปริ้นแจกทุกคนเหมือนกันนะฮะ ก็เก็บเอาไว้เฉยๆ สิ่งที่สำคัญคืออันนี้นะฮะ นี่โอ้โห โอ้โห ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย ผมต้องขออนุญาตขอบคุณทุกท่านมากๆ จากใจจริง ๆ เลยคือ ผมไม่เหมือนพี่บวงไงไอ้ยี่พี่บวงมีอยู่3 อันตอนเนี้ย เอาไปลองขา 2 โต๊ะ อันมี2 อันเหรอ มีของ69พอดแคสต์กับของช่องผม แต่ว่าช่องคอเย็นไม่ได้ถึง100,000 ซับ ยังไม่ถึงใช่เหรอวะ ใช่ช่องคอเย็นไม่ถึง100,000 ซับ พี่บวงมี2 อันเอาไปลองขาโต๊ะพี่บวงไม่ให้คุณค่าเลยนะ ไม่ก็ผมไม่รู้ว่ามันเอาไปขายได้เท่าไหร่อ่ะ จะไปขายมันเป็นชื่อมึงมันจะไปขายใครอะขายได้ขายแบบคนที่เขาอยากจะไปเก็บต่ออย่างเงี้ยเหรอ มันน่าจะเป็นแบบว่าโลหะสักชนิดหนึ่งที่มันมีมูลค่าไหม ไม่พี่บวงมันไม่มีมูลค่าทางใจเฮียอะไรกับมึงเลยเหรอวะ มันลกบ้านอ่ะพี่บิ๊ก โอ้โหพี่บวงไอ้เด็กเฮียแต่ว่าขอบคุณพี่บวงนะเพราะว่าเนื่องจากพี่บวงเขาก็ไม่ได้ซีเรียสมากแล้วเขาก็มีหลายเพลงแล้วเอาไปแบบลองขาโต๊ะอะไรเงี้ยพี่บวงเขาก็เลยให้ผมเก็บเอาไว้ แล้วแน่นอนว่าอยู่กับผมเนี่ยมันจะถูกดูแลเหมือนพิพิธภัณฑ์แน่นอนพี่บวงถามหน่อยพี่บวง โอ้โหไม่รู้อยู่ตรงไหนด้วยซ้ำเนี่ย ตอนที่พี่บวงได้อันแรกเนี่ย ความรู้สึกเป็นไง นานไหมมันเป็นเมื่อไหร่จำ แต่นานคือโอ้โหเป็น10 ปีนะช่องกูอ่ะ ใช่ไงแต่ว่าตอน จะได้ถึง100,000 ซับอ่ะ 13 ปีตอนนี้พี่บวงช่องพี่บวงเกือบ10 ปีหรือ10 กว่าปีอ่ะถึงจะได้แบบถึง100,000 ซับแล้วพอได้อ่ะมันไม่แบบฟินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าพี่บวงแบบโยนเลยได้มาโยนไม่มีค่าก็ได้มาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ใช่เป้าหมายของผมไงเชี่ยผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าผมต้องได้ยอดซับเยอะๆผมต้องได้โล่ต้องแบบมีล้านซับหรือมี10 ล้านซับอ่ะสำหรับผมส่วนตัวมันก็เลยไม่ได้ทำให้รู้สึกดีใจอ่ะคือความรู้สึกของผมนะพี่บวงตอนผมเปิดมาแล้วผมเห็นเพลทมันก็ไม่ได้แบบว่าตื่นเต้นขนาดแบบว่าน้ำออกมาจากหัวกระเจียวอะไรไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกคือมันเหมือนเป็นเครื่องย้ำเตือนว่ามึงขยับจากnew player มาเป็นแบบว่าคนในงานแล้วนะอะไรประมาณนี้มันพอจะมีเป็นเหมือนจาก newbie เป็น amateur อะไรอย่างงี้เป็นจ็อบ1แล้วมันเปลี่ยนจ็อบแล้วมันเป็นเครื่องยืนยันการเปลี่ยนจ็อบแล้วมันก็ให้กำลังใจเราว่าเราไปอย่างนี้ต่อได้นะอะไรเงี้ยอันนี้คือในมุมผมซึ่งขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่สนใจแล้วก็สนับสนุนผลักดันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจกดติดตามมาฟังเราแล้วก็ทักทายมาคุยตลอด1 ปีกว่าๆนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงขอบคุณพี่บวงด้วยขอบคุณลุงจีคอเย็นแล้วก็อีกหลายๆคนมากๆนะที่
ให้ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ก็มีความสุขมากครับขอบคุณมากครับ โอ้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะ ครับผมครับ คือผมอย่างที่ผมบอกแหละ ผมว่าคนเรามันก็มีโกในใจต่างกันไง คือผมก็ไม่ได้จะไปพูดแบบว่าพูดว่าคนอื่นที่เฮ้ยรู้สึกว่าถึง100,000 ซับแล้วเขารู้สึกดีใจ เป็นคนที่แบบว่าแบบไม่ดีอะไรไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่ความต้องการที่ผมจะสื่อนะ คือคนเรามันมีแรงขับเคลื่อนหรือมีเป้าหมายในใจต่างกัน ถามว่าถ้าสมมุติว่าสิ่งที่ผมหวังตั้งแต่แรกมันสำเร็จอะผมจะดีใจไหมผมก็ดีใจ คือผมก็เป็นคนปกติคนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าผมแค่หวังว่าถ้าสมมุติเราทำแล้วอะสิ่งที่เราทำมันเกิดประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกดี ใช่ แบบ ใช่ เฮ้ย ใช่ เอาจริงคือ พอผมมาออกกำลังกายแล้วแบบมีหลาย ๆ คนบอกว่าเอ้ยมาออกกำลังกายเพราะว่าเนี่ยผมเริ่มมาออกกำลังกายเห็นแบบคลิปช็อตอะไรเงี้ยผมรู้สึกดีนะ ผมรู้สึกว่าเราแบบว่าสามารถเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นได้อะมันทำให้เรารู้สึกดี ใช่ อันนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ผมแบบว่าชอบมากกว่า แบบเห็นไอ้หมื่นมาแบบเข้ายิมด้วยกันไนท์มาเข้ายิมด้วยกันแบบแทนแบบไปสมัครยิมอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเชื่อ อะไรอย่างเงี้ยแบบพี่ศิลป์เนี่ยพี่ศิลป์โทรมาบอกเนี่ยช่วงเนี้ยเห็นมึงออกกำลังกายเนี่ยกูเลยกลับมาออกกำลังกายเนี่ยร่างกายมันก็ดีขึ้นอะไร ข เงี้ย นาดนั้ ก็ น รู้สึกมันก็รู้สึกดี โหดจานเชี่ยพี่บุ๋มเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ นี่คือครองโลกไปครึ่งใบแล้วนะตอนเนี้ยเหลือครึ่งหนึ่ง ผมว่าก็ถ้าอย่างนี้ใครมันก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้นะเอาจริงๆแล้ว ทำไม คือถ้าเราออกกำลังกายแล้วเพื่อนเราเห็นแล้วเพื่อนเราเขาอยากออกกำลังกายอะมันก็ไม่เกี่ยวว่าคุณมีชื่อเสียงหรือเปล่าผมว่าทุกคนมันต้องมีสังคมของตัวเองอยู่แล้วอะใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ มีคนรู้จักบ้างอะไรเงี้ย ดีครับดีไม่ใช่แค่เพลทนี้นะพี่บวง แต่ยังมีเซอร์ไพรส์ส่วนตัวอีก ผมมาพร้อมกับเพลทกับบุคคลลึกลับที่มาโผล่ที่หน้าร้านผมกำลังนอนพักฟื้นอยู่ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะมายืนด้อมๆมองๆอยู่หน้าร้านไม่ยอมเข้ามา แล้วผมก็เลยเดินแฟนผมก็เลยบอกว่าคนนี้แปลกๆนะเหมือนเขามารอเจออะไรเงี้ยก็เลยเดินออกไปคุยเขาเป็นคนไต้หวันพี่บวงที่เขาพยายามจะหาช่อง YouTube เพื่อเรียนภาษาไทย แล้วก็เมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยมาเจอช่องบิ๊กบวงก็โดนบิ๊กบวงตกโดนฮุกไป2 ทีก็เรียกว่าอยู่ยาว อยู่เป็นแฟนเรายาวดูมาถึงนี้ เพราะว่าช่องผมเนี่ยผมจะทำซับไตเติลภาษาจีนไต้หวันเอาไว้เป็นพิเศษเพราะผมทำเอาไว้ให้แฟนผมดู มันก็เลยกลายว่ามันเป็นผลดีกับคนไต้หวันบางคนที่มันแรนดอมเข้ามา แล้วคุณอดัมก็เลยเข้ามาแนะนำตัวเข้ามาก็เดินดูร้านกูบอกโอ้ยดีใจมากเจอพี่บิ๊กมือแม่งสั่นเลยแต่พูดไทยได้นะพูดไทยได้ในช่องพี่บิ๊กเคยบอกว่าเปิดร้านชื่ออะไรอยู่แถวไหนใช่ไหมเขาก็เลยหาเจอหนึ่งในคนที่เคยโดเนทมาถามร้านอ่ะเมื่อนานมาแล้วอ่ะเขาก็ได้มาหาเราวันนี้เพราะว่าเขาอยู่ไม่ไกลจากบ้านกูเลยพี่บวงเขาห่างจากบ้านกูประมาณไม่ใช่แค่เมืองเดียวกันอ่ะเรียกว่า8 นาทีถึงไอ้เชี่ยใกล้ๆเลยแล้วกูอ่ะอยู่ที่ไต้หวันมา5 ปีนะพี่บวงกูยังไม่มีเพื่อนสักคนเลยมึงเชื่อกูไหม5 ปีเนี่ยกูอยู่ในบ้านนะมีแต่แฟนแล้วก็ครอบครัวแฟน only ไม่มีเพื่อนเลยก็มีคุณอดัมเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนใหม่มาทักทายพูดคุยคือตัวเขาเคยไปเรียนอนุบาลที่เมืองไทยไปเกิดและเติบโตตอนอนุบาลที่เมืองไทยก็เลยพูดอ่านเขียนเบสิกได้พ่อแม่คนไต้หวันทำธุรกิจแล้วพอเขาประถมเนี่ยก็ย้ายกลับมาอยู่ไต้หวันมันก็เลยมีรากของการใช้ภาษาไทยอยู่แล้วแต่ว่าพอเขาเจอศัพท์โหดๆอย่างสวอปเกิร์ฟกับสวืบกึ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มยากแล้วเพราะว่ามันไปพิมพ์มันก็ไม่รู้ว่าจะสะกดถูกหรือเปล่าเขาก็รู้สึกว่าอะไรว่าสวอปเกิร์ฟไอช่องเฮียนี่มันน่าจะมีศัพท์หลายอย่างที่น่าสนใจเขาก็เลยอยู่ต่อมาเรื่อยๆพี่บวงก็น่ารักนะน่ารักแล้วก็ได้พูดคุยผมก็รู้สึกอบอุ่นใจมากเลยเนี่ย2 เรื่องนี้ตอนเช้านะก็คิวใจนะดีมีเพื่อนมาอีก1 คนในชีวิตอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องแจ้งทุกท่านให้ทราบเดี๋ยวก่อนพี่บิ๊กมีคนถามว่าหล่อไหมคะเอ้าผมลงรูปไปใน Facebook แล้วอะเข้าไปกดดูได้นะโอ้ไปดูรูปได้นะผมลงไว้ในกลุ่มบิ๊กบวง2นี่เลยและนี่คือเรื่องที่ผมจะเอามาแจ้งหลายท่านอาจจะไม่ทราบกลุ่มบิ๊กบวงกลุ่มแรกที่อยู่ใน Facebook มีผู้สมัครสมาชิก 70,000 คนเนี่ยระเบิดไปแล้วนะฮะแตกแล้วนะระเบิดไปแล้วบินไปแล้วครับปิ้วไปแล้วประมาณกลางสัปดาห์ที่แล้วก็ทาง Facebook แจ้งเหตุผลคือ human exploitation เหมือนกับว่าเป็นการหาประโยชน์จากมนุษย์คนอื่นอะไรประมาณนี้ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจากกรณีไหนเพราะว่าเขาไม่ได้ให้หลักฐานเพิ่มเติมใช่คืออันเนี้ยผมเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงคือมันมีอยู่วันหนึ่ง
ผมตื่นมาประมาณ8:30น้องชายผมโทรมา ไอ้ บอ ปู่ กว่า เอ้ยไอ้บวงน้องชายผมชื่อปู่เฮ้ยไอ้บวง รู้ปะเนี่ยว่ากลุ่มบินแล้ว ผมก็แบบฮะอะไรวะ ไอ้ปู่ ก รู้คน ลุ่ม แร บิ๊ ก กบวงบินแล้ว ผมก็ เออ เลยกดเข้าไปดูเพราะว่าผมเป็นแอดมินไง มันก็มี notification ขึ้นมา ก็เป็นเหมือน Facebook แจ้งเตือนมาว่า ตอนเนี้ยกลุ่มโดน suspension ก็คือโดนระงับการใช้งานอยู่ ตอนแรกมันขึ้นว่าแค่ระงับการใช้งาน แล้วก็สาเหตุก็คือที่พี่บิ๊กบอก สาเหตุที่ Facebook ให้คือ human exploitation คือเป็นอารมณ์แบบว่า human trafficking แบบค้ามนุษย์อะไรประมาณนั้น มึ น่ะ งคุยเรื่อง หว่าแบ กา บ ร เอา ค้า เปรียบ กะ เพื่อน ค้าม นุษย์ เออ ผมก็เลยแบบเชื่ออะไรวะมันมีโพสต์ไหนที่มันเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้วยความที่กลุ่มมันคนเยอะโพสต์เยอะด้วยนะ แล้วดูกัน2คนก็ผมว่ามันก็ไม่ทั่วถึงล่ะ ทีนี้มันก็มีตัวเลือกให้กดยื่นอุทธรณ์ให้กดรีวิว แล้วพอผมกดรีวิวไปปุ๊บ Facebook มันก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวเราจะให้คนมารีวิวเป็นแบบพนักงาน Facebook จริงๆเลยมารีวิว แล้วก็ตอนรีวิวน่าจะใช้เวลาประมาณสัก 4-5 วันมันต้องใช้เวลานิดนึงนะอะไรแบบเนี้ย ผมก็โอเคกดรีวิวไปแล้ว ผมก็นอนครึ่งชั่วโมงต่อมา notification Facebook ขึ้นครึ่งชั่วโมงนะบอกว่ารีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลุ่มมึงบินแล้ว ก็คือชัดเจนนะหลักฐานมันชัดเจนเหรอก็คาตาไอ้เชี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนไงมันก็เลยมาแจ้งเตือนทุกท่านอีกครั้งว่า ตอนนี้เนี่ยใครที่อาจจะงงว่าทำไมไม่เจอฟีด Facebook กลุ่มแล้วเนี่ยเราได้ทำการสร้างกลุ่มใหม่แล้วนะฮะชื่อว่า Big บวง2นะฮะก็ไปติดตามกันได้ แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะใช้กลุ่มนี้ในการพูดคุยแลกเปลี่ยนอย่างระมัดระวังกันมากขึ้นนะฮะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยผมว่าไม่ได้แคร์เรื่องจำนวนคนหรือเอามาใช้หากินอะไรหรอกแต่สำหรับผมเนี่ยไอ้พวกมีมหรือว่าข้อความหรือวิดีโอที่คนมาตัดไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นของที่คนในคอมมูนิตี้มันมองว่ามันมีค่าแล้วผมก็มองว่ามันมีค่าก็เลยไม่อยากจะเสียดายตรงนี้ไปซึ่งไอ้กลุ่มแรกเนี่ยทุกอย่างที่คนทำมาให้มันยังอยู่นะคือแอดมินมันยังเข้าไปดูเข้าไปดูดได้มันไม่ได้หายไปแต่คนอื่นเข้าไปไม่ได้เท่านั้นเองประมาณนี้ก็อันนี้ผมอยากจะขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงก็คือที่มีเขียนถ้าใครเข้าไปในกลุ่มผมจะแปะโพสต์เป็นกฎกลุ่มเอาไว้ว่าแบบอยากจะให้กลุ่มมันมีเรียกว่าบรรยากาศที่แบบเน้นโพสต์อะไรที่มันตลกโปกฮาหรือแบบคุยกันแบบด้วยเหตุผลน่ะอย่าไปแบบด่าอย่าไปต่อว่าอะไรใคร ถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องที่คนอื่นเขาทำผิดชัดเจนอะไรอยู่แล้วหรือถ้าต่อให้เขาทำผิดบางทีมันก็ คือผมอยากจะแจ้งว่าจริงๆผมก็ไม่ได้จะทำตัวแบบว่าอยู่เหนือคนอื่น กูเป็นคนดีกลุ่มกูต้องเป็นกลุ่มที่ดีสังคมที่ดีอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่ แต่ว่าปัญหาคือถ้าเราอยากจะมีกลุ่มใน Facebook มันก็ถูกจำกัดด้วยกรอบของ Facebook ไงใช่มันมีกฎของมันอยู่ใช่ไหมมันก็คือถ้าคุณอยากมีกลุ่มใน Facebook ก็ต้องทำตามกฎถ้าไม่ทำตามกฎ Facebook มันก็เดี๋ยวมันก็ลบทิ้งเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็แค่นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าอยากจะเข้าไปในกลุ่มอยากจะจอยก็เน้นโพสอะไรแบบตลกโปกฮาหรือคุยกันปกติไม่ต้องไปด่าไปแซะใครถ้าผมเห็นผมก็จะพยายามลบนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมก็ย้ำอีกครั้งผมไม่ได้จะบอกว่าเฮ้ยกูก็ไม่เคยแซะใครงั้นพวกมึงก็ห้ามแซะผมไม่ได้จะบอกแบบนั้นผมว่าผมก็เป็นคนที่ชอบกวนตีนคนอื่นเหมือนกันเพียงแต่ Facebook แม่งไม่ให้คุณอยากไปทำคุณก็ไปทำที่อื่นถ้าทำในกลุ่มผมเห็นผมก็ลบเพราะไม่งั้นกลุ่มมันปลิวแค่นั้นเองชัดเจนอันนี้เห็นผลชัดเจนโอเคนะไม่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มแล้วนะจะได้เคลียร์ไปบอกเพื่อนพ่อแม่พี่น้องไปบอกเดี๋ยวผมต้องพิมพ์ไปบอกด็อกเตอร์หน่อยด็อกเตอร์ไม่โผล่เลยด็อกเตอร์ช่วงนี้ด็อกเตอร์ต่อยหนักมากพี่บุ๋บอกให้ไม่รู้มึงเห็นหรือเปล่าใช่เหรอชกหนักจัดไอ้เรื่องอะไรคอริดอร์เอเชียนเรื่องขายที่ดินเช่าที่ดิน99 ปีเลยน่ะโหจัดหนักมากขอบคุณหน่อยอุ้ยสลาเบตมาสวัสดีครับสลาเบตผมไปเอาน้ำหน่อยสวัสดีครับเดี๋ยวผมช่วยดูแลครับพี่ๆไม่ต้องห่วงโอ้ยขอบคุณมากเลยเบสเห็นโพสต์ไหนมีปัญหาก็กดรีพอร์ตเข้ามาแล้วกันถือว่าช่วยกันครับขอบคุณคุณกล้วยน้ำว้า13ด้วยครับผมสวัสดีครับดู The Loop Man จบแล้วมีแนวนี้อีกไหมโอ้โหหนังแนว The Loop Man มันน่าจะมีน้อยป่ะสวัสดีครับคุณอะไรเนี่ยบาสลาสนาวนี่พี่บ่งคุยยังเลยขอบคุณสำหรับ5 ออสเตรเลียนดอลลาร์นะฮะดูย้อนหลังมาหลายครั้งแล้วครั้งนี้ทันดูสดสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับถามพี่บ่งที่ติดตามกันมาฮะพี่บ่งรีวิวแบบไม่สปอยหน่อยดิพี่บ่งไปดูมัมมี่กับไมเคิลมา2 อันเลยทิ้งผมไม่สปอยเอาแค่ว่าน่าดูไหมสปอยเหรอ
ผมรู้สึกว่าน่าดูทั้ง2เรื่องนะ แต่ว่า Mummy อะผมคิดว่าคนดูอาจจะเสียงแตกบางคนอาจจะไม่ชอบ ส่วนตัวผมอะเอาทีเรื่องพูดถึง Mummy ก่อนแล้วกันเนาะส่วนตัวผมไม่ได้เป็นแฟนหนังผีหรือหนังสยองขวัญอะไรเท่าไรอยู่แล้ว อืม นานๆได้เข้าไปดูหนังแนวนี้ที แต่ว่าสำหรับ Mummy เนี่ยผมรู้สึกว่า มันเป็นความยังไงอะมันเป็นการตีความใหม่ของผีตัวเนี้ยนึกออกเปล่า อา คือยุคเราเนี่ยเราเกิดมากับ The Mummy สมัยก่อน Imhotep ที่มันแบบว่าเป็นแบบสิ่งที่จะมาทำลายโลก แล้วก็ต้องมีพระเอก มีฉากแอกชันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นั่นคือ อา ๆ Mummy ในสมัยก่อนที่มันจะ อา มีแบบหลาย ๆ ภาค อืม แต่ว่าไอ้ Mummy อันเนี้ยมันเป็นการตีความใหม่ แล้วก็ มันไม่ได้มีความแอกชัน แต่ว่ามันเน้นความน่ากลัว มันเป็นหนังสยองขวัญแบบเต็มตัว คือหนัง Mummy สมัยก่อนมันแทบไม่ใช่หนังสยองขวัญเลย มันคือแอก ใช่ ชันเลย มัน ใคืช่ อแบบว่ามีเรื่องราวความรักโรแมนติกเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่อันนี้คือหนังผีเลย ถ้าต้องเข้าใจก่อนว่ามันคือหนังสยองขวัญเลย ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่แนะนำ แต่ถ้าใครชอบหนังแนว ๆ นี้ ผมว่ามันก็ทำค่อนข้างดี แล้วก็ มันเป็นหนังผีที่ gore มันค่อนข้างเยอะ gore คือแบบฉากสยอง ฉากแบบ Jump ผ scare ม เหรอ? สมมุตินะ อันนี้ผมสมมุติขึ้นมานะ ไม่ได้มีในหนังนะ ฉากแบบตัดแขนแล้วเห็นชัด ๆ เลย ไม่ได้มีการคัตไปแบบมึงโดนตัดแขน แล้วแขอ๋อ นแม่งหมาย แถบึงบว่า ข้างอืม ในมึงเห็นกระดูก เห็นเนื้อเลือดไหล ฉาก gore คือฉากแบบแอ๋อ หวะ อ๋อ ๆ แบบว่าพวกนี้ ๆ เข้าใจ ซึ่ง เอ่อ ผมว่าหนังแนว ๆ นี้นะที่มีฉาก gore นะ ก็คือ Evil Dead สำหรับผมที่เคยดูมา ผมรู้สึกว่า Evil Dead นี่คือสุด ๆ แล้ว เกซ่ึ่าง ใช่ไหมพี่บวง? Evil Dead ก็เก่ามาก อืม ซึ่ง Mummy เนี่ยมีอยู่ แต่ว่าผมว่าไม่เท่า Evil Dead ไม่เยอะขนาดนั้น สำหรับผมเนี่ย Evil Dead มันหนักกว่า แต่ก็มีพอสมควร เพราะฉะนั้นใครไม่ชอบก็ไม่แนะนำเท่าไร อา คนที่แบบว่าไม่ชอบแนว ๆ นี้เลย ผมเข้าใจว่าเวลาดูแนวนี้แล้วมันจะขึ้นไส้เลย อะไรแบบเนี้ย อืก็ต้องระวังนิดหนึ่ง ม อ๋อ โอเค กมี็ เรื่องนี้น่ากังวลมากกว่าความน่ากลัวของผี ที่ผมจะบอก ส่วนเนื้อเรื่องผมไม่ค่อยอยากสปอยล์เท่าไร ผอมา ว่า เสียงแตก เพราะว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับการตีความของแต่ละคน คือถ้าบางคนดูแล้วตีความแล้วมันชอบอะ มันก็ชอบไปเลย แต่ถ้าสมมุติว่าดูแล้วแบบรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมัน แปลก ๆ มันก็อาจจะไม่ชอบเลย พี่บวกรู้สึกมันแปลก แลๆ ้ไหมล่วแตะ? ่ พอเราดูแล้วแจต่ บหนังแล้วรู้สึกว่ามัน คอมพลีต ไหม มันสมบูรณ์ไหม journey ของมันน่ะ? มันสมบูรณ์ แต่ว่ามันอาจจะมี ผมไม่ได้รู้สึกว่าหนังมันมี loophole อะไรเท่าไร อืม เพียงแต่ว่าเวลาดูแล้วบางทีเหมือนการตัดสินใจของตัวละครบางตัวมันแปลก ๆ นิอา ดหนึ่ง ๆ ๆ โอเค แบบ ๆ ผมลองนึกภาพว่า ถ้าผมเป็นตัวละครตัวนี้ ผมน่าจะไม่ทำแบบนี้ อา อะไรแบบเนี้ย โอเค ๆ อืม มันประมาณนั้น ถ้าพี่บวกพูดมาประมาณนี้นี่ผมเรียกว่ากลาง ๆ เลยนะ ไม่ได้น่าสนใจใชขนาดนั้น่ นะ เพราะพี่บวกพูดมาแบบเนี้ย ถ้าผมดูทรงแล้ว ผมว่ามันเป็นหนังกลาง ๆ แล้วถัดมาเป็นอีกอันหนึ่งก็คือ โอ้โฮ แต่ Michael Jackson นี่ผมต้องบอกเลยว่า ไม่ไปดูไม่ได้เลย คือเป็นหนังที่โคตรน่าดูเลย ถ้าใครที่แบบชอบฟังเพลง Michael Jackson อะไรอย่างเงี้ย ค ชื่ น นชอบ Gen Y Michael Gen Jackson X นี่ อันนี้ผมต้องบอกเลยว่า ถ้าจะดูเนี่ย แนะนำว่าต้องไปดูในโรง คือผมว่า จุดเด่นของเรื่องเนี้ย มันคือการที่มันใส่เต็มเรื่องเสียงมาก แล้วถ้าคุณดูหนังที่เสียงมันดีมาก ๆ อะ แต่คุณดูจากในคอมพิวเตอร์ หรือคุณดูจากในทีวีอะ อืม แล้วมันไม่ใช่เสียง surround แบบในโรงหนังอะ ฟีลมันจะไม่ได้เลย อืม แต่ว่าถ้าคุณไปอยู่ในโรงหนัง เอาจริง ๆ อะ แม่งเป็นหนังเรื่องเดียวเลยที่ผมดูแล้วผมรู้สึกแบบ เชี่ย กูอยากขยับตัว กูอยากเต้น อะไรอย่างเงี้ย แม่งแบบแม่งทำดีมาก คือมันทำดีมาก แบบฉากโชว์อะ ซึ่งถ้าพี่บิ๊กไปดู วิจารณ์ของแบบนักวิจารณ์หนังแบบของต่างชาตินะ เขาก็จะพูดเรื่องนี้ ก็คือเขาบอกว่าฉากโชว์เนี่ยแม่งโคตรดีเลย แต่ว่า เนื้อเรื่องอาจจะทำได้ดีกว่านี้ อะไรประมาณนี้ คือนักวิจารณ์นะ ใช่ แต่สำหรับผมส่วนตัวอะ ผมโคตรชอบเลย เพราะว่าผมรู้สึกว่าฉากโชว์แม่งทำดี แล้วมันไม่ได้มีนิดเดียว คือ อันนี้ผมว่ามันไม่ได้เป็นการสปอยล์เปล่า ถ้าพูดถึงหนังที่แม่งเป็นอัตชีวประวัติอะ มีสปอยล์ไหคือ ม? สมันเป็น ปอยล์พูดเรไื่ด้ องราวของคนพอูะ ดเลย คือหนังแม่งคอนเซปต์ง่าย ๆ เลยเว้ย เนื้อเรื่องมันคือพูดถึงเหตุการณ์ของชีวิต Michael Jackson แล้วก็เป็นช่วงโชว์ อืม
ของช่วงชีวิตนั้น อืม แล้วก็เป็นเหตุการณ์อันต่อไปของไมเคิลแจ็คสันว่าไมเคิลแจ็คสันเจออะไรบ้างในชีวิตส่วนตัว อืม แล้วก็เป็นช่วงโชว์ สมมุติแบบช่วง8 ขวบเจออะไรบ้าง แล้วก็เป็นช่วงโชว์ตอน8 ขวบไมเคิลแจ็คสันเคยโชว์อะไรบ้าง แล้วก็เป็นช่วง10 ค่อยๆ ขว กระ บ เถิบขึ้นมากระเถิบ เจอ ขึ้น เห มา ตุการณ์อะไร แล้วก็เป็นโชว์ของตอน10 ขวบ อ่า ช่วง15 ขวบเจอดราม่าอะไรในครอบครัว อืม แล้วก็เป็นโชว์ของช่วง15 ขวบ อืม คือโชว์แม่งถี่มาก แล้วแม่งทำโคตรดี แล้วคนที่แสดงเป็น ล้ว ไม อยู่ เคิลน่ะเขาเป็นหลานของไมเคิลถูกไหม เป็นหลานของไมเคิลแจ็ค แล้ว สัน แล้วเล่นดีไหมทำได้ถึงคุณลุงไหม คือเล่นแม่งเล่นดีมาก หน้า คือ ไม่ แบบ เหมือน ว่า เนี่ย ดูแล้วรู้สึกว่าแบบมันดูออกว่ามันไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันเป๊ะๆอะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำให้หน้ามันเหมือนเป๊ะ อืม แต่ว่าผมรู้สึกว่าแม่งแบบ energy มันได้ แล้วก็มันมีอยู่ฉากหนึ่งที่แบบว่าผมดูแล้วก็อึ้ง ก็คือผมไม่รู้ว่าพี่บิ๊กเคยดู MV ของไมเคิลแจ็คสันอันหนึ่งเปล่า MV Thriller อ่าฮะ ที่ไมเคิลแจ็คสันมันแต่งตัวเป็นซอมบี้อะ อ่าฮะ เคย คื ดู มันมีฉากหนึ่งอะในหนังอะ อืม ที่ผมดูอะแล้วผมแบบไอ้เชี่ยมึงเอา MV มาใส่ในหนังเหรอวะ แต่แม่งไม่ใช่ MV เว้ย คือแม่งทำแบบเป๊ะสัสอะ ทำให้เหมือน เพราะ MV ว่ามัน เหรอ เป็นฉากที่แบบว่า มึงดูอยู่ในโรงอะแล้วมึงก็แบบเอ้ยเชี่ยมึงเอา MV จาก YouTube มาเปิดในหนังอะนะ อ่า แล้วผู้กำกับแม่งก็สั่งคัด แล้วก็ทุกคนก็เดิน เชี่ บอกว่า ย โอ้คัดแล้วเหรออะไรเงี้ย คือทำเหมือน คื 100% มันเหมือนแบบเหมือนมาก คือ ก็ ผมก็เป็น คิด แฟน ว่า ผมก็เป็นแฟนคาร์ไมเคิลด้วยผมอยากดูเรื่องเนี้ย อืม 10 นะพี่บอกให้10 ใช่แล้วก็เรื่องนี้นี่บอกเลยว่าต้องไปดูในโรง เพราะว่าเรื่องเสียง คือ อืม เดี๋ยวผมจะขอพูดเรื่องไมเคิลแจ็คสันเพิ่มอีกนิดนึงให้กับคนที่เป็นเจนน้องๆ เพราะว่าผมว่าเลกาซีของไมเคิลแจ็คสันมันหมดรุ่นเราเว้ยมันไม่ไปต่อ ต่อรุ่นน้องบอสน้องกูเนี่ยมันไม่ไปแล้วเพราะฉะนั้นเจนซีนี่ยากแล้ว แต่ก่อนที่จะคุยประเด็นตรงนี้เนี่ยผมต้องมาบอกคนอื่นก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่บวงก็เป็นแฟนของไมเคิลแจ็คสันนะ ใช่เหรอพี่บิ๊ก หลายคนไม่ทราบ ตอนผมอยู่หอในกับพี่บวงอะไอ้ยี่พี่บวงฝึกมูนวอล์กอะฝึกจนทำได้อะไม่ใช่แค่แบบว่าขี้หมูขี้หมานะแต่ว่าเหมือนไมเคิลเลยพี่บวง พี่บวงยังทำได้อยู่หรือเปล่า ยังทำได้แต่ว่าหุ่นมันไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันแล้วเดหุ่นมันแบบว่าโหน่งแล้วอะพี่โห ไม่ น่งอะ พี่บวงแบบว่าสไลด์ตัวทีนึงอะเดี๋ยวผมร้องเพลงพี่บวงเป็นคนเต้น รับรองว่าระเบิดแน่ไลฟ์นี้ พี่บวงยังมูนวอล์กได้อยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย ไม่รู้ไม่ได้ทำนานแล้ว ลองได้ไหมหรืออาย ไม่แต่ว่าคือถ้าสมมุติเป็นเท้าเปล่ากับพื้นอ่ะ ไปใส่ถุงเท้า ไม่ค่อยได้คือ ไปใส่ถุ มัน ง ต้ เท้า องเป็นรองเท้าที่มันลื่นๆนึกออกปะ ถุงเท้าไม่ได้เหรอ ถุงเท้าลำบาก ถุงเท้าไม่ได้ต้องเป็นรองเท้าแบบลื่นๆอย่างเดียว ใช่ ไม่บวกไม่ทำอะแต่ผมบอกเลยว่า มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่อยู่หอในแล้วพี่บวกแม่งก็แบบเดินไปเดินกลับอะแต่ว่าเป็นการเดินถอยหลังอะแล้วพี่บวงทำได้สวยมากคือจังหวะลงขาอะไรเงี้ยคือมันเหมือนพี่บวงลอยจริงๆเห็นอย่างเงี้ย แต่พริ้วมากเชี่ยพี่บวงไม่โชว์นะผมอุตส่าห์ผมไม่ตบปูแล้วไม่เป็นไรนะมันยากผมเข้าใจเพราะว่ามันต้องใช้รองเท้าตอนนั้นพี่บวงผมจำได้พี่บวงใช้รองเท้าหนัง A-Back แล้วเวลาพี่บวงไปสอบพี่บวงก็จะมูนวอล์กอยู่หน้าห้องสอบเล็กน้อยใช่ไหมพี่บวง โอ้ยช่วงนั้นแบบว่าบ้ามากบ้าบุญวอล์ก โหดทีนี้เรื่องของไมเคิลเนี่ย ที่ผมจะเอามาเติมส่วนของหนังก็คือต่อจากพี่บวง นักวิจารณ์ที่เขาด่าหนังอันเนี้ยเยอะเนี่ย คนที่เขาต่อว่าเนี่ยเขาไม่ได้ต่อว่าทำไม่ดี แต่เขาบอกว่า มันเหมือนกับว่าถ้าคุณจะทำอัตชีวประวัติกอดเลเวลนี้แล้วเนี่ย คุณไม่จริงใจกับข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ ไอ้คำนี้หมายความว่าอะไร ไอ้ความนี้หมายความถึงเหตุการณ์สุดท้ายก่อนที่ไมเคิลจะเสียชีวิต ซึ่งอันนั้นเป็นหนึ่งในจุดพีคนะพี่บวง อันนี้ผมต้องบอกก่อน อันนี้คืออย่างที่บอกผมว่ามันไม่สปอยหรอกเพราะมันเป็นหนังอัตชีวประวัติคือมันตัดจบแค่ตอนที่ไมเคิลแม่งยังไม่ผิวขาวเลยอะแล้วมันบอกว่ามันจะมีภาคต่อเฮ้ยเอาไอ้นี่สปอยล์เนี่ยอันนี้สปอยล์ละไม่แต่ว่าคือมึงนึกออกเปล่าว่ามึงเข้าไปดูอ่ะมันแบบมันไม่ได้พูดถึงเนื้อเรื่องไงมันก็คือเหมือนมันเป็นแค่ครึ่งแรกของชีวิตไมเคิลแล้วมันจะมีภาคต่อเป็นครึ่งหลังของชีวิตไมเคิลน่ะนึกออกปะไอ้เชี่ยอันนี้มันเป็นภาพยนตร์อัตชีวประวัติอันแรกว่าที่มันมีภาคต่อกูไม่เคยเจอมาก่อนเลยเนี่ยใช่เพราะว่าเหมือนมันพยายามคือมึงต้องคิดดูว่าในมุมหนึ่งอ่ะไมเคิลแจ็คสันมันดังตั้งแต่เด็กไงเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องที่จะมีให้พูดอ่ะมันเยอะมากถูกป่ะโชว์ที่จะมีเอามายัดมันเยอะมาก
ผมว่ามันเลยแบบว่าไอ้เชี่ยเราทำแค่เรื่องเดียวเนี่ย มันไม่พอกับเลเวลนี้ มันต้องแบบ มันต้องหลายภาคเพื่อที่จะใส่ข้อมูลเข้ามาให้หมด อืม แล้วทีนี้พอมันเป็นแบบเนี้ย ก็ในเมื่อช่วงชีวิตครึ่งแรกเขาเอามาใส่ในเรื่องเนี้ย อ่า แล้วมึงจะเอาช่วงก่อนเขาตายมาใส่ยังไงอ่ะ เออ มันไม่ได้นึกออกปะ แสดงว่าไอ้ที่นักวิจารณ์ที่มันวิจารณ์ก็คือมันก็ไม่แฟร์กับหนังแต่อย่างนั้นอ่ะ เพราะว่ามันยัง ไม่ ไปไม่ถึง แต่ ห ผม รือยังไง ผมคิดว่าสิ่งที่นักวิจารณ์เขาวิจารณ์น่ะ มันเป็นเรื่องของการที่ครึ่งแรกของชีวิตไมเคิลน่ะ หนังมันพยายามชูว่าไมเคิลแม่งเป็นเหมือนแบบก็อดอ่ะ คือเกิดมาพรสวรรค์แบบ 100% ผมก็แน่นอนผมก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตจริงๆไมเคิลเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะ แต่ว่าครึ่งแรกมันเหมือนแบบไมเคิลแม่งเป็นแบบว่าคนที่เป็นเหมือนพระเยซูอ่ะ คือไม่มีที่ติอ่ะ มันไม่มีเรื่องแย่เลยนึกออกปะ อืม ซึ่งผมว่าแบบไอ้เชี่ยมนุษย์คนหนึ่งมันไม่น่าจะเป็นเพอร์เฟกต์ขนาดนั้น เขาก็เลยอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยมึงไม่ใส่แบบว่าดราม่าที่แบบไมเคิลอาจจะมี คือแม้แต่ฉากที่ผิดใจกับคนอื่นน่ะแม่งยังแทบไม่มีเลยนึกออกปะ อืม เออ เน้นแบบเน้นแบบโชว์เพอร์ฟอร์แมนซ์อย่างเดียว ใช่ ไม่ทำให้มันมีความเป็นจริง ไม่ทำให้มันแบบดูเป็นมนุษย์ธรรมดาบ้างนะในมุมนี้ใช่ไหมอุ้ยขอบคุณครับ คุณโกมูโนนะฮะ40 บาท ไม่สปอยครับ ค่ายหนังบอกแต่แรกแล้วครับ อ๋อโอเค คุณเบบี้คิวนะฮะ100 บาท ขอให้พี่พิกหายป่วยไวๆถ้าต้องอมของพี่บวง1 เสียวแล้วจะหายป่วยตลอด พี่พิกจะทำไหมครับ ไม่เป็นไรฮะใกล้หายแล้วไม่ต้องรบกวนพี่บวงหรอกนะรบกวนนะคือ ออกกำลังกายก็ได้นะพี่บิ๊ก แต่ยังไงเนี่ยผมก็ต้องเอาเรื่องนี้มาคุยอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก คือไอพาร์ทที่มันอาจจะมาอยู่ในภาค 2เรียกว่ามาเกริ่นน้ำจิ้มให้กับเจนซีก่อนก็ได้เพราะว่าผมว่าเจนเราน่าจะพอคุ้นพี่บุกคุ้นเขาลางไหม โอ้มันไม่รู้แทบจะไม่ได้ล่ะ ถ้าสมมติโดยเฉพาะว่าถ้าเป็นแฟนไมเคิลแจ็คสันน่ะเรื่องที่แบบว่ามีการฟ้องร้องกันเรื่องเนี้ยผมเอามาสรุปคร่าวๆผ่านคำพูดของเดฟชาเพลคือผมรู้เรื่องนี้ผ่านการเล่นโจ๊กบนเวทีของเดฟชาเพลมันจะมีอยู่สเปเชียลหนึ่งตอนที่เขาทำไอ้5สเปเชียลเป็นชุดพี่บ่งออกมาทาง Netflix ตอนแรกที่เขาคัมแบ็กแล้วมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่เขาพูดถึงเรื่องสแกนโดของไมเคิลแจ็คสันเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันเพิ่งปล่อยไอตัวสารคดีออกมาซึ่งอันนี้คือเราต้องเข้าใจว่าไมเคิลเสียชีวิตไปสักพักหนึ่งแล้วนะอะไรเงี้ยนานแล้วนะแล้วหลังจากที่ไมเคิลเสียชีวิตไปเป็น10 ปีแล้วพี่บวงมันยังมีคดีความเกิดขึ้นคือไอ้ที่ไมเคิลนอนให้หนอนแดกกันแล้วนะมึงเข้าใจไหมแต่ว่ายังโดนฟ้องร้องต่อ2 3 4แล้วคนที่ฟ้องร้องเนี่ยเป็นอดีตเด็กแดนเซอร์ที่ไมเคิลแจ็คสันเนี่ยเคยเลี้ยงดูเคยแบบว่าอุ้มชูเคยแบบว่าปลุกปั้นน่ะมึงเข้าใจไหมคือให้เข้ามาอยู่ในวอนเดอร์แลนด์คือถ้าใครไม่ทราบเนี่ยไมเคิลแจ็คสันมันรวยมากใช่ไหมแล้วพอมันโตแล้วอ่ะมันไม่รู้ว่ามันจะเอาเงินไปทำอะไรแม่งสร้างวอนเดอร์แลนด์เหมือนดิสนีย์แลนด์เป็นของมันเองอ่ะคือแบบมีรถไฟมียีราฟ สร้างสวนสนุกอ่ะให้ตัวเองอ่ะแล้วก็ใครที่เป็นเพื่อนมันอ่ะหรือว่าเป็นเด็กแม่งก็จะให้มันเล่นในพื้นที่อย่างเนี้ยแบบปกติทั่วไปอันนี้คนที่ตามไมเคิลอ่ะทราบอยู่แล้วทีนี้มันมีเด็กหลายคนแต่เอาเป็นว่ามันมีเด็ก2 คนอ่ะที่มันมากลับคำให้การแล้วพอไมเคิลเสียไปแล้วเนี่ยกลับมาบอกว่าในช่วงเวลาที่เขาไปเล่นไอ้ที่แดนเดลมิดของไมเคิลแจ็คสันเนี่ยเขาโดนแบบเหมือนสเวิร์ฟเกิร์ดกับสวิร์ฟกื้อไปอะไรประมาณเนี้ยเรียกว่าโดนล่วงละเมิดทางเพศซึ่งมึงต้องเข้าใจว่าเชี่ยสเกลระดับไมเคิลแจ็คสันถ้ามึงล่วงละเมิดทางเพศแล้วเป็นเด็กผู้ชาย2 คนที่เคยเห็นหน้าเห็นตาอยู่ในวงการเป็นเด็กที่แบบไมเคิลรู้จักอยู่แล้วคือมันส่งผลกระทบต่อไมเคิลรุนแรงมากแล้วไอเนี้ยแม้ตายแล้วนะแต่ต้องย้อนกลับไปให้เห็นว่าตอนก่อนที่ไมเคิลจะตายก็ไอเรื่องนี้แหละที่ทำให้ช่วงเวลาชีวิตสุดท้ายก่อนที่เขาจะแบบเหมือนกับอายุมากแล้วจะอยู่แบบ legendary มันพังไปเลยมันเป็นภาพที่มันพังเลยเพราะว่าโอ้โหคนมันคุยกันทั้งโลกถึงสแกนโดลอันนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่บนเวทีคือเดฟชาเพลขึ้นมาบอกว่าผมดูสารคดีอันนี้แล้วผมจะบอกแค่ว่าไม่ต้องไปดูเพราะว่ากูไม่เชื่อในมุมของเดฟชาเพลมองว่ามันเป็นไปได้ค่อนข้างยากแล้วมันดูเหมือนว่ามันจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่เยอะมากกับการทำแบบนี้อะไรเงี้ยหลักฐานก็ไม่มีแต่พูดลอย
ทำไมเด็กคนอื่นไม่โดนอะไรเงี้ยมันก็มีการต่อสู้กันไปเรื่อยแล้วผมว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่มันเข้มข้นมากๆที่อาจจะพอพี่บวงบอกมีภาคต่อผมว่าอันนี้มันอาจจะเป็นตัวไคลแม็กซ์หลักก็ได้พี่บวงที่ ใช่ ที่น่าสน คือ ใจ เขาอาจจะคิดว่าแบบ คือถ้าสมมติว่ามึงจะพูดแค่เรื่องของคดีความเนี่ย แค่หนังเรื่องนึงก็อาจจะไม่พอแล้วนึกออกปะ อืม แล้วมึงจะเอาแบบส่วนอื่นของไมเคิลมาใส่อีก คือมันก็ไม่พออีกก็เลยคิดว่าทำเป็นหลาย ๆ ภาค ซึ่งอย่างที่ผมบอกภาคนี้มันไม่จบ แต่มันไม่ได้หมายความว่าภาคต่อไปจะจบด้วยซ้ำมันอาจจะหลายภาคด้วยซ้ำผมก็ไม่รู้ อืม ก็ พี่บวงแนะนำมาอย่างนี้ไม่ไปดูไม่ได้นะ10 นะอีกเรื่องหนึ่งที่เราไปดูด้วยกันนะแต่ว่าผมก็ค่อนข้างผิดหวังเล็กน้อยแต่ผมไม่รู้พี่บวงคิดยังไง Convenience Store เป็นภาพยนต เฮ้ย ร์ แต่ ญี่ปุ่น ผมขอเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึงได้ไหม เอาไปฉี่พี่บวงไปฉี่เลย เอฟสตีนฟาวไม่มีชื่อไมเคิลเหรอมันต้องมีบ้างแหละมันจะไม่มีเลยเหรอโอ้โห6 ล้านกว่าหน้าขนาดนั้นทนายฝั่งไมเคิลเขาขู่ไว้ด้วยนี่ครับว่าห้ามเล่นไอ้ดราม่านี่ ใช่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องเรียนตรงๆว่าไมเคิลชนะคดีนะ แต่สิ่งที่มันทำร้ายเขาไปแล้วอะชื่อเสียงเขาที่เสียไปแล้ว คนที่มันเชื่อฝั่งนู้นไปแล้ว การโดนล้อจากทุกทิศทุกทางอะมันก็ได้ทำลายชีวิตไมเคิลจนต้องแบบเทคยาแล้วก็สุดท้าย เหมือนร่างกายมันรับไม่ได้ก็คือ เป็นแบบนอนหลับไปเลยอะอันนี้คือเท่าที่ผมเข้าใจ กินข้าวยังครับ กินแล้วครับผม นึกถึงเพลง She Knows ของ J. Cole ผมเคยได้ยินเหมือนกันนะเขาคุยเรื่องเนี้ยแต่ผมไม่เคยไปนั่งแปลเอฟสตีนมีชื่อพี่บิ๊กไหมไม่น่ามีนะผมว่าพี่บวงพี่บวงไม่น่าจะได้เล่นเกม Convenience Store ผมกับลุงจีเล่น แล้วก็เลยชวนไปดู พี่บวงให้พี่บวงรีวิวสั้นๆอันนี้ ก็ผมรู้สึกว่าอันนี้บอกก่อน Convenience Store เนี่ยมันเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่มี end credit ซึ่งมีทำไมก็ไม่รู้ end credit อะ ทำไมอ่ะ ผมรู้สึกว่าก็เหมือนกับที่นายพูดอะผมไม่รู้พี่บิ๊กรู้สึกแบบเดียวกันเปล่าคือ หนังมันก็จบบริบูรณ์ของมันแล้วเนื้อเรื่องมันก็โอเคผูกกันหมดปรากฏว่า end credit แม่งมาทำให้งงว่าแบบเอ้าสรุปเกิดอะไรขึ้น สรุปเนื้อเรื่องมันจบไม่จบเนี่ย ใช่ ผมเห็นด้วยที่เราคุยกันนอกโรงใช่ไหมพี่บวง ใช่ แล้วมันไม่ใช่ end credit ที่มันเป็นเหมือนน้ำจิ้มที่จะบอกใบ้ว่าจะมีภาคต่อ มันเป็น end credit ที่มันเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในหนังกันแหละซึ่งอย่างที่บอกเนื้อเรื่องในหนังมันจบไปแล้วแต่ end credit มันทำให้เนื้อเรื่องมันงง เปลี่ยนหมดเลยคือมึงเปลี่ยน 99% ที่เราเข้าใจมา มาพลิกอันสุดท้ายแล้วก็แบบอะไรวะอะไรเงี้ยแต่ว่าในมุมของคนเล่นเกมอ่ะผมพูดอย่างนี้ว่าเกมมันก็เพลินๆดีนะแต่ว่าเกมอ่ะมันไม่อธิบายเคลียร์ภาพยนตร์เขาก็เอาตัวเกมนี้ไปทำแล้วก็มีเสริมเนื้อหาที่เขาพยายามจะให้เรื่องมันสมบูรณ์แบบขึ้นมาซึ่งผมมาชอบเกมชิลล่าสอาร์ตก็เล่นไปหลายเกมแต่ในมุมของผมคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ทำได้ไม่ดีในส่วนของการเพิ่มเนื้อเรื่องมาให้เรื่องมันสมบูรณ์ขึ้นทำดีแต่ผมไม่ชอบวิธีการดำเนินเรื่องแล้วก็การแสดงของนักแสดงผมรู้สึกว่ามันแข็งมากเลยมันแบบรู้สึกแบบมันแห้งกรังมากเลยก็คือสำหรับผมนะไม่ต้องดูก็ได้พูดงี้ดีกว่าStore ประมาณนี้ภาพยนตร์3 เรื่องดูเหมือนเป็นสไตล์หนังญี่ปุ่นนะผมดูหนังญี่ปุ่นกี่เรื่องก็เหมือนนักแสดงเขาแสดงแบบแนวนั้นอะไม่พี่บวงผมดูหนังญี่ปุ่นพอสมควรอันนี้แย่อันอื่นดีพี่บวงอันอื่นดีเยอะผมมันหนังญี่ปุ่นมาแนะนำเยอะอาจจะเพราะว่าผมไม่ได้ดูบ่อยละมั้งก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นใครเป็นแฟนมันก็ไปดูอยู่แล้วล่ะนะมันก็ไม่พลาดอยู่แล้วก็ไปดูไปฮะพี่บวงเราจะมาดูข่าวแบบเบาๆสมองไม่คุยเครียดมากในกลุ่มบิ๊กบวง2นะฮะตอนนี้ต้องมีเลข2ด้วยนะข่าวแรกครับอันนี้เป็นข่าวอะไรครับเนี่ยชายอัฟกานิสถาน19 ปีขอลี้ภัยในฝรั่งเศสถูกจับคาหนังคาเขาข่มขืนแพะแกะซ้ำซากจนอวัยวะเพศของแพะฉีกขาดแพะ5 เดือนก็ไม่เว้นโอ้โหเหี้ยเป็นการเขียน
พาดหัวข่าวที่กระชับมากเลยเราดูเนื้อหานิดนึงนะฮะอะไรเนี่ยจากเพจ Flashback Tactic แกะเคยขาแพะเคยขี่ What the fuck เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงที่ฝรั่งเศสเมื่อต้นปี 2026 ก็คือกุมภาพันธ์ก็คือเพิ่งเกิดไปไอ้เหี้ยผู้ต้องหาเป็นชายชาวอัฟกานิสถานอายุ 19 ปีเข้ามาในฝรั่งเศสเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วในฐานะผู้ลี้ภัยอยู่ที่เฟเยอร์ไม่รู้อ่านไงเขาถูกจับกุมตัวในวันที่ 9 ถึง 10 เมษายนในขณะที่กำลังทำการทางเพศกับแพะตัวหนึ่งไอ้เชี่ยนี่เราว่าจับแบบคาหนังคาเขาอ่ะนี่ว่าสดๆร้อนๆเลยดีกว่า10 กว่าวันที่ผ่านมามีภาษาอังกฤษให้ดูว่า caught in the act โดยมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพก็น่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนกล้องวงจรปิดตามห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อเป็นภาพเหมือนแบบไม่ค่อยชัดมากแล้วก็มีผู้ชายหันหลังอยู่คนหนึ่งเฮ้ยโอ้โหมันน่าจะประมาณนี้ไหมพี่บอกมันน่าจะประมาณนี้อันนี้คือภาพที่คนเห็นผมพยายามทำให้คนแบบตามมาได้นะเรื่องมันจะได้ต่อเนื่องเจ้าของฟาร์มการศึกษาที่ชื่อว่าฟาร์มอะไรเนี่ยภาษาฝรั่งเศสเนี่ยพบสัตว์บาดเจ็บมาตลอดหลายเดือนแพะและแกะหลายตัวมีขาถูกมัดด้วยเชือกอวัยวะเพศฉีกขาดเลือดออกบางตัวบาดเจ็บสาหัสจนเกือบตายอันนี้คือเจ้าของฟาร์มเขาบอกว่ามีรวมลูกแกะอายุ5 เดือนด้วยซึ่งตัวเล็กและน่ารักมากมี DNA จากตัวอย่างน้ำอสุจิตรงกับผู้ต้องหาอย่างน้อย6 ตัวแพะและแกะเขาปฏิเสธข้อกล่าวหาบอกว่าเขาเป็นบ้าแต่หลักฐานชัดเจนมากถูกตั้งข้อหาความโหดร้ายต่อสัตว์เลี้ยงโทษสูงสุด3 ปีปรับ 45,000 ยูโรวันที่13หรือวันสงกรานต์ไทยขึ้นศาลและถูกส่งตัวขังเพื่อพิจารณาคดีพี่บวงพี่บวงมีความรู้ที่จะแนะนำเรื่องนี้ไหมประเด็นนี้มันจะรู้เรื่องอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะแนะนำยังไงพี่บวงเคยเสิร์ชข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเรื่องการมีเพศสัมพันธ์กับแพะไม่ใช่เหรอผมจำได้นะผมดูอยู่ใช่เคยเสิร์ชแต่ผมเสิร์ชว่าไอ้แบบว่าคนอิสลามเขาชอบมีเพศสัมพันธ์กับแพะเหรอผมไม่ได้เสิร์ชเพราะว่าผมจะอยากไปมีเพศสัมพันธ์กับแพะแล้วข้อมูลที่ได้มันคืออะไรรู้ไหมไปศึกษาเพิ่มเติมไหมว่าเพราะว่าไอ้เรื่องนี้ไม่ได้มีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตชัดเจนนะว่าคนศาสนาอิสลามเขาชอบมีเพศสัมพันธ์กับแพะมันเป็นแค่มีมในเน็ตที่แบบว่าเขาแซวๆกันก็ผมไม่รู้ข้อเท็จจริงคือผมเอาเรื่องนี้ไปคุยกับคนอิสลามเพราะผมอยากจะรู้มากเลยว่ามันล้อกันเยอะมากเลยว่ามุสลิมตะวันออกกลางบางประเทศปี้แพะอะไรประมาณเนี้ยถามคนมุสลิมเขาบอกว่าพี่ในอัลกุรอานไม่มีข้อนี้นะว่าแบบว่าสามารถสเวิร์ฟเกิร์ฟกับแพะได้แต่ว่ามันมีบางหมู่บ้านบางอำเภอบางเผ่าของประเทศตะวันออกกลางที่มันมีรสนิยมแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนกับมันห่างไกลจากความเจริญมากมันอยู่กันแบบเนี้ยแล้วมันก็ปี้แพะกันอะไรประมาณนี้แล้วคนมันก็เลยไปเหมารวมว่ามุสลิมปี้แพะได้อันนี้เป็นข้อมูลที่บิดเบือนนะผมก็เอามาชี้แจงเป็นการแบบชี้แจงแถลงไขจะได้ชัดเจนทีนี้กลับมาเรื่องของการปี้แพะพี่วงมันเรื่องนี้สงสารน้องแพะไหมโอ้มันก็สงสารนะถ้าสมมติว่ามันแบบบาดเจ็บเลยแบบอวัยวะเพศฉีกขาดเลือดไหลอะไรเงี้ยแล้วถ้าน้องแพ้ต้องโดนเชือดไปเป็นซุปอย่างเงี้ยพี่วงสงสารไหมก็สงสารนะมันเป็นความสงสารที่เหมือนกันไหมสงสารระหว่างสัตว์ไปเป็นอาหารกับสัตว์ถูกมนุษย์ทำร้ายโอ้ผมสงสารว่าสัตว์ต้องไปเป็นอาหารมากกว่าแสดงว่าเคสนี้ก็ชิวๆคือในมุมหนึ่งถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้เป็นการทำร้ายมันแบบว่าเซลล์มันใช้แบบว่าน้ำยาหล่อลื่นก่อนแบบนั้นมันก็ถือว่าไม่เป็นการทำร้ายปะแต่ว่าลูกแกะอวัยวะเพศมันไม่ได้บาดเจ็บมันไม่ได้ฉีกขาดถ้าสมมุติว่าโอเคตัดออกไปว่าแบบโหลูกแกะ5 เดือนมันเกินไปน้องแต่ว่าเป็นลูกเป็นแม่แกะโตเต็มวัยแล้วพ่อแกะได้ไหมพ่อแกะเอาทางทวารหนักมันก็ไม่ได้ธรรมชาติมันไม่สร้างมาให้มันแบบว่ามีอะไรเข้าไปมันสร้างมาให้มีอะไรออกมามีจีสปอร์ตอยู่ข้างในพี่บวงรู้ได้ไงอันนั้นมันอาจจะเป็นanatomyของแค่มนุษย์ของแกะเราไม่รู้เนี่ยเพราะฉะนั้นก็สงสาร
น้องลูกแกะตัวเล็กอ่ะอันนี้ดูไม่ค่อยเหมาะสม แต่ตัวใหญ่ก็ ไม่ได้หนักมากถ้าเทียบกับตัวที่โดนฆ่าประมาณนี้พี่บงจะพูดประมาณนี้ คือผมว่าจริงๆอ่ะมันก็มีหลายแง่มุม คือผมเป็นประเภทที่ไม่ค่อยใช้อารมณ์มาตัดสินอะไรเท่าไหร่ไงผมใช้ข้อมูลต่างๆไง อืม แต่ว่าถ้าเป็นคนประเภทที่ใช้อารมณ์มาตัดสินน่ะพออารมณ์มันมาเกี่ยวข้องเนี่ย มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งละ อืม ใช่ไหมมันมีเงื่อนไขหลายอย่างที่ทำให้คนรู้สึกสงสารอะไร หรือไม่สงสารอะไร อืม ถามว่าคนจะสงสารหมูไหมที่หมูแม่งโดนเชือดตายทุกวันอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่สงสารหรอก แต่ถ้าลองให้เป็นหมูที่มึงเลี้ยงดิแค่นี้มันก็ต่างกันแล้วถูกปะ ใช่ มันก็เคยมีการทดลองเนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาทดลองให้แบบว่า เออเหมือนเป็นครูในห้องเรียนเหรอ อืม ซื้อลูกหมูมาให้เด็กๆเลี้ยงใช่ปะ อืม แล้วก็บอกว่าโอเค สักวันหนึ่งเนี่ย พอหมูมันโตเดี๋ยวเราจะเชือดมันแล้วก็กินนะ แล้วเด็กๆก็เลี้ยงแล้วสุดท้ายเด็กๆก็ไม่อยากให้ลูกหมูตาย อืม ไม่อยากให้หมูที่แบบโตมาแล้วโดนเชือดถูกปะ ใช่ แต่ว่าถามว่าเด็กพวกนั้นแดกหมูเป็นชีวิตจิตใจไหมผมว่า ช่วงเวลาปกติพ่อแม่แม่งก็ซื้อหมูให้แดก ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าใช้อารมณ์เป็นตัวตัดสินน่ะมันก็จะเป็นมุมมองอีกแบบหนึ่งไงเขาก็จะไม่ได้มีมุมมองแบบผม อืม ใช่ไหม น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ ผมว่ามันก็ไม่สามารถใช้แค่ความคิดหรือว่ามุมมองของเราเป็นตัวตัดสินได้ละมั้งเราก็แค่แชร์ว่าเรามีมุมมองไงอะสำหรับผมรู้สึกว่า คือถ้าผมเป็นแพ้ผมก็คงเลือกว่าแบบมึงปี้กูก็ได้มึงอย่า จับกูไปเชือดเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้ เออ ว่ะ อื โดย ม เฉพาะว่าถ้าผมเป็นแพ้ตัวเมียนะใช่ไหม ทำไมต้องเป็นแพ้ตัวเมียพี่บงทำไมไม่เท่าเทียมอ่ะ ถ้าเป็นแพ้ตัวผู้ผมก็อาจจะแบบมึงเชือดกูเหอะกูไม่อยากโดนปี้บ่อยๆ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็ผมไม่มีจิ๋มไงถ้าเป็นแพ้ตัวผู้มันมีรูตูดอะมันอาจจะแบบเจ็บ พี่บุ๋ม แล้วก็แบบกลายเป็นว่ามันเป็นฤทธิ์สีดวงอะ พี่บงใช้คำว่าอาจจะไม่ได้ พี่บงก็ต้องเทคอีก 50% risk หน่อยเผื่อมันจะดี ไม่เทคก็อาจจะเทคที2 ทีแล้วก็รู้สึกโอ้โหไม่ไหวแล้วโอ้โหมึงฆ่ากูเหอะกูไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วอะ มันก็ต้อง แต่ แต่ ถ้า ถ้า เกิ เกิ ด ดว่า เป็นแพ้ตัวผู้แล้วแบบพูดได้อะ ถ้าเข้าไปสัก10 กว่าทีแล้วมันก็ยังเสียวเพลินๆนะมันก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่ตัวผู้ก็รับได้พี่บวง ถ้าผมเกิดมาเป็นแพ้ตัวผู้แต่ว่าเป็นแพ้เกย์อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเกย์รับเงี้ยก็อาจจะแบบเสียวๆนะแบบมึงปี้ตูดกูเลยอย่าจับกูไปเชือดแบบนั้นน่ะ แพ้มันมีเกย์ด้วยเหรอพี่บวงไม่มีด้วยเหรอ สัตว์บางชนิดก็มีเป็นเกย์นะ จริงเหรอ มีหลายชนิดที่เป็นเกย์นะ คือผมเห็น ที่แบบว่า มีพฤติกรรม เขาแบบ เกย์ document ไว้เลยอะ เขาบอกว่ามันมีพฤติกรรมเกย์แต่ว่าถึงขั้นเป็นแบบเป็น mindset เกย์เลยไหมนี่อาจจะตอบยากนะ ก็ไม่รู้แฮะ ก็1 ข่าวที่คนส่งมานะฮะแพะให้กับพี่บวงอีกข่าวหนึ่งฮะ มันเกี่ยวอะไรกับผมวะเนี่ยเรื่องแพ้เนี่ย เรื่องที่ 2เราไปที่ปลาหมึกนี่เรายังเป็นความรู้ทางชีววิทยาอยู่นะพี่บวง ปี้ปลาหมึกอีกแล้วป่ะเนี่ย ปี้ทำหาอะไรปลาหมึกปี้ไม่ได้ ไม่เคยดูเดอะบอยอ่ะพี่บิ๊ก The Boy มีฉากปี้ปลาหมึกเหรอ Deep with the Deep อ่ะพี่บิ๊ก ไม่เคยดูผมยังไม่ได้ดู The Boy ไงผมบอกไปแล้ว มันมีฉากปี้ปลาหมึกอยู่ เชี่ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นปลาหมึกกระดาษนะเป็นตัวแค่ฝ่ามือเองพี่บวงเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าปลาหมึกอากอนอฟมีความสามารถพิเศษที่แทบจะมีสปีชีส์บนโลกนี้ไม่กี่สปีชีส์ที่ทำได้แบบนี้ แต่ไอตัวนี้ถูกหยิบมาเป็นตัวอย่าง ในภาษาไทยเขาเรียกใช้ว่าหมึกกระดาษมั้งคือหมึกมันจะมีหนวดใช่ไหมพี่บวงหลายๆหนวด ไอหมึกอากอนอฟเนี่ยพิเศษกว่าหมึกอื่น ตรงที่ว่าอย่างแรกมันสามารถหาเหมือนกระดองให้ตัวเองได้ มันเป็นกึ่งเหมือนมีหอยหรือเป็นปลาหมึกอะไรประมาณนี้ ปูเสฉวนอะไรเงี้ยนะแบบปูเสฉวน มันหาบ้านให้ตัวเองได้ แล้วประเด็นที่2ก็คือประเด็นสำคัญก็คือว่ามันมีหลายหนวดแต่มันจะมีหนวดตรงกลางเป็นหนวดพิเศษพี่ผมอยู่ตรงกลางคือมันมองผ่านๆเนี่ยมันจะเหมือนหนวด แต่ว่ารูตะปุ่มตะป่ำมันจะไม่เท่าหนวดอื่น แล้วมันจะไม่ได้ใช้งานขยับในการว่ายน้ำเหมือนหนวดเส้นอื่น แล้วคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะเรียกไอ้หนวดพิเศษอันนี้เนี่ยเรียกว่ากระเจียว แล้ววิธีการสืบพันธุ์ของปลาหมึกอากอนอฟเนี่ยพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถปล่อยกระเจียวไปเหมือนบากิในวันพีได้พี่บวง คือยังไง ปลาหมึกอากอนอสตัวเมียจะตัวใหญ่มากตัวได้ขนาดนี้เลยตัวแบบ1 เมตรได้ แต่ว่าอากอนอสตัวผู้เนี่ยจะไซส์ไม่เกินขนาดช่วงนิ้วมึงประมาณนี้คือตัวมันจะจิ๋วน่ารักมาก แล้วมันไม่สามารถเข้าไปบวกได้ว่าโดนตัวเมียแดกหมด วิธีการเลยก็จะปล่อยกระเจียวปล่อยให้กระเจียวตัวเองเนี่ยหลุดออกจากตัวเอง แล้วกระเจียวที่พอจะมีสเปิร์มติดอยู่เล็กๆน้อยๆเนี่ยเหมือนกับประมาณว่าพี่บวงช่วยตัวเอง
ช่วยตัวเองก่อน แล้วก็แบบให้น้ำว่าวมันแตกออกมา แล้วก็มันเลอะอยู่ตรงรอบๆจู ใช่แล้วผมก็ตักกระ แล้ เจียว ว ก็ แล้ว ป ป ล่อ ลาย ให้จูมันแบบบินไปเลย ตักกระเจียวแล้วพี่ผมก็ปาใส่ผู้หญิงคนนั้นพี่ผมปากระเจียวใส่คนนู้นประมาณนี้ แล้วพอ แล้วถ้าปาไม่โดนจิ๋มอะ ปาไม่ ก็ โด คื น อ จิบจบเลยก็คือจูมึงก็ล่วงหล่นไป แล้วอากานอสตัวผู้ตัวนั้นก็จะตายไปเลย เมื่อจูขาดจากตัว เป็นการชักว่าวครั้งสุดท้ายของชีวิตเพื่อสร้างลูกเจเนอเรชันใหม่ขึ้นมา เป็นไงพี่หวงอันนี้เรียกว่าสปาร์ตันนะ จิตใจนั้นนักรบนะ แต่ผมเดาว่ากระเจียวของไอ้ปลาหมึกนี่มันอาจจะมีแบบว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับแบบว่าว่ายน้ำไปได้ในระดับหนึ่งไหม เพราะผมเคยได้ยินมาว่าพวกหนวดปลาหมึกมันก็จะมีเส้นประสาท มีแบบนูรอนอะคือเหมือนมีสมองตามตัวอะปลาหมึก ใช่ มันไม่ได้เหมือนคนที่แบบสมองมันอยู่ที่เดียวอะ ใช่ ไอตัวจูมันอาจจะมีแบบอาจจะไม่ถึงขั้นเป็นตา แต่ว่าเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับว่าตอนนี้กูอยู่ไหนวะแล้วตัวเมียอยู่ตรงไหนว่ายไปหาตัวเมียอะไรแบบนี้ มันก็จะประมาณผมไปดูวิดีโอมาพี่หวงคือตัวเมียมันตัวใหญ่มาก แล้วตัวผู้มันจะมีหลายตัว แล้วมันจะปล่อยกันมั่วเลย คือเรีย มั ก นลุม ว่า ปล่อยจู ส่วนใหญ่จะมิสไอ้เหี้ยมันมีคนที่มันเข้าเป้าไม่กี่คน มันจะฟีลคล้ายๆอสุจิเข้ามาในรังไข่อะไรประมาณเนี้ยคือแบบ ส่วนใหญ่ก็คือจะแบบยอมแบบว่าโยนไปถ้าเกิดว่าของกูโดนก็โดนไม่โดนก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะนั้นนี่คือความพิเศษของผลบากิพี่วง โอ้โหเรียกว่าเป็นความมหัศจรรย์ของชีววิทยานะ น่าสนใจไหมพี่วงอยากได้พลังนี้เข้าไปไหม DNA สมมติว่าเราเคยคุยเรื่องตัดแต่ง DNA อะ ไม่อยากได้อ่ะบอกว่าจูถอดได้อ่ะ ไม่ดีเหรอหยิบกระเจี๊ยวมาปาคนอื่นโคตรดีอ่ะพี่วง มันไม่ได้มีพลังที่จะทำให้กระเจียวมันงอกใหม่ขึ้นมาเด ไม่มันต่อ มัน ได้ มีพลังแค่ว่ามึงเอาถอดได้อ่ะ ถอดใส่ได้ไงก็หยิบมาปาได้เขาพ มึ อง รู้ แล้ว ได้ไงว่าถอดแล้วใส่ได้อ่ะ เอาบากิมันใส่ได้ เมื่อกี้มึงยังบอกอยู่เลยว่าถอดไปปุ๊บแล้วมันตายไม่ใช่เหรอ พลังบากิไงไม่ได้เหรอ แล้วถ้าสมมติว่ามึงถอดแล้วใส่ได้ก็จริงมึงถอดไปปุ๊บแล้วอีกฝั่งแม่งหยิบไปใส่กล่องถ่วงน้ำอ่ะมึงทำไงอ่ะ จบเลยนะ เชี่ย แล้ น่าว สน จ ใจ ริงๆในธรรมชาติมันก็มีความแปลกของการสืบพันธุ์ของเพศผู้เพศเมียอยู่เยอะนะ พี่บุ๋มมี อย่าง รู้อะไรที่แปลกๆบ้างไหมของสัตว์เนี่ยที่มัน ไอปลา anglerfish อ่ะพี่บิ๊กรู้จักไหม เราเคยเอามาเล่าแล้วไง ที่แบบว่าตัวผู้แม่งต้องไปงับตัวเมีย แล้วก็สามารถเปลี่ยนเพศได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวเมียในระดับหนึ่ง anglerfish นี่ผมไม่เคยได้ยินว่าเปลี่ยนเพศได้นะ ใช่ไหมผมจำ เพราะ ได้ ว่าตัวผู้กับตัวเมียมันจะเหมือนกับไอปลาหมึกที่พี่บิ๊กบอกเลยคือไซส์มันคนละไซส์เลย คือตัวเมียแม่งแบบเท่านี้ ใช่ ตัวผู้มันติดหนึ่ง คือผมจำไม่ผิดอะไม่นั่นน่ะแองเกิลพิทไม่ก็ไอตัวใกล้ๆอะมันจะเป็นลักษณะนี่คือตัวผู้มันจะตัวเล็กก่อนพี่บวงแต่ถ้าเกิดว่าตัวผู้มันถูกโดดเดี่ยวอยู่นานๆแล้วมันไม่ได้ อันนั้นมันนีโมหรือเปล่านีโมอ่ะเปลี่ยนเพศได้ปลาการ์ตูน เนโมก็ได้แต่มันมีตัวอื่นทำได้อีก มันเหมือนแบบว่ามันก็มีปลาหลายชนิดที่ ใช่ เปลี่ยนเพศ ใช่ ได้ ที่ทำแบบนี้ ใช่ไหม ก็คือถ้าเกิดว่ากูไม่ได้ปี้ใครนานๆถึงจุดหนึ่งแล้วอะกูจะ transform ให้ตัวเองโดนปี้แทน อันนี้คือผลปีศาจน่าสนใจไหมผลนี้ มันก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ ทำไมอะพี่บวง ผม ถ้าพี่บวง ไม่รู้ดิ อันนี้ผมว่าพี่บวงใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลแล้วถ้าว่าที่พี่บวงมองเรื่องของเหตุผลเนี่ย การที่พี่บวงสามารถสวิตช์ได้2โหมดเนี่ย อัตราการขยายพันธุ์ อาจ ของพี่ จะ บวง ไม่ได้สวิตช์ไปสวิตช์มาเปล่าคือถ้าสมมุติว่ามันเป็นตัวผู้แล้วมันอาจจะสวิตช์ไปได้ทีเดียวเปล่า ได้ทีเดียว อ้าวก็ถ้ามันไม่ได้สวิตช์ไปสวิตช์มา ผมว่ามันก็เป็นเหตุผลมากกว่าอารมณ์นะก็คือ ตอนนี้กูอยู่ในโหมดตัวผู้อ่ะแล้วกูก็แฮปปี้ดีแต่กูไม่รู้ว่าถ้ากูสวิตช์ไปเป็นโหมดตัวเมียกูจะแฮปปี้หรือเปล่าอ่ะกูก็ไม่เลือกที่จะเสี่ยงไง สมมุติว่าพี่บวงกับผมว่ายเข้าไปในมหาสมุทร2ตัวอย่างเงี้ย2คน แล้วเราว่ายกันมาจนอาหารเราจะหมดแล้วอะแล้วเราก็มองหน้ากันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเชี่ยพี่บวง ไม่เจอตัวเมียเลยวะถ้าเกิดว่า เราไปอีกสัก20 นาทีเนี่ย แล้วมันยังไม่มีตัวเมียเนี่ยเราน่าจะสูญพันธุ์แล้วเราน่าจะหมดแรงนอนตายอยู่ที่ก้นมหาสมุทร ก็ตายแม่งตัวนั้นแหละพี่บิ๊ก นี่ไงพี่บวงใช้อารมณ์ไงพี่บวงไม่ใช่เหตุผลนะแล้วการสืบ ผมใช้เหตุผลเด้ก็คือเหตุผลของผมก็คือผมเป็นคน individualism อ่ะผมแค่ให้ต้องตัวเองมีชีวิตแบบแฮปปี้ก็พอแล้วอ่ะผมไม่ได้สนใจคนอื่นจะเป็นยังไงเฮียคนข้างบ้านไม่งจะตายห่างก็เรื่องของแม่งดิเพราะฉะนั้นน่ะเผ่าพันธุ์ไม่งจะตายห่างก็เรื่องของแม่งกูขอมีชีวิตสบายใจก็พอเลยเดี๋ยวกูก็ตายไปของกูอ่ะมึงจะไปต่อหรือมึงจะพอแค่นี้ก็เรื่องของมึง เอาพี่บวงแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าพี่บวง transform ไปเป็นตัวเมียแล้วพี่บวงจะไม่มีความ ทราน สุข ส์ฟอร์มเป็นตัวเมียปะล่ะ ก็เป่ายิงจูบอะณตอนนั้นกูบอกเลย
เนี่ยกูบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่ากูเป่าชนะแล้วมึงทรานส์ฟอร์มเป็นตัวเมีย แต่ว่าหน้าตามึงยังดูเป็นตัวผู้อยู่ กูก็ว่ายต่ออะ กูก็แบบเรื่องของมึงแล้วกันไอ้สัตว์มึงไปหาตัวผู้ตัวอื่นปีมึงอะ ไม่มันเปลี่ยนหน้าตา ผมยาว มึง มา บอกว่า กระ มึง เดือก มึงเปลี่ยนเนี่ยมึงแบบฮึบกูเปลี่ยนแล้ว แต่ข้างนอกไม่อยู่เหมือนเดิมหมดถอดกางเกงมามีจิ๋มมาอย่างเงี้ยกูว่ายต่อเลยเฮียกูว่ายแบบ หมดพลังงานไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยเลยพี่บวงไม่ทำเพื่อสายพันธุ์เลยว่ะพี่บวงโคตรเหี้ย โอ้กูว่าคือถ้าสมมติว่าแบบสายพันธุ์เรามันมาได้แค่นี้มันก็ต้องมาได้แค่นี้อะคนเราก็ต้องรับชะตากรรมอ่ะ ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่คล้ายๆกับปลาไหลไฟฟ้าที่ผมเอามาเล่า มันเป็นคุณสมบัติที่มันมาจากสภาวะที่มันบีบคั้นมากๆ จนมันมี อืม ท่าอะไรใหม่ๆออกมาที่คนอื่นไม่มีอะไรประมาณเนี้ยก็ใครสนใจก็ลองไปหาผลปีศาจนี้กินดูนะครับมันไม่เราไม่ชอบ ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นไม่ชอบ บางคนเขาอาจจะแฮปปี้กับสกิลนี้ก็ได้นะพี่บวงก็ไม่แปลก ใช่ นะ ก็ต้องให้แต่ละคนเลือกไป อืม เรื่องวิทยาศาสตร์กับสัตว์ที่น่าสนใจจบไปนะฮะ ขออนุญาตสอบถาม ไม่ได้สอบถามหรอกจริงๆเรื่องนี้เราก็มีคุยกันไปแล้วแต่ว่ามาอัปเดตทางบ้านแล้วกัน พรบตายดีพี่บวง อืม มาแล้ว อะไรนะ พรบตายดี อ๋อ ได้ยินไหม เห็นมีพรรคประชาชนก็เป็นคนชงใช่ไหม คือไอ อืม ไอพรบการขอสิทธิ์ในการจบชีวิตตัวเองเนี่ย ผมรู้สึกว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องมั้งที่แบบสังคมแม่งเห็นด้วยพ้องต้องกันแบบไม่ว่ามึงจะอยู่ฝักใฝ่การเมืองไหนกูเห็นแม่งโอเคกันหมดทุกวัย มันถ้าทุกคนในสังคมอ่ะแม่งเห็นด้วยเหมือนกันขนาดนี้แบบไม่มีใครคัดค้านอ่ะแล้วที่ผ่านมามันคืออะไรวะแต่มันไม่ให้ทำตั้งนานแล้วพี่บุ๋มเข้าใจตรงนี้ไหมไอ้ประเด็นปัญหาตรงนี้หรือมันคือเรื่องของศาสนาความเชื่อ มันมีผมว่ามีขั้นตอนกฎหมายหลาย ๆ อย่างที่ต่อให้คนในสังคมมันจะเห็นพ้องต้องกัน มันก็ต้องใช้กระบวนการอยู่ดี ผมคิดว่านะ ก็ แล้วก็ อืม จริง ๆ แล้วมันอาจจะต้องดูหลาย ๆ อย่าง มันอาจจะไม่ได้แบบว่า เฮ้ย เรื่องนี้เนี่ย สังคมเห็นพ้องต้องกันหมดแล้วผ่านได้เลย เรื่องที่สังคมเห็นไปในทางเดียวกัน อาจจะไม่ใช่เรื่องดีต่อสังคมก็ได้ ก็ใช่ก็ถูก มันก็ต้องผ่านการถกเถียงใช่ไหม ในทุกวันนี้เนี่ยพรบตายดีหรือสิทธิ์ในการจบชีวิตตัวเองเนี่ย มันมีข้อเสียไหม่บวกมันจะมีอะไรที่แบบมันยังติดค้างคนเจนเราไหมว่าไอ้เฮียแต่อันนี้ไอ้เรื่องนี้ทำไงวะยังมีไหมหรือไม่มีแล้วเท่าที่มึง ผมคิด ออก ว่าถ้าสมมุติไม่ทำเงื่อนไขให้ดีพออะมันจะเป็นเรื่องแย่สำหรับสังคม เพราะ เงื่อนไขมันคือการทำการกำหนดเงื่อนไขว่าใครจะสามารถใช้บริการตรงนี้ได้แบบถูกกฎหมาย เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าพบปัญหาหนึ่งที่ประเทศไทยกำลังเจออยู่ก็คือปัญหาเด็กเกิดใหม่น้อย สังคมผู้สูงอายุกำลังเข้ามาอย่างรุนแรง ในฐานะประเทศเนี่ย เราต้องการคนรุ่นใหม่ใช่ปะ อืม เพราะฉะนั้นน่ะลองคิดกันแบบคร่าวๆเลยอย่างที่ผมบอกไม่ต้องคิดแบบว่าไปไกลนะ ถ้าสมมุติเราทำไอ้พรบนี้มาแบบไม่ดี ไม่คัดกรองอะไรเท่าไหร่ใครอยากจะตายก็ตาย กลายเป็นว่าคนรุ่นใหม่แม่งซึมเศร้าแบบงั้นผมขอการุญยฆาตอะไรแบบเนี้ย อันนี้ผมย้ำว่ามองในมุมของประเทศอ่ะ มันไม่ดีต่อประเทศมากๆ เอาแน่นอน อ่ะ แน่นอน ถูกไหม ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่แน่นอนมันดีอย่างหนึ่งตรงที่เราก็สามารถไปศึกษาจากหลาย ๆประเทศที่เขาก็มีกฎหมายในแนวนี้อยู่แล้วได้ว่าเขามีกำหนดกฎเกณฑ์ยังไงเขารับมือกับผลกระทบแนวนี้ในสังคมวงกว้างยังไง ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องแย่ ถ้าสมมุติว่ามันดูหลาย ๆ แง่มุมศึกษาจากหลาย ๆ ที่แล้วก็ทำให้มันดี แล้วเรื่องนี้มันจะเป็นประเด็นสำคัญมาก ๆ กับคนรุ่นเรา ผมว่าเราอ่ะจะได้ใช้แน่พี่บวงไอ้เชี่ยถ้าเกิดว่ามันมาจริงๆอ่ะเพราะว่าไอ้พรบตัวเนี้ยก็ต้องเรียนว่ามันก็เพิ่งเสนอเนาะแล้วก็ต้องถกเถียงเยอะ ผมว่าอย่างน้อยๆอาจจะต้องมี 2-3 ปีเลยแหละ กว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าอย่างน้อยให้เห็นเนี่ยมันมีทำอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดีเฮียกูก็อยากมีสิทธิ์ในการจบชีวิตตัวเอง โดยผ่านมือหมอที่น่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยขอบคุณคุณชาโลคอสเพย์นะพี่บวง ขอบคุณครับ พี่บวงผมอยากรู้วิธีอาจาปะฮึ่ย
ให้หัวใจฮาร์ทเรทเข้าโซน 2 เป็นเวลา 1 ชั่วโมงมีเคล็ดลับแนะนำไหมครับผมไม่ฉี่คุยกับพี่ชาเลย จริงๆ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ใช้คำว่ายังไงดีอะผมว่าต้องรอพี่บิ๊กมานั่งคุยด้วยไปถึงจะครบรถมากกว่าเดี๋ยวรอพี่บิ๊กสักครู่แล้วกันนะครับ ขอบคุณคุณอู๋ออซับด้วยครับสำหรับ40โดขอบคุณคุณฮาโตริด้วยฮะสำหรับ100โดมุกดีได้นะควรตัดช็อตอย่างยิ่ง ขอบคุณครับเดี๋ยวรอพี่บิ๊กมาก่อน ฉี่แบบสปีดรันมา โอเค คือตะกี้ผมยังไม่ได้ตอบผมรอพี่บิ๊กมา ทำไมอ่ะ ก็คือผมรู้สึกว่าจริงๆ เรื่องนี้นี่มันด้วยความที่ผมเริ่มออกกำลังกาย แล้วก็เห็นความแตกต่างของร่างกายตัวเองแบบหน้ามือเป็นหลังมือด้วย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่พูดได้ค่อนข้างเยอะนะ ยังไงวะ คือ จะเริ่มจากตรงไหนดี คืออย่างหนึ่งของการออกกำลังกายเนี่ย ที่คนไม่ค่อยสนใจก็คือเรื่องของการคาร์ดิโอใช่ไหม เอ๊ะเหรอ คนส่วนใหญ่คิดว่าเข้ายิมคือเวทเทรนนิ่ง อ่า ผมเดาอาจจะไม่ใช่ แต่ว่าจริงๆเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กล้ามเนื้อใหญ่อย่างเดียวถึงจะสุขภาพแข็งแรงอีกส่วนหนึ่งมันคือคาร์ดิโอใช่ปะก็คือความประสิทธิภาพในการทำงานของปอดกับหัวใจปอดกับหัวใจเนี่ยมันทำงานสัมพันธ์กันทำไมมันต้องเป็นปอดกับหัวใจ เพราะว่าปอดมีหน้าที่รับเอาออกซิเจนเข้ามาในร่างกายผ่านอากาศใช่ไหมแล้วก็เอาออกซิเจนจากอากาศเข้าไปในเลือดแล้วพอออกซิเจนเข้าไปในเลือดปุ๊บหัวใจก็ทำการปั๊มเพื่อที่จะเอาเลือดไปเลี้ยงร่างกายแล้วก็ให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปถึงส่วนต่างๆของร่างกาย ใช่ ทำให้เรียกว่าไงอ่ะถ้าเป็นภาษาบ้านๆแบบพูดให้เข้าใจเลยก็คือคุณจะอึดขึ้นถูกไหมถ้าคาร์ดิโอร่างกายคุณดีคุณจะอึดขึ้นคุณวิ่งได้นานขึ้น คุณทำอะไรแล้วมันไม่หอบไม่หายใจแรงอะไรแบบเนี้ยนะซึ่งอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะพี่บิ๊กคืออวัยวะเพศมันแข็งแบบหน้ามือเป็นหลังมือไอ้เหี้ยตอนแรก แล้ว มัน มัน ก็ แข็งนาน ตอนแรกมันก็เป็นเพชร อันนี้ ยู่แล้ว คือ นะ คิดดูดิพี่บิ๊กผมเพิ่งออกกำลังกายจริงจังแค่เดือนเดียวนะ แค่เดือนเดียว เห็นความต่างแบบว่าแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยมันแข็งเหมือนแบบว่า กูว่ากูเอาหำไปตีปากมึงปากแตกอะพี่บิ๊ก เชี่ย ตอนเนี้ย มัน มัน แข็งแบบแต่ว่า แล้วมันไม่ใช่แค่แข็งแบบเดียวมันแข็งนานด้วย เพราะฉะนั้น ใครที่มีปัญหา แบบว่าอวัยวะเพศอ่อนตัวตอนมีเพศสัมพันธ์ อันนี้ผมแนะนำเลยว่า คุณอาจจะร่างกายไม่แข็งแรงต้องออกกำลังกาย แล้วจะแนะนำให้คาร์ดิโอหรือเวทเทรนนิ่งมากกว่า ที่มันจะตอบโจทย์เรื่องนี้มากกว่า หรือพี่บัวไม่มีความรู้หรือว่ายังไงพูดได้ไหมในเรื่องนี้ ทุกอย่างเนี่ยมัน in moderation ก็คือคุณต้องดูว่าร่างกายคุณอะตอนเนี้ยอะไรมันอ่อนแอแล้วค่อยๆพัฒนาไป แต่ข้อดีของมันก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปโหมหนักแบบที่ในเน็ตเขาบอกว่าต้องไปวิ่งวันละครึ่งชั่วโมงโหไม่ใช่ขนาดนั้นนะ เอาจริงนะ แบบที่เบสิกที่สุดเลยนะ คุณเข้ายิมใช่ไหมเราไปหาจักรยานปั่นอะมันจะมียิมมันจะมีจักรยานใช่ปะไม่ต้องไปเดินก็ได้ ถ้าคุณรู้สึกเดินแล้วมันเมื่อยอะปั่นจักรยานเปิด YouTube ดูอาทิตย์หนึ่งอะเอาให้รวมกันสัก150 นาที แค่นั้นอะไม่ต้องหนักด้วยปั่นจักรยานแบบชิวๆเลยไม่ต้องเอาให้หอบแล้วก็มันเดือนหนึ่งคุณจะเห็นผลต่างเลยว่ามันร่างกายเรามันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แล้วที่พี่บวงทำจะเน้นไปทางเวทเทรนนิ่งหรือคาร์ดิโอมากกว่าที่พี่บวงบอกของพี่บวงแข็งกังเนี่ยตอนนี้เนี่ยเทรนเนอร์เขาก็ให้ผมแบบว่าทำทั้ง2 อย่างไปพร้อมๆกัน ก็คือผมจะไปเข้ายิมก็คือผมเล่นเวทตามที่โปรแกรมที่เทรนเนอร์เขาจัดมาพอเล่นเวทเสร็จก็จะไปเดินลู่อะไรแบบนี้เดินลู่ด้วยแล้วก็จริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจเพราะว่าไม่ได้ลองมาเล่นเองจริงๆคือจริงๆแล้วการเล่นเวทมันก็เป็นการเทรนคาร์ดิโอไปในตัวนะพี่บิ๊กใช่ถ้าเกิดว่าเราทำแบบไม่ได้แบบว่าหย่อแย่เป็นเซตเราแบบจริงจังทำต่อเนื่องมันก็ได้อยู่โดยเฉพาะท่าที่มันคอมเพลท่าที่คอมเพลหมายถึงท่าที่ใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนของร่างกายอย่างเช่นท่าสควอตเหมือนเดิมเลยท่าลุกนั่งนี่คือเบสิกสุดๆถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ค่อยออกกำลังกายนะผมแนะนำคุณเข้ายิมนะแล้วคุณไปหาบาร์เปล่าในยิมนี่มันเป็นเหล็ก
ไม่ต้องเอาน้ำหนักมาใส่ อืม พวกนั้นน่ะ มาตรฐานน่ะมันจะน้ำหนัก20โล อืม คุณลองเอาบาร์เปล่ามาแล้วคุณแบบถือบาร์เปล่า แล้วก็สควอต 20โลแล้วคุณลองลุกนั่งดู อ่า ผมบอกเลยว่าไอ้เชี่ยคือ10ทีคุณหอบเหมือนแบบไปวิ่งมา อันนั้นคือจุดเริ่มถ้าเกิดใคร เออ ไม่เคยทำมันก็แรกๆมันก็จะเหนื่อยง่ายอย่างนี้แหละเข้าใจ ใช่ เพราะฉะนั้นน่ะคุณจะรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วอ่ะการเวทเทรนนิ่งการยกน้ำหนักอ่ะแม่งก็ใช้ปอดกับหัวใจ มันก็เป็นการคาร์ดิโอไปในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณทำ2อย่างเนี่ย คุณมีเวลาน้อยคุณทำแค่2อย่างนี้ เป็นการออกกำลังกายที่ใช้เวลาน้อยแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้ว มันจะเห็นพัฒนาการเร็วมาก 1 ก็คือเวทเทรนนิ่งแบบคอมเพล อืม 2 ก็คือเดินปั่นจักรยานไม่ต้องวิ่งไม่ต้องทำอะไรหนัก อืม เท่านั้นแหละ แต่ขอให้เวลามันถึง เอาจริงๆคือผมก็ค่อนข้างรู้สึกเป็นกังวลแล้วก็สงสารแฟนคนต่อไปของพี่บุ๋มเหมือนกันนะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นร่าง 1แล้วอะแล้วตอนนี้พี่บุ๋มกลายเป็นร่าง 4แล้วอะมันอาจจะฉีกขาดหรือว่าแบบ อาจจะต้องไปเคลมประกันนะผมว่า โอ้มันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งผมว่า แล้วตัวเลขของพี่บุ๋มที่พี่บุ๋มบันทึกอะมันมีการเปลี่ยนแปลงไหมหลังจากออกกำลังกาย1 เดือนเนี่ยเห็นความชัดเจนไหมตัวเลขการช่วยตัวเองเนี่ย เออช่วยตัวเองน้อยลงนะ เพราะว่าไม่มีเวลา ช่วยตัวเอง เพราะ น้อ ว่าย ล ผ ง มพยายาม แต่จูแข็งขึ้นอย่างนี้เหรอ แป๊บนึงนะ ผมขอใส่สูตรก่อน ใส่สูตรอะไรวะคำนวณการ what โอ้ยไม่ได้ช่วยตัวเองน้อยลงว่ะเพิ่มขึ้น เห็นไหมโอ้โหพี่บวง เชียร์นี่ขนาด คือ ไม่ว่างนะเนี่ย โอ้คือ ถ้าว่างนี่ชิบหาย เดือน1เนี่ย อืม ต้นปีเนี่ย ตอนนั้นยังไม่ได้ออกกำลังกาย เดือน เออ 1ทั้งเดือนเนี่ย52 ครั้ง 52นี่ถือว่าตัวเลขเยอะผมจำได้พี่บวงตัวอยู่ที่30ปลายๆกับ40ต้น อันนี้คือเดือน 1นะ ๆนี่เดือน 1นะ52 แต่ว่าเดือนเนี้ยเนี่ยที่ออกกำลังกายมาเดือนนึงเนี่ย ก็คือผมเริ่มออกกำลังกายกลางเดือน3ใช่ปะอันนี้เดือน4เดือน4วันที่23 อืม ยังเหลืออีกอาทิตย์หนึ่งหมดเดือน 54 ครั้ง เป็นไง มันพอมาถ้าใช้ความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันน้อยลงนะ มึงรู้สึกว่า แต่ว่าพ ยุ่ อง มาดู นะ ตัวเลขตัวเลขมันไม่โกหกเว้ยตัวเลขมันเยอะขึ้น มึงลองไม่มีงานไม่มีนัดอะไรเด็กกูบอกให้ว่า100 บวก ผมตกใจเหมือนกันนะว่าโอ้โหมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แต่ว่ามัน แสดงว่าไอ้ที่เขาว่าแบบพอออกกำลังกายแล้วความต้องการทางเพศมันเยอะขึ้นมันน่าจะจริง มันก็ดูสมเหตุสมผลนะพี่บวงกูว่ามันไม่ได้ดูผิดแปลกแตกต่างอะไร สำหรับคนที่บอกว่าถลอกหมดแล้วมั้ง เฮ้ย โอ้ต้องบอกว่า ดูถูกหนังหำพี่บวงกูบอกเลย ไม่ใช่พี่บิ๊กจำได้ไหมที่ผมเคยบอกไปเมื่อประมาณ2-3 เอพิโซดก่อนที่ว่าจูผมมันถลอกอ่ะ พี่บวงช่วยตัวเองจนถลอก แล้วพี่บวง มั ก็ นยังไม่หายเลยพี่บิ๊ก แต่พี่บวงก็ยังอัดแผลตรงนั้นลงไปอะ มันยังไม่หายเลย ผม ผมไม่รู้ทำไงแล้ว เวลาคนที่ไปเรียนกีตาร์พี่บวง นิ้วที่อยู่เป็นมือซ้ายไว้จับคอร์ดอะถ้ามึงเล่นกีตาร์ไปสักประมาณ6 ปีเนี่ย มันจะเกิดเป็นเหมือนไตปลาที่แบบว่าให้มึงกดกีตาร์แล้วไม่เจ็บอะตรงเนี้ย จูพี่บวงเนี่ยเป็นไตทั้งอันเลย เคยเชี่ยแล้ว เป็นเหมือนจูที่ผ่านสนามรบมา คือมีรอยบาดแผลก็คือยังวิ่งเข้าไปใส่ต่อ ตัวอูเนี่ย มือเริ่มมาแล้วเห็นไหมปุ่ม อ๋อไอ้ 2 ปุ่มเนี่ย จับไอ้ดัมเบล มา มา แล้ว อืม เออ ขอบคุณคุณชาโลคอสอีกแล้วนะฮะ ดีแล้วพี่บริหารจะได้ไม่ต้องเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ชายอย่างเราต้องหลั่งอย่างน้อย21 ครั้งต่อเดือน เชี่ยนี่มาเป็นตัวเลขวิทยาศาสตร์เลยนะ21กูถึงเมื่อวะ อืม พี่บวงนี่เป็นสบายๆแล้วพี่บวงเขาทำล่วงหน้าไปเผื่อ3-4 เดือนน่ะ ผมมันต้องกังวลมากกว่าเดือนละ21 ครั้งนี่คนอายุ35ขึ้นนี่บางทีไม่ง่ายนะพี่บวง แต่พี่บวงแบบ อืม ไม่ใช่กรณีพี่บวงไงเอาแบบคนแบบกูอ่ะ อืม 21 โอ้โห นี่ แล้วก็ ได้เลยตัวเล็ก จริงๆเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ตอบ คำถามของชานะ ต่อ คือ ถ้าจะแบบว่าสเวิร์ฟเกิร์ฟให้มันอยู่ในโซน2ตลอดเหรอชั่วโมงหนึ่งโอ้โหเอาจริงก็ ถ้าจะตอบแบบตรงๆเลยนะ ไปเดิน อาจจะง่ายกว่า เพราะว่าการแบบว่ามีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันมีส่วนอื่นด้วยที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจจะคาร์ดิโออย่างเดียวก็คือ ถ้าแบบเราเสร็จก่อนเงี้ยมันก็คือมันกิจกรรมมันหยุดไง แต่ว่าถ้าไปเดินน่ะมันควบคุมได้ไงเราอยากจะเดินกี่ชั่วโมงก็เดินได้ใช่ไหม มันเป็นคำแนะนำที่ดีนะ อืม ขอบคุณ อืม คุณเด่นภูมินะครับสำหรับ5 กิฟต์เมมโอ้ my god โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วพี่ผมมีจะเสริมเรื่องกระเจียวอะไรอีกไหม เออมันมีช่างแม่งดีกว่า ไม่พูดแล้ว เฮ้ยพูดได้พี่บวงไม่คนดูไม่เยอะวันเนี้ย ใช่เหรอ อืม 4,300 คนนะ พูดได้ คนกันเอ ไม่ ง เอา อะ ไม่พูดดีกว่า ไม่พูดเหรอโอ้โหพี่บวง เออ มึงเกินมาขนาดนี้แล้ว เออเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็นความลับนิดนึงอะครับ โอเคครับ รับทราบ อืม งั้นเราไปเรื่องข่าวต่อไปดีกว่านะเรื่องกระเจียวจบแล้วออกกำลังกายกันนะเดี๋ยวผมสัญญาพี่บวงผมหายป่วยเมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมจะคือผมไม่ได้ต้องการใหญ่แต่ผมต้องการให้มันเฟิร์มแค่นั้นเองแล้วเราก็เน้นแบบทั่วร่างกายอะไรเงี้ยผมจะออกกำลังกายแข่งกับพี่บวงโอเค ข่าวต่อไปอันนี้น้องทางบ้านถามมาเหมาะกับบิ๊กบวงควงกระดอมากก็คือ ข่าวการลบหลู่ความเชื่อผู้อื่น2 ข่าวติด ข่าวแรกที่เมืองไทย มีผู้ชายคนหนึ่งเอารูปปั้นหลวงพ่อคูณวางไว้ที่พื้นแล้วก็เอาตีนกระทืบปึ๊กเอาตีนขยี้รูปปั้นหลวงพ่อคูณเป็นเหล็กอะเสียงแบบกล้องเลยแล้วสุดท้ายชาวบ้านก็โมโหเดือดดาลด่าออกข่าวไอ้ผู้ชายคนนั้นก็ออกมาขอโทษแล้วนะออกมาบอกว่าผมอะนับถือหลวงพ่อคูณนะแต่ผมต้องการจะชี้ให้เห็นว่ามันไม่ใช่ที่วัตถุต้องฟังเขาอะไรอย่างเงี้ยก็แก้ต่างไปแต่ว่าไอ้คนที่เขาไม่พอใจเขาก็ไม่ฟังแล้วเขามองว่ามึงไม่เห็นจะต้องสื่อสารด้วยทางนี้แล้วบอกว่ามึงสื่อสารทางที่มันซอฟๆหน่อยมันจะได้คุยกันง่ายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือข่าวหนึ่งที่อาจจะมาถามพี่บวงเปรียบเทียบกับอีกข่าวหนึ่งที่เป็นสเกลใหญ่ก็คือข่าวทหารอิสราเอลบุกเข้าไปในเลบานอนแล้วมันมีรูปปั้นพระเยซูอยู่ทหารคนนี้ก็เอาค้อนขวดรูปปั้นพระเยซูแตกเดี๋ยวผมให้ดูล่วงลงมาแบบนี้ก็นี่เป็นสเกลข่าวคนละเรื่องเลยแต่ว่าเนื้อข่าวคล้ายๆกันก็คือลบหลู่ทำลายรูปปั้นวัตถุความเชื่อของผู้อื่นเรื่องนี้พี่บวงว่าไงฮะโอ้โหเรื่องนี้พูดยากเหมือนกันนะยากไม่ยากมองมุมไหนดีอะผมขอคิดกันคือการลบหลู่ความเชื่อของคนอื่นคือในคอมเมนต์พี่บวงก็จะเป็น2 ฝากเอาแบบแบ่งแบบง่ายๆนะจริงๆแล้วมันมีเยอะแยะหลากหลายมุมมองว่าที่มันเป็นก้อนๆก็คือมุมหนึ่งมองว่าเขาก็พูดถูกแล้วคนมันจะได้ตื่นจากความหลงในวัตถุจะได้เข้าใจว่าวัตถุที่เราก็ทำมากันเท่านั้นเราไม่ควรจะต้องไปโมโหอะไรกับสิ่งนี้มันเป็นการท้าทายทางความคิดของมนุษย์ในแต่ละเจเนเรชันมันก็ต้องทำอยู่แล้วสุดท้ายมันไม่ได้มีใครบาดเจ็บแล้วมันก็เป็นรูปปั้นของเขาทำที่บ้านเขาอะไรอย่างนี้อันนี้ก็คือคนกลุ่มหนึ่งมองคนอีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่ามึงควรจะมีวิธีการสื่อสารที่ดีกว่านี้ต่อให้มึงไม่เชื่อก็ตามหรือถ้าเกิดว่ามึงต้องการจะ convince ไอเดียตรงนี้เนี่ยเปิดประเด็นมาโดยการทำให้เขารู้สึกเดือดดาลและโกรธเลยเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการสื่อสารที่มันมีประสิทธิภาพถ้าเกิดว่าเป้าหมายของมึงคือการแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือต้องการจะแบบท้าทายความคิดเนี่ยมันน่าจะเหลือพื้นที่ให้พูดคุยกันมากกว่ามาระบายมาทำลายอะไรแบบนี้หรือไม่อย่างไรผมคิดแบบหลังมากกว่านะผมคิดว่ามันมีวิธีการสื่อสารที่ดีกว่านี้ถ้าคุณต้องการจะบอกว่าเฮ้ยการหลงไหลในวัตถุมันไม่ใช่หนทางที่ศาสนามันไม่ใช่แนวทางที่ศาสนาพุทธเนี่ยสอนผมว่ามันคุยกันด้วยวิธีการอื่นได้มันไม่ใช่วิธีการนี้มันเหมือนจำได้ไหมพี่บิ๊กไอเอพิโซดหนึ่งที่เราพูดถึงลัทธิคือผมรู้สึกว่าความเชื่อในส่วนหนึ่งมันก็เป็นรากฐานของการเป็นลัทธิแหละแล้วที่มีคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้เขาออกมาบอกเขาออกมาให้ความเห็นว่าการที่คุณจะพยายามคอนเวิร์ตคนที่แม่งเข้าไปสู่ลัทธิแล้วมันเชื่อแบบหัวปากหัวปามแล้วกลับมาให้แบบว่าเขาใช้เหตุและผลน่ะมันไม่ได้ทำด้วยวิธีที่มันกำปั้นทุบดินอ่ะมันอาจจะทำด้วยวิธีที่มันต้องมีการตะล่อมมีการพูดคุยมีการใช้ซื้อใจอะไรอย่างเงี้ยวิธีการซื้อใจอะไรแบบนี้คืออันนี้ผมยอมรับนะส่วนตัวเนี่ยภาพลักษณ์ผมอาจจะเป็นคนที่แบบว่าผมก็ชอบไปล้อไปแซะไปพูดถึงในคนที่แบบว่ามีความเชื่อทางด้านศาสนาที่มันสุดโต่งไปหน่อยแต่สำหรับผมมองว่าคือถ้าสมมุติว่าเป็น
สิ่งที่มันสุดโต่งอะเราก็ต้องตั้งคำถามไง อืม ผมรู้สึกว่าต่อให้ผมจะมีปฏิกิริยาท่าทางที่บางทีมันดูกวนตีนไปบ้างอะแต่ผมทำด้วยการตั้งคำถามอะ อืม คือผมไม่ได้ทำด้วยการที่บอกว่าแบบเฮ้ยมึงมัน มันไม่มีเหตุและผลแล้วอะมันปัญญาอ่อนอะมึงโง่อะมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นน่ะ นอกจากว่าแบบมันสุดๆจริง ๆ ก็คือเขาทำตัวโง่อะมันก็ต้องชี้เห็นว่าแบบเฮ้ยมึงโง่แต่ว่ามึงให้เหตุผลว่าทำไมมึงถึงโง่อะแบบนั้นน่ะ แล้วที่อาจารย์แดงบอกว่ามิตรธรรมะไม่มีคำปลอบใจ มันก็อาจจะเป็นอะไรที่มันรุนแรงเกินไปสำหรับใครบางคนละมั้ง อืม เพราะว่ามันใช้วิธีการเดียวกับทุกคนไม่ได้ประมาณนี้ อืม แล้วพี่บ่งมองว่ามันควรจะมีกฎหมายมาคุ้มครองตรงนี้เลยไหมหรือว่ามันเป็นเรื่องไม่ควรทำแต่มันก็ไม่ถึงขั้นที่ว่ามึงจะต้องเอากฎหมายมาคุ้มครองว่าแบบไอ้เชี่ยถ้ามึงไป เพราะว่าอย่างกรณีเหยียบพระมึงอาจจะมองว่ากรณีเหยียบพระรุนแรงเกินไป ถ้าตั้งคำถามพูดคุยหยอกล้ออาจจะรับได้ แต่มันก็มีคนที่มัน อืม ซอฟต์ไปอีกที่มันมองว่า แค่มึงหยอกล้อแบบพี่บวงอ่ะแค่มึงเรียกอัลเลาะห์หรือว่าเรียกเยซูเป็นชื่อธรรมดาเหมือนเพื่อนข้างบ้านมึงอ่ะก็เหมือนกับมึงเหยียบแล้วบางคนเขาก็บอกว่า แต่ของมึงมันก็เหมือนแบบนั้นปะวะแล้วอย่างนี้เราจะยังไงวะพี่บวง อืม จริง ๆ กฎหมายเนี่ยมันมีอยู่บ้างนะ ว่าการลบหลู่ศาสนามันผิดกฎหมาย แต่ผมจำรายละเอียดไม่ได้แล้วจำได้ว่ามันมีไม่ใช่เหรอ มีประมวลกฎหมายอาญาผมจำมาตรา ได้ว่ามี 206 ผู้ใดกระทำประการใด ๆ แก่วัตถุหรือสถานอันเป็นที่เคารพในทางศาสนาของหมู่ชนใด อันเป็นการเหยียบหยามศาสนา ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 7 ปี ปรับ 20,000 บาทถึง 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และก็อาจจะมีพ่วงพรบคอมพิวเตอร์ได้ด้วย เพราะว่าเป็นการ อืม เอาข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ก่อให้เกิดความไม่พอใจ และขัดต่อความสงบเรียบร้อยรุนแรง เนี่ยคือขนาดในประเทศไทยมันก็ถือว่ามีกฎหมายแล้ว ซึ่งถ้าที่พี่บิ๊กบอกมาเนี่ย มันมีท่อนหนึ่งที่มันเขียนว่าทำการใด ๆ แก่วัตถุหรือสถานใช่ไหมล่ะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ในมุมหนึ่งเนี่ยกฎหมายอาจจะกำหนดมาแยกชัดเจนว่าวัตถุกับสถานที่กับการแค่พูดลบหลู่เนี่ย ความรุนแรงมันก็ต่างกัน อืม ถูกปะก็คือถ้าพูดลบหลู่อาจจะยังทำได้ แต่ถ้าไปแบบว่าถึงขั้นแบบลบหลู่วัตถุหรือสถานที่ที่มีผู้คนเคารพเนี่ยมันไม่ได้แล้ว คือเลยความ นะ เหมาะสมมันมาตัดที่วัตถุเหรอ ก็คือมึงจะด่ายังไงก็ได้ มึงจะใช้คำหยาบยังไงก็ได้ ขอแค่มึงอย่าเอาตีนไปแตะ ผมว่าก็ถ้าสมมุติว่าตีความจากแค่มาตรานี้นะเพราะผมไม่รู้ว่ามันมีมาตราอื่นที่ครอบคลุมการพูดหรือเปล่าไง อืม มาตรานี้มันดูครอบคลุมการกระทำใช่ไหมล่ะ อืม เออก็ถ้ามันมีครอบคลุมการพูดด้วย ในมุมหนึ่งก็คือถือว่ามันก็ครอบคลุมทั้งการพูดและการกระทำแยกมาตรากัน อืม แต่ทีนี้ผมว่ามันก็คงจะต้องมานั่งสืบสวนกันแหละ ถ้ามีการฟ้องร้องว่า แล้วไอการกระทำอันเป็นการเหยียดหยามเนี่ยศาลตีความยังไงใช่ไหม ใช่ อืม เป็นเรื่องที่คนยังถกเถียงกันเยอะอยู่เหมือนกันนะว่า คือผมว่าโดยส่วนใหญ่ ถ้าไม่ได้เป็นคนสุดโต่งหรือว่าเป็นคนแบบว่ามึงต้องการจะพูดเรื่องนี้มากๆ ต้องการจะแสดงออกมันมากๆเนี่ยว่าโดยส่วนใหญ่ไม่มีใครอยากจะใช้วิธีการที่มันลบหลู่ถึงขั้นเอาเท้าไปเหยียบอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นผลบวกอะไรกับทุกๆคนอยู่แล้วอะแต่ว่า ใช่ มันถึงขั้นจะต้องมีกฎหมายไหมในส่วนตัวผมเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ควรมีถ้าถามผมนะ อืม เพราะผมคิดว่า อืม มันใช้เป็นเครื่องมือโจมตีได้เยอะ พอถึงจุดหนึ่งที่สังคมมันเติบโตที่จะตั้งคำถามที่มันลึกขึ้นไปเรื่อยๆพี่บวง มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มันจะหยิบตรงเนี้ยมาใช้หนึ่งปีถึง7 ปีนะพี่บวงคือเราพูดเล่นสมมุติว่าเราไม่มีคนก็ว่าไป แต่วันใดวันหนึ่งอะเราโดนฟ้อง แบบตึงๆเลย6 ปีอย่างเงี้ยวันนั้นเราก็จะออกมาแล้วไอ้เหี้ยมันต้องขนาดนั้นเหรอวะอะไรประมาณนี้พี่บวงเข้าใจไหม เอ้ยอันนี้ผมเห็นต่างนิดนึงฮะ ยังไง ผมมองว่ามันควรมีนะ เพราะ ไอ้ อะไร มาตรา 206 เนี่ย ทำไม เพราะว่าสำหรับผมอะในหัวผมอะผมคิดว่าคำพูดกับการกระทำอะมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง อืม คือคือการกระทำมันคือแบบว่าอย่างอันนี้ยกตัวอย่างเนี่ยคือมึงไปเหยียบวัตถุที่มันเป็นเอ่อสิ่งที่มีคนเคารพอะมันเป็นสัญลักษณ์อะมันไม่รู้อะสำหรับตัวกูรู้สึกว่าการกระทำ
บางครั้งมันสำคัญมาก อืม มันควรมีกฎหมายครอบคลุมสำหรับการกระทำ อื เพราะว่าม กูมองในอีกแง่ว่า คนส่วนใหญ่อะมันให้ค่ากับวัตถุที่มันเป็นสัญลักษณ์มากเว้ย อื แล้ว ม ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีกฎหมายมาครอบคลุมตรงเนี้ย มันก็จะใช้การทำลายวัตถุหรือการทำลายสัญลักษณ์ เป็นการกระทำเดียวที่สามารถโจมตีทางจิตใจคนหมู่นั้นได้ อืม แล้วมันอาจจะเกิดเป็นความขัดแย้งระหว่างคน 2 กลุ่ม อืม จากแค่การกระทำเดียว อืม ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับคำพูด คือคำพูดคุณพูดด่ามันก็ไม่ได้รุนแรงเท่ากับ เอ่อ คุณทำลายวัตถุที่มันเป็นสัญลักษณ์นั้นๆ อันนี้คือในมุมผมอะนะ ผมเลยคิดว่าอย่างน้อยๆอะผมเห็นด้วยกับไอ้มาตรา 206 คือครอบการกระทำไว้ก่อน อืม แต่ว่าคำพูดเนี่ย อันนั้นถ้าจะเขียนเนี่ย ผมว่าคำพูดแม่งต้องเขียนครอบคลุมมาก ๆ กว่านี้ ผ ใช มรู้สึก่ ว่าไอ้ที่เขียนในมาตรามันดูไม่ครอบคลุมเท่า ประ ไร เด็นคือผมคิดว่า ถ้าลงโทษหนักขนาดเนี้ย มันต้องค่อนข้างชัดเจนว่า พื้นที่ในการถกเถียงแลกเปลี่ยนมันจะต้องมีอยู่ อันเนี้ยคือมันเป็น ใช ส่วน่ ที่ผมให้ความ ผ สำ มเห็ คั น ญ ด้วย ไง กับพี่บิ๊กว่า ถ้ากฎหมายมันไม่ครอบคลุม กฎหมายมันคลุมเครืออะ มันเป็นนิติสงครามได้ ก็คือใช้กฎหมายเล่นงานฝ่ายตรงข้าม คือแน่น จา อก นว่า ความคลุมเครือ สังคมเรามันก็ต้องพยายามประคับประคองความสงบสุข ไม่ให้คนมันฆ่ากันไปเสียก่อน แต่ว่า อื เราก็ต้อง ม มีพื้นที่ให้พวกเราเติบโต ให้พวกเราท้าทายกันเองว่า เราจะกระเถิบจากสังคมที่ยึดติดกับวัตถุ เราจะขึ้นไปมากกว่านี้ได้แล้วหรือยัง? วันนี้มันถึงเว อื ลาแล้วยัง? ม อะไรอย่างเงี้ย มั อื นก็ ม แล้วผมรู้สึกว่า dynamic ตรงนี้มันอาจจะค่อนข้างช้าไปกับสังคมไทย อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย มีความ แปลก ๆ กับหลาย ๆ อย่าง คือมีนิดหน่อย ๆ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเอาไว้ห้ามไม่ให้คนมันทำ แต่ว่า โอ้โฮ เหี้ย ถ้าถึงขั้นติดคุกแบบ 1 ปี 7 ปีเงี้ย กูว่ามันเหมือนกับ มันใช้เป็นอะไรที่มันกลั่นแกล้ง มันทำลายชีวิตกันได้เลยขนาดนั้น มันก็อยู่ที่การใช้งานเอามาใช้ อยู่ที่การระบุเงื่อนไขอย่างที่พี่บ่งบอก ใช่ มันถึงจะว่า อื ควรมีหรือ ม ไม่ควรมีนะ โอเค เห็นตรงกันนะ ถ้างั้น คนทางบ้านอะ มองยังไง? คนทางบ้านมองแบบ ไปทางมีหรือไม่มีมากกว่า ส่วนใหญ่ น่าจะอยากให้มีมั้ง ที่เห็นมี กฎหมาย เยอะ ก็เข้าข้างวัตถุ สัญลักษณ์สมัยนี้ สรุปคือเรายึดติดวัตถุเหรอ? ถามว่าเรายึดติดวัตถุไหม? ก็ใช่ครับ แต่ผมว่า คุณอาจจะตีความสลับด้านนิดหนึ่ง คือมันเพราะว่าเรายึดติดวัตถุนั่นแหละ กฎหมายมันเลยต้องเข้าข้างวัตถุ ถ้าเราไม่ยึดติดวัตถุ กฎหมายนี้มันก็จะไม่เกิดหรอก เพ แต่ ราะ วว่่า า คนต้องลองนึกในมุมของคนเขียนกฎหมายดิ เพราะว่าคนเขียนกฎหมายมันคุยกันไงว่าแบบ เฮ้ย เชี่ย คนเราอะมันให้มูลค่ากับวัตถุนะ อา เพราะฉะนั้นน่ะ เราควรจะต้องเขียนกฎหมายป้องกัน ถูกเปล่า? แต่ถ้าแบบตอนเขียนกฎหมายแม่งแบบ มึงจะไปเขียนกฎหมายป้องกันทำไม? มันไม่มีใครสนใจ แบบวัดวาอารถูาม ก รูปปั้น ไม่มีใครสนใจ อั ไม่ นนี้ มี จ ก ริ ฎ ง หมายหรอก อันนี้จริง เออ ชัดเจน ก็ต้องมีไปก่อนที่มันจะฆ่ากัน อืม drama ต่อไป เรื่องต่อไป อันนี้ผมให้พี่บ่วงเป็นคนจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยแล้วกัน drama ประเด็นสำคัญ โลกแห่ง อา 5M ที่เราเคยพูดถึง โลกของการ role play เกมในตำนานนะครับ ในอาทิตย์ที่ผ่านมานี้มี drama ใหญ่ ผมว่าคนในวงการเกมน่าจะรู้กันเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าอย่าลืมว่าช่องเรามีคนที่แบบว่าไม่รู้อะไรเลยด้วยเกี่ยวกับวงการเกม เพราะฉะนั้นก็อาจจะพยายามอธิบายเรื่องนี้ให้คนที่ไม่เข้าใจเนี่ยพอเก็ตไปด้วยว่า 5M มีเรื่องอะไรอีกแล้วพี่บ่วง อะไรแบบว่ามีเรื่องเงิน ๆ ทอง ๆ เหรอ? หรืออะไรยังไงครับพี่บ่วง? อืม ก็คือตอนนี้เนี่ยที่มันมีประเด็นขึ้นมานะครับ คือสรุปง่าย ๆ สั้น ๆ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ตาม drama ก็คือมันมีเซิร์ฟเวอร์ 5M เซิร์ฟเวอร์หนึ่ง โดนคนแฉนะครับ แล้วก็เอาหลักฐานมาแปะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหลักฐานเนี่ยคือเชื่อถือได้มากแค่ไหน แต่ว่าอันนี้ผมเล่าข่าวก่อนแล้วกัน เอาหลักฐานมาแปะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยมีการเสกไอเทมให้กับกลุ่มคนบางกลุ่ม ทำให้ แจกไอเทมฟรี มีความได้เปรียบกลุ่มคนอื่น ๆ คนอื่น ๆ เนี่ย ถ้าจะได้ไอเทมโหด ๆ มาเนี่ย บางทีต้องเติมเงิน เพื่อที่จะเติมกาชาซื้อของ ใช่ไหม อืม หรือว่าต้องใช้เวลาของตัวเองเนี่ยเล่นเกมเป็นเวลานานเพื่อจะแลกมาซึ่งไอเทมในเกม ใช่ไหม อืม แต่ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้
ซึ่งศัพท์เกมเขาจะเรียกว่าเด็กเส้น เด็กเส้นคือเหมือนแบบว่ารู้จักเจ้าของเซิร์ฟอะหรือรู้จักแอดมินอะแอดมินเสกให้เลย อ่า แบบดีดนิ้วขึ้นมาให้เลยเหมือนแบบว่ามีพลังอะไม่ต้องไปนั่งฟาร์มหรือไม่ต้องใช้เงินจริงซื้อ มันก็เลยพอเรื่องมันแดงขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยเป็นที่พูดคุยถกเถียงกันเป็นวงกว้างเลย เพราะว่ามันก็เป็นเกมที่คนเล่นเยอะนะครับ ซึ่งก็ต้องย้ำก่อนว่าผมเองก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงหรือหลักฐานเนี่ยมันมีน้ำหนักมากแค่ไหนนะฮะ ก็เรียกว่าเราก็ฟังหูไว้หูก่อน ทีนี้หลายๆคนที่อาจจะไม่เข้าใจถึงคอนเซปต์ของการเสกหรือการแบบดีดนิ้วให้มีไอเทมขึ้นมาเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าตามปกติแล้วเนี่ยเกมออนไลน์ที่มันเป็นเกมที่เล่นกันหลายคนเนี่ยมันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์หลักใช่ไหมฮะแล้วมันจะต้องมีคนที่คอยดูแลเนื่องจากคนมันเล่นเยอะ คนดูแลเนี่ยก็เรียกว่ากันว่าเกมมาสเตอร์คือเป็นคนที่มีอำนาจในเกม แล้วโดยส่วนใหญ่แล้วเกมมาสเตอร์ก็จะมีอำนาจในการสามารถผลิตไอเทมในเกมขึ้นมาได้เลยทำได้ทุก โด อย ย่าง ที่คุณไม่ต้องไปเสียเวลาหามา อืม ไม่ใช่แค่ 5M ไม่ใช่แค่ GTA เกมอื่นๆแบบแร็กนาร็อกเกมที่คุณเคยได้ยินน่ะคาบาวเกมออนไลน์อะไรก็เสกได้หมดเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือโปรแกรมอะครับคุณแค่เขียนโค้ดใช่ไหมคุณเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดขึ้นมาให้แบบมันมีไอเทมในเกมมันก็ทำได้อุ้ยมีคุณจินโซบอกว่าอย่าลืมไปส่องโพสต์แถลงของทางเซิร์ฟล่าสุดด้วยนะครับพี่บวงเขามีแถลงแล้วเหรอทางเซิร์ฟอ่ะก็ด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นดราม่าที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานมันเลยอาจจะมีข้อมูลมาน้อยนะฮะอย่างที่บอกเนี่ยตอนนี้มันก็ยังแบบว่ามีคนพูดถึงเรื่อยๆมีคนเอาข้อมูลมาใส่เพิ่มเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วันที่เราสามารถสรุปข้อมูลได้ทั้งหมดแต่ผมเล่าเกริ่นก่อนแล้วกันก็คือพี่บิ๊กว่าไงคือผมอยากจะเสริมให้เผื่อกับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการเกมเป็นแบบพี่ป้านาเข้าใจอย่างนี้นะผมเคยเล่าเรื่อง 5M ไปแล้วมันเป็นโลกในเกมอะที่คนรุ่นใหม่เนี่ยแม่งไปสร้างกันไว้แล้วมันใช้กันเหมือนชีวิตจริงๆเลยคือแม่งมีเมืองแม่งเดินกันไปกันมาแม่งมีสังคมมีอาชีพมีหน้าที่การงานแล้วก็มีการเก็บหอมรอมริบเก็บเงินของมึงอะเพื่อที่เอาไว้ใช้แล้วการที่โลกเสมือนโลกจำลองนั้นอะมันจะได้รับความนิยมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของเกมมาสเตอร์ว่าคุณเป็นคนน่าเชื่อถือแค่ไหนที่จะไม่ทำให้โลกเนี้ยมันไม่ได้มีคนโกงหรือว่ามีคนคอร์รัปได้ทุกอย่างมันจะได้แบบว่าแฟร์ไงว่าการที่คุณจะสร้างบ้านหรือซื้อรถให้ตัวเองได้เนี่ยมันมาจากน้ำพักน้ำแรงจากการลงแรงของคุณในการไปทำงานในเกมต่างๆนะซึ่งไอเกมโรลเพลย์พวกนี้เนี่ยคนมันเอาตัวเองเข้าไปจุ่มอยู่ในนั้นอะไอ้ชี่คือมันจุ่มกันเป็นปีอะมันไม่ได้แบบว่าเล่น2 วัน 3 วันเหมือนเราเล่นเกมธรรมดาคือมันใส่เวลาชีวิตมันใส่พลังกายแล้วหลายคนเนี่ยก็ใส่พลังเงินลงไปด้วยคืออย่างว่านเมื่อวานว่านบอกว่าตัวว่านเองนี่ประมาณ100,000แต่ว่ามันไปเกือบแสนถ้าเป็นคนที่มันแบบว่าหนักๆเลยก็มีหลักล้านจนถึง10 ล้านเลยก็คือเนี่ยแค่จ่ายเงินซื้อบ้านกับรถที่เอาไว้ขับในเกมโกโก้เอาไว้อวดคนในคอมมูเราอันเนี้ยคือผมอยากให้เข้าใจว่ามันมีโลกเสมือนที่มันพยายามจะอิงเงินจริงๆอะไรอย่างนี้แล้ววันดีคือดีมีคนพิมพ์เงินแจกประมาณนี้มันคือกลายเป็นว่าคนที่เป็นคนในคอมมูแล้วเขารู้สึกว่าการมีชื่อหรือการมีวัตถุอยู่ในโลกใบนี้มันต้องลงใจลงแรงนะพอมันรู้ว่ามีคนโกงมันก็ทำให้หลายคนออกมาโพสต์ Facebook เมื่อวานประมาณเหมือนกับว่าหลายๆคนนะกูอ่านนะเหมือนโดนทิ้งไงพี่บงความรู้สึกมันโดนหักอกเลยวัยรุ่นฮาฟประมาณนี้ซึ่งเท่าที่ผมไปอ่านมาเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะแต่ว่าหลายคนบอกเลยบอกว่าโอ้ไอพวกโลเพเกมโลกเสมอพวกนี้มันเสกทุกเซิร์ฟอันนี้จริงไหมพี่บงหรือว่าเป็นการใส่ความหรือมันจะพูดยังไงเรื่องนี้เอางี้ดีกว่าพี่บิ๊กผมจะไม่พูดว่าเสกทุกเซิร์ฟแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าไม่ใช่แค่ GTA ด้วยมันคือเกมออนไลน์ทุกเกมอ่ะพี่บิ๊กเพราะคอนเซ็ปต์มันคือคอนเซ็ปต์เดียวกันอย่างที่ผมบอกถ้ามันมีคนที่เป็นเจ้าของเกมอ่ะมันมีอำนาจอ่ะมันจะเสกอ่ะมันก็สามารถทำได้หมดทุกเกมแล้วคำถามก็คือถ้าสมมุติว่าพี่บิ๊กเป็นเจ้าของเกมพี่บิ๊กจะไม่เสกเหรอโดยเฉพาะว่าถ้าเกมพี่บิ๊กคนแม่งเล่นเยอะมากอ่ะมันไม่มีใครรู้ว่าพี่บิ๊กเสกนึกออกปะคืออันเนี้ยถ้าพูดถึงว่าเราจะรู้ได้ไงว่าคนแม่งเสกของอ่ะมันต้องดูที่สเกลของเกมว่าคนมันเล่นเยอะแค่ไหนคนมันเล่นเยอะสเกล
เศรษฐกิจมันก็จะเยอะมาก อืม นึกภาพว่าถ้าคนเล่นเกมเราล้านคน อันนี้ผมสมมติตัวเลขนะ เศรษฐกิจในเกมมันใหญ่มาก เราเสกของขึ้นมาชิ้นหนึ่งมันก็คือของ1ในล้านนึกออกปะ ใช่ ความหมุนเวียนของเศรษฐกิจเนี่ย คนแม่งแทบจะไม่รู้เลยว่าเราเสกของชิ้นนี้ขึ้นมา นอกจากว่าเราจะเสกของที่มันมีชิ้นเดียวในเซิร์ฟเวอร์ แล้วเราไม่สามารถหาได้ อันนี้มันก็ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยเสกทุกเกม อาจจะเป็นคำพูดที่มันก็ดูเหมารวมเกินไป และไม่มีหลักฐานแบ็กอัพ แต่ว่าถ้าพูดกันตามแฟกต์มันก็ไม่แปลก ถ้าสมมุติว่ามันจะมีการเสกกันทุกเกม เพราะว่ามันไม่มีใครจับได้มันเหมือนแบบพี่บิ๊กอยู่เหนือกฎหมายมันเหมือนแบบนั้นคือผมก็ไม่ได้จะบอกว่าพี่บิ๊กจะทำหรือไม่ทำแต่ว่าพี่บิ๊กมีความสามารถจะทำแค่นั้นเอง นี่คือแฟกต์ใช่ก็แล้วอีกประเด็นที่มันเป็นเรื่องที่มันต่อเนื่องมาก็คือว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการแจกของว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมยังไงทำเกินไปไหมแต่มันคือที่ฟังจากว่านเล่านั่นก็คือคนที่เปิดเซิร์ฟเนี่ยเป็นคนที่ว่านชื่นชมในอดีตก่อนหน้านี้เคยไปต่อว่าคนอื่นว่าเอ้าทำไมมึงเสกของเซิร์ฟมึงอะไรอย่างนี้แต่ว่าตัวเองเปิดเซิร์ฟตัวเองโดนแฉว่าอะไรประมาณนี้มันก็เลยอาจจะมีความผิดหวังในฐานะของคนที่ติดตามอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือในมุมของว่านที่ว่านเล่าใช่ไหมมันก็แค่นี้อันนี้ผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เล่น 5M ผมไม่รู้เรื่องราวในคอมมูนิตี้เท่าไหร่ไงผมก็จะรู้ในฐานะของคนที่ตามแบบว่าในคนนอกเฉยๆคือข้อเท็จจริงก็คือผมไม่ทราบว่าไอประเด็นดราม่าในปัจจุบันเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ที่กำลังถูกพูดถึงกันอยู่เนี่ยใครเป็นคนเสกคืออย่างที่ผมบอกคนที่เป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์มันก็มีอำนาจแต่มันไม่ใช่คนที่เป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียวบางทีคือเซิร์ฟเวอร์มันใหญ่คนที่เป็นเจ้าของดูแลไม่ไหวเขาอาจจะไปจ้างแอดมินหลายๆคนมาแล้วเขาก็จะมอบอำนาจให้แอดมินซึ่งถ้าแอดมินแอบเสกบางทีเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ก็อาจจะไม่รู้คนมันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้บอกว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีการพูดถึงว่ามีคนใช้อำนาจเสกนะแต่ผมไม่รู้ว่าใครเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ดราม่าก่อนหน้าอีกอันนึงก็คือมันเคยมีเจ้าของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นด้วยคือเขาไม่ได้เล่นแค่เซิร์ฟเวอร์ตัวเองไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นแล้วเซิร์ฟเวอร์ที่เขาไปเล่นมีการเสกของแล้วเขาก็ไปโวยวายว่าแบบเฮ้ยเซิร์ฟมึงเสกของได้ไงจนเซิร์ฟนั้นเนี่ยมีดราม่าคนด่าแล้วก็ปิดตัวไปแต่ตอนนี้มันถึงคิวเซิร์ฟเวอร์ของเขาแล้วไงที่ดราม่ามันมามีการแฉว่าเสกแต่อย่างที่บอกไม่รู้ว่าใครในเซิร์ฟเสกคือผมไม่รู้พอเราคุยกันแบบนี้เนี่ยคนที่มันไม่ได้อยู่ในโลกเกมเนี่ยผมจินตนาการเขาจะนึกว่าทำไมพวกมึงจริงจังซีเรียสกันงี้แต่ว่าผมอยากจะอธิบายให้กับพี่ๆหรือเพื่อนๆฟังที่ไม่ได้เล่นเกมว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่เล่นเกมแล้วนะไอโลซาเมนมันมีเงินอยู่ในนั้นหมุนเวียนเป็น10ล้านเป็น100 ล้านนะเว้ยมันเป็นธุรกิจเว้ยคือผมต้องบอกว่ามันก็คืองานอดิเรกงานหนึ่งอะแหละถ้าสมมุติว่าใครที่สงสัยว่าแบบเฮ้ยทำไมคุณเอาเงินไปลงในเกมผมแค่อยากจะบอกว่าคุณก็ลองนึกถึงงานอดิเรกของคุณในชีวิตที่คุณเอาเงินไปลงที่คนอื่นเขาไม่เห็นคุณค่ามันจะมีกันทุกคนอย่างเช่นคุณไม่ได้เป็นคนชอบเล่นเกมแต่คุณชอบตีกอล์ฟคุณก็แบบว่าไปซื้อถุงมือไปซื้อไม้กอล์ฟแพงๆใช่ไหมสำหรับผมเนี่ยผมก็ต้องพูดตามตรงว่าผมไม่ได้ตีกอล์ฟผมไม่ได้เห็นมูลค่าตรงนั้นผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเอาเงินไปลงทำไมแต่สำหรับคุณมันมีมูลค่านึกออกไหมทุกคนมันมีฮ็อบบี้ทุกคนมันมีสิ่งที่อยากจะทำในยามว่างอยากจะคลายเครียดแล้วก็ลงทุนกับมันถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ชอบวาดรูปถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำเป็นอาชีพไม่ได้เป็นศิลปินแต่คุณก็ชอบที่จะแบบไปซื้อสีคุณภาพดีๆมาลงทุนกับมันก็คืองานอดิเรกงานหนึ่งครับสำหรับใครที่อาจจะแบบว่ามีอายุแล้วไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมถึงเอาเงินมาลงกับเกมโดยเฉพาะว่าถ้างานอดิเรกของคุณเนี่ยมันมีกลุ่มคนที่มีงานอดิเรกแบบเดียวกันมารวมตัวกันมูลค่าก็จะยิ่งเยอะใช่ไหมฮะคือสุดท้ายแล้วมูลค่าของสิ่งต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับที่เราเคยเรียนในเศรษฐศาสตร์แหละก็คือดีมาซัพพลายอุปสงค์อุปทานก็คือความต้องการซื้อความต้องการขายสิ่งหนึ่งมันจะมีมูลค่าขึ้นมาได้มันก็คือคนมันต้องการคนมันอยากได้แล้วเกมเนี่ยคนมันมาเล่นเยอะไอเทมในเกมเนี่ยมันหายากคนมันก็อยากได้เยอะราคามันก็ขึ้นก็เป็นเรื่องปกติครับมูลค่ามันก็ขึ้นกูจำได้ว่าไอตอนยุค 5M หรือพวกเกมโรลเพลย์มันบูมอ่ะมันมีข่าวที่แบบว่าเด็กขโมยตังค์พ่อเอาบัตรเครดิตไปรูดแม่
กูจำได้ อืม มันมีครอบครัวหนึ่งที่พ่อแม่เข้าไปตบลูกตัวเองในร้านเล่นเกมอ่ะมันใช้เงินพ่อแม่ประมาณแบบ1.3 ล้านอะไรประมาณเนี้ยผมจำตัวเลขไม่ได้นะแล้วประมาณว่าหมดอ่ะที่พ่อแม่เก็บมาทั้งชีวิตไอ้เหี้ยได้เอาไปเปย์หมดอ่ะเนี่ยก็คือมาจากไอ้โลกพวกนี้แหละเพราะว่ากูไม่เข้าใจว่าทำไมคนมันถึงเอาเงินไปลงได้ขนาดเยอะขนาดนั้นวะพี่บุ๋มกูแม่งคือกูไม่เคยเล่นกูก็ไม่เห็นภาพนะพี่บุ๋มเคยแตะอยู่หน่อยนะ ใช่ก็สุดท้ายมันอย่างที่บอกแหละ โอ้งานอดิเรกอะครับ คุณค่าทางใจบางทีมันก็ตีมูลค่าเป็นเงินยาก อืม คนที่เขามีเงินเยอะเขาก็สามารถจ่ายได้เยอะ อืม ไม่ว่าจะกับเกมหรือกับอย่างอื่น ใช่ไหม อืม บางเอาเงี้ยเศรษฐีเงี้ยซื้อเรือยอชต์มาแบบลำละ1,000,000,000 อืม ปีหนึ่งได้ขึ้นเรือกี่ครั้งอะ อืม แต่เขามีเงินไง แล้วเขาก็แบบชอบไลฟ์สไตล์ของเขาอยากแบบมีเรือยอชต์มันก็คนทั่วไปอาจจะมองว่าแบบมึงโอ้โหใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย หรือแบบผู้หญิงซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม อืม กระเป๋าผ้าจากตลาดนัดถุงแล้วไม่กี่บาท มันก็เป็นกระเป๋าใส่ของได้เหมือนกันทำไมต้องเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมทำไมต้องแบบใบละแสนใบละล้าน อ้าวใบ มันก็คือ จากใบตลาดนั้นมันคัน มูล อ่ะ ค่า เขาบอกมันคันอ่ะพี่บวง ก็นั่นน่ะ ถือแล้วมันคัน แต่คนที่ไม่เข้าใจมันก็คือไม่เข้าใจไง อ่า เพราะฉะนั้นอยากจะย้ำว่าสุดท้ายแล้วมูลค่าของมันก็อยู่ที่ความต้องการของคนแต่ละคน ถ้าคุณไม่ต้องการ ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะไม่ต้องการ พี่บวงคิด มันก็ ว่า ยังมีคนที่ต้องการ พี่บวงคิดว่าอุตสาหกรรมโลกโรลเพลย์เนี่ย เทียบกับในอดีตตอนที่ยุคไนท์ยังเล่นอยู่อะโอ้โหกูเคยไปกดย้อนดูไนท์เล่นไม่รู้กี่ปีนานมากตอนนั้นถ้าเรียกว่าพีคเนี่ยตอนนี้เนี่ย มันถ้าเปรียบเทียบแบบมันโตขึ้น หรือมันทรงๆไอ้โลกโรลเพลย์มันไปยังไงตอนนี้มึงพอจะ โต ทราบ ขึ้น ไหม เยอะ ถ้าจะเทียบกับยุคนั้นนะยุคนั้นนี่คือเรียกว่าเป็นยุคบุกเบิกเลย ไอ้ ยุคนี้นี่คือโตแบบโตขึ้นเยอะ คือยังลืมมันยังเล่นกันแบบติดหนักๆแล้วก็เงินก็ยังหมุนสะพัดอย่างนี้อยู่เหรอไอ้พวกเซิร์ฟเวอร์ที่แบบเถื่อนไม่ได้ แบบว่าตัวเจ้าของเกมเดฟเขาปล่อยเองก็แบบเงินหมุนเยอะอย่างนี้เลยเหรอพี่หวง เงินหมุนเยอะเงินหมุนเยอะ ชี้ระวังไว้นะฮะ อืม พ่อแม่พี่น้องมีลูกเล่นเกมโรลเพลย์นะถ้าเกิดว่าหาเงินได้เองแล้วก็เรื่องหนึ่งแต่ว่า ถ้าเป็นพี่บวงก็ขโมยเงินพ่อเมื่อก่อนพี่บวงจะเป็นสไตล์ขโมยเงินพ่อใช่ไหม ใช่แต่ว่าผมอันนี้คืออาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของผมก็คือ ผมไม่เคยขโมยเงินพ่อมาเติมเงินในเกมนะ ขโมย ผมขโมยมาเพื่อ ซื้อชั่วโมงเล่น ซื้อเวลาซื้อชั่วโมงเล่น เพราะผมรู้สึกว่า คือพ่อผมก็ไม่ค่อยมีเงิน ผมขโมยมาก็ได้นิดนึง อ่า กูเอาเงินไปซื้อชั่วโมงเล่นเกมดีกว่าเอาเงินไปเติมเพราะกูเอาเงินไปเติมปุ๊บกูไม่มีเงินเล่นเกม ยังมีจริยธรรมในจิตใจนะพี่บวงเนี่ยถือว่าเป็นคนดีนะ ก็ไม่เชิงหรอกก็คือแบบว่ากูปล้นมาได้แค่นิดเดียวอ่ะเหมือนแบบมึงเป็นโจรแล้วมึงปล้นมาได้20 บาทอ่ะมึงก็เลือกเอาว่า มึงอยากจะเอาไปซื้อทองหรือมึงอยากจะแบบแดกอ่ะ มึงหิวอ่ะ เฮ้ยพี่บวง มึงนึกออกปะ นี่คุณแม่ฟังอยู่นะเนี่ย ก็คุณแม่เขาก็รู้ รู้ว่าพี่บวงขโมยเงินอ่ะ โอ้รู้ดิคือมึงคิดดูว่ากูเป็นเด็กที่โง่แค่ไหนอ่ะ กูไม่มีตังค์ อ่ะ แม่กูเปิดร้านขายของกับพ่อกูใช่ไหม อ่ะ พ่อกับแม่เปิดร้านขายของช่วยกัน อืม แม่กูต้องไปซื้อของพ่อกูต้องออกไปกินข้าว ให้กูดูร้านเอากระเป๋าเงินไปที่กู แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงจะกลับมา แล้วก็จะให้เงิน20 บาทไปเล่นเกม ตอนกูไปเล่นเกมกูหายไป4 ชั่วโมงอ่ะ ไปพร้อมกระเป๋า ทั้งที่แม่กูรู้ว่ากูไม่มีเงิน แล้วก็ให้เงินกูมาแค่20 บาทเพื่อจะเล่นเกมชั่วโมงเดียว ชัดเจนนะ มันก็คือเด็กโง่ป่าวะคือพ่อแม่มึงจะโง่แค่ไหนก็ต้องรู้อะว่าแบบอ้าวไอ้เฮียแล้วอีก3 ชั่วโมงมึงเอาเงินที่ไหนมาเล่นนะ เอ้า ก็ควักกระเป๋าเงิน ก็ ที่ อาจ เขาให้ไง อาจจะไปเดินเล่นเตะบอลกับเพื่อนก็ได้ไม่ได้อยู่ร้านเกมตลอด4 ชั่วโมงก็ไปไม่ได้พี่บวงใช่ปะ ก็ตอนชั่วโมงที่ 4แม่กูเดินเข้าร้านเกมมายังเห็นกูนั่งอยู่หน้าคอม ชัดเจนนะ โอ้ยยังจำได้อยู่เลยอะแม่กูเดินมาหยิกหูอ่ะแล้วก็ตบหัวทีนึงอ่ะแล้วก็ตะโกนลั่นร้านเกมเลยแบบ ต้องให้กูแปะหน้าร้านเกมเลยเหรอเอารูปมึงมาแปะเลยเหรอว่าหน้าตาแบบนี้อะห้ามเข้าร้านเกม แล้วกูก็เดินคอตกกลับบ้าน เอาจริงๆพี่บวง ถ้ามันเป็นยุคสมัยนี้นี่ดราม่านะดราม่าไหม ดราม่าเลยเหรอ เอ้าทำร้ายจิตใจเด็กนะแต่ว่ารุนแรงนะแบบโอ้โหลูกบวงแม่งแบบซึมโตมาเป็นจอมมารน่ะมันแบบเป็น แต่ว่า แผลในใจ กูผิดนะกูทำผิดไง เหรอ ตอนนั้นกูก็ไม่ได้รู้สึกว่าอับอายอะไรกูก็สำนึกผิดว่ากูทำผิดอ่ะ อ๋อพี่บวง กู ก็ ขโมยเงินแม่มาเล่นเกม พี่บวงมอบใช่ไหมก็เรียกว่าเราก็รู้ว่า อืม เราผิดอ่ะแม่งดีนะ อืม อืมสวัสดีคุณแม่บวงนะฮะอ่า ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะอันนี้คือผมเล่าเป็นอุทาหรณ์นะคือพอมันก็เป็นเรื่องที่มันน่าอายไง อ่า สุดท้ายแล้วเราก็แบบอับอายนะโหแบบคนได้ยินทั้งร้านเกมอ่ะ ประวัติเด็กเฮียนะ อืม ผมเคยถ้าเกิดคุยเรื่องขโมยของแล้วผมเอามาแชร์ด้วยถือว่าได้แฟร์ๆไปเลย
ชีวิตนี้ผมก็เคยขโมยของเหมือนกันแล้วผมก็โดนจับได้ แล้วมันก็เป็นบทเรียน เออ ให้จำมาจนวันตายเลยพี่บวงคือแบบมัน อืม อายมากเลยสถานการณ์ตอนนั้นผมเรียนอยู่โรงเรียนวิทยาลัย ตอนนี้ปิดตัวไปแล้วเจ๊ง อืม หน้าโรงเรียนก่อนเข้าเนี่ย มันจะมีไอ้พวกร้านขายขนมกล่องที่มันจะเป็นกล่องละ5 บาท ข้างในเนี่ยมันจะมีขนมโง่ๆที่ไม่มีใครกิน แต่ว่าเขาซื้อกันเพราะว่าเขาต้องการการ์ดข้างใน อืม ตอนนั้นนี่การ์ดนี่เป็นตัวบ่งบอกฐานะ ถ้าบอกมึงมาแล้วการ์ดมึงเป็นปึกๆนี่คือ วันนี้มึงยืนยาวๆตอนเที่ยงไม่มีใครเอามึงลงแน่นอน มึงมีเวลาเล่นกับคนทั้งวัน แต่ว่าแม่กูให้เงินกูมาโรงเรียนอะวันละ10 บาท อืม 5 บาทซื้อนมหรือขนมปังหมูหยองได้ อีก5 บาทซื้อได้กล่องเดียว อืม มันเหมือนแบบเราชีวิตเรามันจนนะพี่วงไอ้เชี่ยมันแบบได้ กล่องหนึ่งมันมีการ์ดอยู่แบบ4-5 ใบเล่นแป๊บเดียวมันก็หมดแล้ว ผมก็เลยใช้เทคนิค ตอนนั้นน่าจะประมาณป .2 ไปก่อนที่จะเข้าโรงเรียนเนี่ยผมก็จะเข้าไปชุลมุนพอมีเด็กมันเข้ามาเยอะปุ๊บเนี่ยกูรอจังหวะที่ป้ามันเผลอเนี่ยกูเอานิ้วก้อยแหย่เข้าไปในร่องกล่องคือกล่องมันก็แบบเป็นกล่องกระดาษโง่ๆอ่ะกูเอานิ้วก้อยแหย่เข้าไป แล้วก็ไปเขี่ยไอ้เฉพาะการ์ดออกมา แต่ว่าขนมอ่ะยังอยู่ข้างใน แล้วกูทำกันทุกกล่องเลยพี่บวงเฮี้ยไหมมึงว่าเร็วไหมความเร็ววะ ไรเหี้ยกูทุกกล่องอะ ทำเป็นเดือนพี่บวงทำจนวันหนึ่งมันเริ่มเหลิงมันนึกว่ามันทำได้เรื่อยๆ มันไม่มีใครจับได้แล้ว แต่กูบอกให้ว่ามันมีคนไปร้องป้าแล้วว่าซื้อของป้าข้างในไม่มีการ์ดไอสัตว์ป้ามันก็รู้ตัววันดีคืนดีป้ามันก็เฝ้า แล้วกูไปเขี่ยป้ามันพุ่งออกมาจากนอกร้านจับกู แล้วก็พากูไปสถานีตำรวจหน้าปากซอยตรงสาทรอ่ะจูงกูไปคนเดียวแล้วก็บอกว่าเธอติดคุกแน่เธอติดคุกแน่ประมาณเนี้ยแล้วคือกูตัวเล็กไอ้พวกกูก็เดินร้องไห้ยับเลยแบบว่าชิบหายแล้วชิบหายกูแล้วเชื่อกูจะไม่ทำอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเดินไปก็ไม่เจอตำรวจ แล้วก็เหมือนคุณป้าก็เดินกลับมาส่งเหมือนประมาณว่าหลอกให้มึงกลัวให้มึงแบบมีบทเรียนอ่ะ แล้วกูก็กลัวมากเลยว่าเขาจะเอาเรื่องไปบอกแม่ตอนนั้นก็บอกมาคราวหน้ามารับนะไปรับหลังโรงเรียนนะไม่ต้องมาหน้าโรงเรียนแล้วนะแบบไม่อยากออกไปหน้าโรงเรียนอะไรเงี้ยก็นั่นก็คือเป็นเหตุผลที่เราได้เข้าใจความรู้สึกของการกระทำผิดเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่เข้าใจว่าอะไรคือขโมยพี่หัวใจเราคือhow to get more cards for me bro นั่นคือวิธีการคอมโบกูมันคิดแค่นี้เด็กโง่มันยังเป็นเด็กโง่อยู่เป็นเด็กโง่ก็โหความรู้สึกการโดนจับได้มันยังมาถึงทุกวันนี้พี่ผมคือเอาจริงๆนะเรื่องพวกนี้แม่งพูดยากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมนุษย์หรือสัตว์มันมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันไม่สามารถส่งต่อประสบการณ์หรืออารมณ์ความรู้สึกที่เราเจอได้นึกออกป่ะคือต่อให้เนี่ยผมกับพี่บิ๊กจะมานั่งเล่าให้ฟังแล้วแบบคนฟังอาจจะมีน้องๆที่แบบว่าอายุสักแบบว่า10 ขวบเงี้ยเขาไม่เข้าใจหรอกว่าสถานการณ์นั้นเนี่ยมันรู้สึกยังไงจนกว่าเขาจะได้เจอเองแต่ว่าสั่นขาสั่นเลยอันนี้ผมอยากจะบอกว่าคนที่อายุยังน้อยอย่างหนึ่งนะว่าตอนนี้คุณอาจจะไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าอย่างหนึ่งเลยที่ผมว่ามันเป็นตัวตัดสินเลยนะว่าคุณจะผมไม่ใช้คำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วกันแต่ผมจะใช้คำว่ามันจะเป็นตัวตัดสินว่าชีวิตของคุณน่ะมันจะก้าวนำคนอื่นไปได้ไกลแค่ไหนมันคือการที่คุณน่ะมีความสามารถในการฟังประสบการณ์ของคนอื่นแล้วเอามาปรับใช้ได้จริงๆนึกออกปะคือการที่คุณฟังผมกับพี่บิ๊กเล่าแล้วว่าเราเนี่ยเคยทำผิดในตอนเด็กแล้วมันรู้สึกแย่แค่ไหนถ้าคุณสามารถเอาสิ่งที่ผมกับพี่บิ๊กพูดไปปรับใช้ได้แล้วคุณไม่เลือกที่จะทำมันผมบอกเลยว่าในชีวิตคุณเนี่ยมันจะก้าวพัฒนาไปไกลกว่าคนอื่นมากเพราะคุณจะได้เปรียบคนอื่นแล้วคุณไม่ต้องเสียเวลาชีวิตของคุณเองไปทำในเรื่องที่มันผิดพลาดแล้วเรียนรู้ด้วยตัวคุณเองแต่คุณใช้เวลาของคนอื่นในการเรียนรู้นึกออกใช่ไหมใช่ใช่มันก็อันนี้ก็อยากจะเล่าไว้เป็นอุทาหรณ์ถือว่ามาแบ่งปันกันก็โลกของวัยรุ่นไทยครับก็เจริญเติบโตมากมายแต่ก็มีข่าวว่าโอ้โหนี่คนไทยเด็กวัยรุ่นไทยหนีสังคมไทยอันโศกเศร้าอันโหดร้ายเข้าไปในเกมแล้วมึงยังต้องเข้าไปเจอดราม่าในเกมอีกตอนนี้ก็คือไม่มีที่ยืนแล้วยิ่งก็ต้องออกมาอยู่โลกของความเป็นจริงไปที่ไหนก็มีแต่คอร์รัปชันนะก็แบบเซ็งแซดแต่ก็เป็นธรรมดาฮะโลกมันเพิ่งพัฒนาผมว่าอย่างที่บอกมันเป็นอะไรที่ยากมากที่ไอ้รูปแบบการโรลเพลย์มันจะไม่โตผมนึกไม่ออกเลยว่ามันจะไม่โตไงพี่บุ๋มเพราะว่า
ด้วยไอเดียมันมันสำเร็จอยู่แล้ว ยิ่งแบบว่าไอคนคุมเกมมาสเตอร์ยิ่งทำให้มันมีความมาตรฐานความน่าเชื่อถือมากแค่ไหนนะแม่งจะยิ่งแบบเป็นอีกโลกใบหนึ่งที่สามารถทำเงินได้ พี่วงไอโลก 5M ทุกวันนี้เนี่ยมันนอกจากเติมเงินเข้าไปแล้วเนี่ยมันเอาเงินออกมาได้ไหมมันหากำไรกันได้ไหมหรือว่าเขาไม่ทำกันแบบนั้นเขามีแต่เติมเข้าไปอย่างเดียว ส่วนใหญ่อะ ก็มีคนฟาร์มเงินในเกมเอามาขายนะเป็นเงินจริง ซึ่งจริงๆมันก็ทำกันมาทุกเกมอยู่แล้ว มันก็เหมือน แลกก็มี ตั้งแต่ แลก รุ่นเราที่แบบว่าฟาร์มเงินแลกมาขายอ่ะ มันก็มีทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าคนเล่นเกมสร้างรายได้มันก็ทำได้ คำถาม มันสามารถยึดเป็นทุกวันนี้ ณ เวลานี้ 2026 มันสามารถยึดเอาเป็นอาชีพเลี้ยงชีพได้ไหม หรือมันไม่พอ มันเป็นแค่ ได้ทำได้ ทำได้แล้วนะ หาเงินในเกมมา ไม่ แลก จำ เป็ เป็น น จ ต้ ริ อง ง เป็นไม่จำเป็นต้องเป็นเกม GTA 5M Role Play ก็เกมออนไลน์ทุกเกมอ่ะที่มันมีคนเล่นอ่ะ เมื่อไหร่ที่มันมีคนเล่นก็คือมันมีความต้องการ พอมันมีความต้องการคือคุณก็เป็นคนขายได้ไง มีความต้องการซื้อ อืม เอาเบี้ยอย่างเงี้ยคุณไปแต่ว่าพูดถึงเอาเบี้ยก่อนแล้วกัน คือคุณฟาร์มเงินในเกม คุณก็ไปประกาศขาย ใครอยากได้ก็มาซื้อ ก็ตามอัตราไป แต่ละเกมก็จะมีอัตราแลกหน้าล็อกอะไรพวกเนี้ย อืม ทุกอย่างมีหมด แต่ว่าแน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะบริษัทเกมเขาจะออกกฎของเกมว่าห้ามขายเป็นเงินจริง อืม จับได้โดนแบน เพราะว่าการทำแบบนั้นมันก็ทำให้เศรษฐกิจในเกมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม มันก็จะเป็นผลกระทบต่อตัวบริษัท แต่ส่วนใหญ่คนมันก็จะทำอ่ะ เพราะมันไม่ได้ผิดกฎหมาย มันแค่ผิดกฎเกม โดนจับได้ก็โดนแบน ก็ช่างแม่งกูก็ทำ อื คนมันจะหาทางหาเงินมันก็ทำทุกทางล่ะ เข้าใจแล้วครับ ไปข่าวต่อไปนะพี่บวง หรือว่าพี่บวงมีอะไรจะเติมไหมเรื่องของฮาฟูดลองน้องว่านเขียนบทความยาวยืด คือก็ เรื่องนี้สุดท้ายแล้วมันก็ยังอย่างที่ผมบอกนะ มันยังมีข้อมูลใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ ผมก็ยังไม่รู้ว่าข้อเท็จจริง หมายถึงว่าคนที่ทำจริงๆเนี่ยมีใครบ้าง ใครได้ประโยชน์บ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าพูดโดยรวมอ่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ คือเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันมี แต่ว่าบางทีพอเราเรียกว่าความจริงมันถูกเปิดเผยเราก็รับไม่ได้นะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่มันน่าเกลียดไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม อะไร คือการที่พี่บิ๊กลองนึกภาพว่าทุกคนเนี่ย ที่เขาเล่นเนี่ยเขาเติมเงินมาเล่น อืม แล้วมีอยู่กลุ่มหนึ่งไม่ต้องเติมเงิน แต่ว่ามีคนเสกของมาให้เล่น อืม แล้วพอเสกมาปุ๊บมึงได้เปรียบคนอื่น มึงก็ไปไล่ฆ่าคนอื่นหมด อ่ะ แล้วคนอื่นโดนฆ่า กลายเป็นว่า อยากเอาชนะ คนอื่นก็ต้องเติมเงินหนักขึ้นไปอีก มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกแล้ว แต่ทำแบบเนี้ยมันกลายเป็นว่า เฮ้ย มึงหลอกปล้นไกลๆเปล่าวะ ล่อให้เอาเงินเข้ามาเรื่อย เพราะพี่บิ๊กลองนึกภาพว่า ถ้าสมมุติว่า คนในเซิร์ฟแม่งเติมเงินกันคนละ100 บาท ทุกคนก็ของใกล้ๆกันใช่ปะเฉลี่ยมันก็ตีกันก็มีชนะบ้างมีแพ้บ้าง แต่ว่ามันกลายเป็นว่ามันมีอยู่กลุ่มหนึ่งแม่งมีของเทพขึ้นมา แล้วไปตีกับใครก็ชนะหมดเลย คนนั้นก็จะเริ่มแบบ เอาไป เฮ้ย 500 เชี่ย แล้ว กูจะชนะกลุ่มนี้ทำไมกูต้องเติม500แล้ว กูต้องเติม1,000แล้ว เพื่อที่จะเอาไปชนะกลุ่มนี้ เนี่ยมันกลายเป็นว่า อันนี้เนี่ยมันเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่า ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ แต่ก็ ก็เป็นสิ่งที่ผมก็ไม่รู้ว่าในมุมของกฎหมายมองยังไง หรือในมุมของสังคมมองยังไง อันนี้คือเราก็มานั่งคิดกันดู ผมก็ไม่รู้ เพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าทางคนที่โดนกล่าวหาออกมาชี้แจงแล้วนะ ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่ามีมูลมากน้อยแค่ไหนปฏิเสธอะไรยังไง แล้วค่อยมาอัปเดตกันเพิ่มเติมอันนี้เราก็ไม่ทราบ แต่ก็โลก 5M มันผมไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าผมก็มีความสนใจอยู่ไกลๆเพราะรู้ว่าถ้าโดดเข้าไปนี่ติดแน่นอนก็ไม่เข้าไปดีกว่า อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวสะเทือนใจของผมนะสำหรับผมไม่รู้ว่าคนอื่นสะเทือนใจหรือเปล่า คือข่าวนักการเมืองที่ภาคใต้ถูกยิง แบบว่าเผาขนแบบว่าประเจิดเลยพี่วงเห็นไหม อันนี้ไม่เห็นข่าวฮะ มันจะผนวกกับเรื่องของพี่แยมถาปนีสรุปเอาแบบสั้นๆรวดเร็วเลย คืออาทิตย์ที่ผ่านมามันมีเคสกรณีของนักการเมืองสสนาราธิวาสพรรคประชาชาติ ถูกยิงเสียชีวิต น่าจะแบบว่าโจ่งแจ้งใช้คำนี้เลยแล้วกัน แล้ว
สิ่งที่มันช็อกมากที่สุดตอนที่กูอ่านข่าวนะ ก็คือ อืม พอไปจับคนร้ายได้อะคนร้ายเป็นร้อยเอก อันนี้คือประเด็นหนึ่ง ประเด็นสอง รถที่ใช้ก่อเหตุเป็นรถราชการในสังกัดกอรมนภาค 4กอรมนนี่ก็คือเป็นเหมือนทีมแก๊งเขาเรียกว่าอะไรที่เขาเรียกกันว่า IO รัฐบาลอะไรวะเนี่ย IO ทหารอะไรอย่างเงี้ยที่มีปัญหาอยู่ เขาบอก บ่ ว่า อยครั้ง คนโดนยิงไม่ตาย ไม่ตายเหรอ เขาบอกคนโดนยิงไม่ตาย รอดเหรอ รอด ขอโทษครับ แก้ข้อมูลผิด โดนยิงแต่ไม่ตาย โดนจับได้ แล้วก็พบว่าใช้รถราชการ ทีนี้พอพี่แยมถาปนีเป็นคนพูดเรื่องนี้ไปปุ๊บ มันไปเกิดเป็นดราม่าสอง ก็คือพี่แยมโดน IO ลุมถล่ม อยู่ดีก็มีภาพ AI ทำเป็นพี่แยมเป็นเหมือนมุสลิมมั่ง หรือว่าแบบว่าต้องการจะยึดประเทศไทยบ้าง ถล่มเข้าไปใน Facebook พี่แยมแล้วก็ไหลออกไปทุกที่ทุกทางจนพี่แยมต้องไปส่งหนังสือให้กับนายกอนุทิน ว่าแบบเฮ้ยอันนี้รู้สึกว่าไม่ปกติเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการคุกคามของการแบบมองต่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยมึงพอจะเข้าใจสเกลแต่พี่แยมให้สัมภาษณ์ว่าการคุกคามครั้งเนี้ยมันแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะมันดูเป็นระบบ มันดูเตรียมการมาเป็นอย่างดี เกิดขึ้นทันทีหลังจากที่พี่แยมให้สัมภาษณ์พลโทคนหนึ่งว่าทำไมมันมีความไม่โปร่งใสอย่างนี้อยู่บ่อยครั้ง ทางแม่ทัพภาค 4เนี่ยจะชี้แจงกับประชาชนยังไงความโปร่งใสในการทำงานของคุณอยู่ตรงไหน พอมีเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยพี่แยมก็โดนตีเลย แล้วก็ตอนนี้ก็เลยเหมือนอีลุงตุงนางเละเทะไปหมดเลยพี่บวงเห็นข่าวตรงนี้บ้างไหม ไม่เห็นเลย อันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่เห็นเลย เป็นยังไงบ้างเหตุการณ์นี้พอได้ฟังไปแล้วมัน ปกติเมืองไทยก็อย่างนี้อยู่แล้ว หรือว่ามันต้องคิดยังไงว่าคือไอเหตุการณ์ยิงเนี่ย เราก็ได้ยินเยอะอยู่แล้ว ผมมาช็อกตรงที่คนที่ทำเนี่ย เป็นคนที่อยู่ในราชการ แล้วใช้อุปกรณ์ของราชการในการทำแล้วก่อนที่เราจะขึ้นไลฟ์เนี่ย มีตำรวจที่ทำคดีเนี้ยเขาออกมาชี้แจงเขาสัมภาษณ์กับไอ้ร้อยตำรวจเอกที่เป็นคนก่อคดีนี้แล้วเขาบอกว่า อันนี้ไม่มีลึกตื้นหนาบางอะไรเป็นเรื่องความคับแค้นใจส่วนตัวกันระหว่างคนว่าจ้างกับคนที่ถูกกระทำเรื่องของคนสองคน แต่ว่าประชาชนมันไม่ได้มองแบบนั้นไงมันมองว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่กับไอมหากาพย์ความรุนแรงภาคใต้เนี่ยไอพี่วงมองไง โอ้โห มันยังไงวะเนี่ย คือสสคนนั้นเขามีชื่อเสียงในด้านไหนอ่ะ มันต้องดูอ่ะ ผมไม่รู้จักไง ตำรวจนักข่าวถามตำรวจว่า แล้วรู้เหตุจูงใจไหมครับว่าเขาทำอะไรเขาบอกว่าอ๋อไอคนที่ว่าจ้างมาให้ทำเนี่ยเขาไม่ชอบสสคนนี้เพราะสสคนเนี้ยเป็นคนที่ทำเรื่องสิทธิมนุษยชนอยู่ในพื้นที่ เป็นคนเดินเรื่องนี้หลักคอยช่วย อะไรอย่างเงี้ยคนอื่น อันนี้คือคำให้การจากตำรวจนะอยู่ในสแตนดาร์ดผมก็ดูก่อนขึ้นมาเนี่ย แล้วตำรวจเขารู้ไหมว่าใครเป็นคนว่าจ้างอ่ะ รู้แต่ว่าผมไม่อยากจะพูดชื่อผมจดชื่อมาแต่ว่าในให้สัมภาษณ์เขาบอกเลยว่า คนว่าจ้างคือใครอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนการเมืองไหมเป็นสสอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าแค่คนหนึ่งที่ไม่ชอบ ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมเห็นแต่ชื่อข้อมูลมันยังไม่ได้แบบออกมาอันนี้มันก็ยังแบบสดๆร้อนๆอ่ะมันต้องรออัปเดตอ่ะ โอ้โหผมก็ไม่รู้แฮะเพราะผมไม่ใช่คนพื้นที่ ผมไม่ได้มีความรู้เกี่ยวข้องกับคนในเหตุการณ์ไง คือมันอ่านข่าวแล้วมันก็ได้แค่ฟังข่าวอ่ะ ถามว่าเชื่อไหมมันก็ไม่ได้เชื่อ100%หรอกแต่ว่า แล้วจะหาข้อมูลอื่นมาโต้แย้งยังไง หรือผมมีข้อมูลอะไรรู้ไหมผมก็ไม่รู้อ่ะ มันก็เลยแบบว่า แต่บัดซบก็คือคนยิงเป็นคนที่ต้องปกป้องประชาชนไง ใช่ไงแล้วก็ ผมเขาเป็นตำรวจหรือทหารผมไม่รู้แต่แบบ ไม่ว่ามึงจะเป็นตำรวจหรือทหารก็คือปกติ หน้าที่แล้วก็คือปกป้องประชาชนได้ไหมล่ะ อันนี้ก็คือแบบเป็นเหมือนนักฆ่าไอ้เหี้ยบ้านป่าเมืองเถื่อนอ่ะมึงอยู่กันแบบนั้น เป็นอีกเคสหนึ่งที่คนที่พยายามจะออกมาพูดก็โดนเล่นงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเหมือนในหนังอะพี่บวงคือ ถูกควบคุมไว้ด้วยความกลัว ใครที่อยากจะเป็นคนดีหรือว่าอยากจะพูดอะไรอย่างนี้ เพื่อเสียงคนอื่นก็โดนรังแกเหรอประเทศเรามันใจร้ายอย่างนั้นเลยวะเฮีย
นะ มีคนโทรมาบอกว่าเขากำลังชี้แจงในทวิตพี่ฟังไหมครับ อันนี้หมายถึงดราม่าเซิร์ฟไฟเอ็มใช่ไหมฮะเรื่องชี้แจงนี่เดี๋ยวอาจจะไปดูทีหลังอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปตามอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเรื่องพี่แยมก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วคนก็ให้การติดตามอยู่เยอะแล้วตอนนี้ถ้าเข้าไปดูโพสต์ Facebook พี่แยมล่าสุด ก็ยังคงมีแต่ไอ้รูปพี่รูป AI ใส่เข้าไปคือแม่งไม่หยุดเลยเว้ยแม่งแบบต่อเนื่องเรื่อย ผมว่าไอ้เรื่องที่มันทำให้มานั่งฉุดคิดก็คือการที่มีคนโดน I.O. ไปโจมตีทางด้านการเมืองเนี่ยแหละว่าแบบถ้าสมมุติว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆทำไมอยู่ๆมึงเอา I.O. ไปโจมตีวะคืออันนี้มันแปลกมาก ๆใช่ไหม แสดงว่ามันต้องมีรับลมคมในอะไรอะเด แล้วนี่คือระดับพี่แยมไง ทำให้รู้สึก พี่แยมเขาออกมาพูดเขาออกมาบอกให้ถ้าเกิดว่ามันเป็นคนธรรมดาแล้วก็อาจจะแบบฟังหูแต่พี่แยมเขาก็คืออยากจะให้คนรู้ว่าตอนนี้เขาโดนหนักแล้วถ้าเกิดว่ามึงไม่ฟังมึงเข้าไปใน Facebook พี่แยมมึงก็จะเห็นเองว่าแม่งมากันเยอะอยู่พอสมควรแม่งก็เข้าไปถล่มทุกโพสต์ลดเครดิตก็รอดูกันต่อไปนะฮะประเทศไทยเราก็ต้องช่วยๆกัน เรื่องต่อไป อันนี้พี่บ่วงมีพูดไปในไลฟ์ตัวเองดราม่านายอาร์ม cross อาจารย์เชน versus เป็นยังไง ก็ บทสรุป อันนี้ผมขอพักแป๊บนึงไปฉี่แป๊บนึง ฉีกอีกรอบนึง รีบฉี่รีบมา เยี่ยวครับกดผิดสวัสดีฮะ เรื่องต่อไป เป็นดราม่าที่น่าจะจบไปแล้ว แต่ว่ามันมีมุมให้น่าคิดเล็กๆน้อยๆสำหรับผมคือผมไม่ได้ตามเยอะอย่างที่บอกไปผมป่วย ผมก็ดูสกิปสรุปของพี่บ่วงผมก็พยายามจะอัปเดตข้อมูล คือมันเหมือนกับจะเถียงกันอยู่แค่ประเด็นเดียวมั้งของอาจารย์เชนกับนายอาร์มเนี่ย ในมุมผมนะ อันนี้ผมไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่าก็คือ คนกำลังจะตีความว่าแซะหรือไม่แซะตั้งใจแซะหรือไม่ตั้งใจแซะกับการที่ใช้คำว่า same energy รูปตัวเองทำพัดลมกับอาจารย์เชนไปที่เชียงใหม่ใช่ไหมแล้วก็มีทำนวัตกรรมเครื่องอะไรเนี่ย กองอากาศที่สามารถส่งข้อมูลได้ด้วย การที่เอาภาพสองอันนี้มาแปะด้วยกันแล้วพิมพ์เขียนคำว่า same energy เนี่ยแซะไม่แซะ อันนี้คือผมต้องถามพี่บิ๊กก่อนว่าพี่บิ๊กรู้จักมีม same energy ไหม ไม่รู้จัก คือไอ้คำว่า same energy เนี่ยมันเป็นมีมที่ต่างประเทศเนี่ยใช้กันแพร่หลายแล้วผมก็รู้จักคือถ้าสมมุติว่าชอบแบบว่าดูคอนเทนต์ต่างประเทศชอบเรื่องมีมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้าใจอยู่แล้วว่าไอ้คำว่า same energy หรือไอ้มีมเนี่ยมันหมายถึงอะไร ซึ่งอันนี้ผมพูดแบบเป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายไหนเลยนะ same energy เนี่ยสำหรับในบริบทของมีมเนี่ยมันไม่ใช่การแซะมันเป็นการบอกว่าสองสิ่งนี้เหมือนกันแค่นั้น อันนี้คือบริบทของมีมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่รู้ว่ามีมนี้หมายถึงอะไรอ่ะก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่การแซะถ้าใครที่ไม่รู้จะมองว่ามันเป็นการแซะผมก็พอจะเข้าใจได้คือคำถามคือถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณมารู้ทีหลังอ่ะอันเนี้ยผมว่าคือจุดตัดคืออธิบายเหตุการณ์ก่อนแล้วกันนะเป็นลำดับคืออย่างนี้ในอาร์มเนี่ยเขาเคยทำคลิปเมื่อนานมาแล้วเกี่ยวกับการทำ DIY พัดลมหรือการทำDIY พัดลมเครื่องกรองอากาศห้องแรงดันบวกอะไรก็ว่าไปอ่ะแต่ว่าเขาเคยทำ DIY แล้วอาจารย์เชนเนี่ย
ก็ไม่ได้เป็นคนทำแต่ว่าพูดถึงว่าเฮ้ยคนไทยอ่ะก็มี คนท การทำ DIY ในอาร์มเขาเลยมองว่าเนี่ยมันเหมือนกันเขาก็เอาภาพมาแปะ2 ภาพ แล้วก็เขียนว่า same energy แค่นั้นนี่คือบริบททั้งหมดถ้าคุณเข้าใจมีม แต่ว่า แต่ว่า คนที่ตีความเนี่ยเขาไปตีความบอกว่า คุณกำลังจะเอาตัวเองไปเทียบกับหัวหน้าพรรค อันนั้นมันเป็นหลังจากที่มีดราม่าแล้วมีคนมาสรุปแบบกวนตีน คือมันไม่ได้เกี่ยวกับต้นตอ ต้นตอมันเป็นอย่างนี้ คือพอในอาร์มเขาแปะไปปุ๊บ ผมจำได้เลย โพสต์ในเพจ Facebook 3:11 นาที โอ้โหเชี่ย แล้วไม่นานก็มีคนมาพิมพ์แซะฝั่งอาจารย์เชน อาจจะเพราะว่าเขาไม่ชอบทางพรรคหรือไม่ชอบอาจารย์เชนเป็นการส่วนตัวอะไรก็ว่าไป มันเลยเป็นเหมือนจุดที่ทำให้คนที่เป็นแฟนคลับอาจารย์เชน คนที่เชียร์ฝั่งพรรคเพื่อไทย คนที่เชียร์ฝั่งพรรคแดงเขามองว่าเฮ้ยมึงมาแซะอาจารย์เชนทำไม ก็เรียกว่าสลิงก็เลยแตก แล้วก็มาแซะกลับ แล้วมันก็กลายเป็นแซะมาแซะกลับแซะมาแซะกลับ โดยที่ตัวในอาร์มเองไม่รู้เรื่องนึกออกใช่ไหมคือในอาร์มโพสต์มีมแค่แบบว่าเฮ้ยทำแบบเดียวกันเลยว่ะถ้าอย่าง อัน นั้น นี้เนี่ย ถ้าเรามองแฟร์ๆคือ เรื่องราวลำดับเหตุการณ์ หมายความว่ากลุ่มคนที่ไปโจมตีอาจารย์เชนตอนแรกเนี่ยเป็นคนเริ่มเรื่องไหมถ้าจะเกิดเราจะมองให้แฟร์ ใช่ คือไปโจมตีประมาณว่า อาจารย์เชนเนี่ยเขาบอกว่าคนไทยเนี่ย DIY ห้องแรงดันบวกเนี่ย 3,600 บาท มีคนไปแซะว่าแบบเฮ้ยไอแบบเนี้ยทำแม่งไม่ถึง1,000เลย 3,600 แม่งโคตรแพงเลยมันก็เลยเป็นจุดแรกไงนึกออกใช่ไหม ซึ่งอันนี้เป็น อาจารย์เชน เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องด้วย กูไม่คือกูไม่รู้ว่าถูกไม่ถูก กูแค่บอกว่ามันมีคนไปแซะมันก็เลยนั่นแหละ พอมันเริ่มมีคนแซะปุ๊บมันก็สลิงแตกมันก็ทะเลาะกัน ซึ่งมันเลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มาจากคนเข้าใจมีมผิด แต่มันมาจากคนอยากจะโยงเข้าประเด็นการเมืองแหละ ต่อให้แม่งเข้าใจมีมถูกแม่งก็จะโยงเข้าประเด็นการเมืองนึกออกปะอยู่ดีแต่ว่าที่ผมฟังเขาอธิบายก็คือว่ามันไม่เหมือนกันไงแต่ผมมาฟังด้วยก็คือว่าของนายอาร์มันถูกกว่าเพราะว่ามันเป็นแค่ระบบกรองแต่ว่าอันนี้มันมีระบบตรวจจับส่งข้อมูลด้วยมันก็ต้องมีแพงกว่านิดหน่อยซึ่งโดยรวมเขาบอกว่าอันนี้คือถูกแล้วอะไรประมาณนี้สุดท้ายแล้วคนที่เขาทำเขาก็ออกมาชี้แจงนะกูว่าไปฟังเขาอยู่ก็อันนั้นมันก็เป็นเหมือนส่วนขยายส่วนขยายก็เรียกว่าน่าจะจบไปแล้วไหมอันนี้ใช่แต่มันเป็นดราม่าที่จบไปแล้วแต่มันก็ค่อนข้างน่าปวดหัวตรงที่สุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่าจะฝั่งไหนฝ่ายไหนคนไทยแม่งก็ต้องแบ่งฝั่งเหรอวะพอมันมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแค่นิดเดียวอ่ะมันต้องทำให้เป็นประเด็นใหญ่ทั้งที่จริงๆมันไม่ใช่ประเด็นใหญ่ไงในคอนเทกต์ของมีมอ่ะแม่งไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเลยแต่สุดท้ายมึงเห็นแค่คนหนึ่งที่แม่งมีความเกี่ยวข้องกับการเมืองมึงก็ต้องโยงไปเรื่องการเมืองผมว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนฝ่ายไหนแม่งก็เป็นการกระทำที่มันไร้มันสมองอ่ะ นี่ผมไม่ได้โจมตีฝ่ายเดียวนะคือทุกอย่างคุณจะโยงเข้าการเมืองให้ได้ ถ้าไม่ใช่คนฝั่งคุณก็จะด่า ถ้าเป็นคนฝั่งคุณก็จะอวยมันคือคนไร้มันสมองอ่ะมันสำหรับผมคือการกระทำของคุณแม่งก็ไม่ต่างจากไอ้น้องที่ไปต่อยเขาวันสงกรานต์แค่เพราะว่ากูหมั่นไส้อ่ะบางทีมันแบบทำไมวะพี่บุ๋มจัดลงไปทีเดียวกันเลยเหรอมันไม่ได้คือคุณไม่มีความสามารถในการแยกแยะเลยเหรอว่าเรื่องบางเรื่องคุณไม่ควรจะโยงเข้าการเมืองอะไรเงี้ยแล้วถ้าโยงไปแล้วเสือกผิดอีกมันก็ยิ่งเงิบไงมันก็ยิ่งพังไปหมดแล้วกลายเป็นว่าแทนที่มึงจะเฟียสกลายเป็นมึงพาเพื่อนหน้าแตกไปหมดประมาณนี้ใช่ไหมเพื่อนก็ต้องแล้วประเด็นรองก็คือประเด็นของคนที่มาทีหลังแล้วไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นคืออะไรแต่มาคิดว่าไอ้คำว่า same energy ของนายอาร์มเนี่ยคือการแซะก็คือไม่เข้าใจมีมแล้วคิดว่านายอาร์มแซะแล้วก็ไปด่าเขาตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นรองอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจที่จะมานั่งคุยกันว่าคือตามหลักปุถุชนคนทั่วไปที่อยู่กันในสังคมแบบดีๆเนี่ยถ้าสมมุติว่ามึงได้ยินคำพูดของใครก็ตาม
แล้วมึงรู้สึกมึงไม่พอใจ แล้วมึงก็ด่าเขาไป อืม แต่มึงมารู้ทีหลังว่า มึงฟังผิด มันเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะ มึงก็ควรจะขอโทษไหม yes yes สมมุติพี่บิ๊ก definitely พูดอะไรกับผมมา แล้วผมนึกว่าพี่บิ๊กด่าผมก็เลยด่าพี่บิ๊กว่าแบบเฮ้ยเชี่ยมึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะแล้วพี่บิ๊กเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยเมื่อกี้กูพูดถึงพ่อมึงไม่ใช่เหมือนถึงมึง เออ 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 คือคนปุถุชนทั่วไปอ่ะ ที่แม่งมีมาสมองมันก็ต้องแบบอ๋อไอ้กูขอโทษ เออ ใช่ แต่ว่ามันกลายเป็นว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ที่มันไม่เข้าใจมีมเว้ย อืม แล้วมันนึกว่าไอ้คำว่า same energy ของนายอาร์มเนี่ย คือไปแซะ ก็เลยไปด่า แล้วพอมีคนมาอธิบายว่าเฮ้ยเขาไม่ได้แซะไอ้คำว่า same energy เนี่ยมันเป็นมีมเขาพูดถึงเฉยๆแล้วนายอาร์มเขาก็ชมอาจารย์เชนบ่อยๆ แทนที่มันจะขอโทษ ไปด่าเขาต่อ สรุปคือเรื่องนี้คือมั่วกันไปหมดไอ้เหี้ยเละเทะไปหมดทุกคน มึงเหมือนแม่ของไอ้น้องที่แม่งไปต่อยคนในสงกรานต์น่ะ คือลูกมึงไปต่อยเขาอะ เออ แทนที่มึงจะไปขอโทษ ไอ้เชี่ยมึงให้ท้ายลูก คือไอสัตว์มันคนในสังคมมันเป็นแบบนี้กัน ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งเยอะแค่ไหนอะแต่ว่าใครที่เป็นแบบเนี้ย คือคนลองนึกดูดิว่าแบบ ตามปกติทั่วไปอะมันสมเหตุสมผลแล้วเหรอกับการที่ถ้าคุณไปได้ยินอะไรมา แล้วคุณเข้าใจผิดเองอะ อืม แล้วคุณไปพูดจาต่อว่าคนอื่นอะ เออ พอคุณรู้ความหมายจริง ๆ แล้วอะคุณรู้แล้วว่าคุณเข้าใจผิดอะมันเป็นเรื่องปกติหรือมันเป็นเรื่องที่สมควรแล้วไม่ใช่เหรอที่คุณจะต้องขอโทษกูเข้าใจผิด เออ แต่พอมันเป็นสงครามแห่งการเมืองปุ๊บมันก็คือไม่มีคำว่าถอยไงก็คือ กู ใช่ กูไม่มีถอยก็คือดันกันไปอะใครจะหน้าด้านใครจะเหนื่อยกว่ากัน ก็คือเป็นโลก ใช่ ที่แบบโสมมที่ผมเคยเข้าไปอยู่นะผมยอมรับ ผมไม่ได้จะบอกว่าผมฉลาดผมอยู่เหนือ ตอนเด็กๆผมก็เคยเข้าไปอยู่ในโลกเฮี้ยเนี่ยไปเป็นปีๆเหมือนกันไปเถียงกับคนเนี่ยแล้วสุดท้ายมันทำลายชีวิตกูเองไงกูก็เลยจะมาบอกมาเตือนเนี่ยว่า มันไม่เวิร์กเลยเว้ยถ้าเกิดว่าเราจะปล่อยให้การถกเถียงเนี่ย มันไม่มีคำว่าตรงกลางร่วมกันก็คือว่าเอาใครเหนื่อยก่อนแล้วหยุดไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยก็คือจบ ใช่ว่าคือหลักการง่าย ๆเลยของประชาธิปไตยอ่ะคือรับฟังเสียงที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแค่ความผิดพลาดของตัวคุณเองอ่ะคุณยังรับไม่ได้อ่ะคุณจะไปรับฟังเสียงคนอื่นที่มันแตกต่างจากความคิดของคุณได้ยังไงวะ ยิ่งยาก แล้วถ้า เข้ไป คุณอยากจะให้ประเทศแม่งเป็นประชาธิปไตยอ่ะคุณเป็นประชาชนคนหนึ่งของประเทศอ่ะมันก็ต้องเริ่มที่ตัวคุณอ่ะ ใช่ป่ะ ใช่ผม คือค เอา นอื่น ผม แม่ง พูด เป็น ถู ป ก ระชาธิปไตยหมดแล้วแต่คุณยังไม่เป็นอ่ะ ประเทศมันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ไง ทุกคนในประเทศมันก็มีหน้าที่ที่แม่งจะต้องทำตัวให้แบบสมกับเป็นประชาชนของประเทศที่แม่งเป็นประชาธิปไตยด้วย ไม่ใช่แค่แบบว่ากูอยากได้ประชาธิปไตยกูอยากได้ประชาธิปไตย แต่ว่าคุณทำตัวเหมือนเป็นเผด็จการซะเองอ่ะอันนี้เนี่ยย้ำอีกครั้งนะผมไม่ได้อยากจะพูดถึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คือผมว่าแม่งทุกฝ่ายมันก็มีคนแบบนี้หมดอ่ะผมจะพูดถึงคนที่ทำตัวแบบนี้ไม่เกี่ยวกับฝ่ายไหน ใช่ถูก อันนี้ผมเห็นด้วยพี่บวงชัดเจนสรุปดีเคลียร์นะฮะ ไม่มีอะไรซับซ้อนก็อยากจะฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่รับชมอยู่ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบหรือสนับสนุนนโยบายการเมืองแบบไหน แต่ว่ามันต้องมีคอมมอนกราวที่เราไม่ได้แบบว่าเอาตัวลงไปทิ้งแบบว่า กูได้แต่ชมฝั่งกูแล้วกูได้แต่ด่าฝั่งตรงข้ามอ่ะคุณต้องพยายามให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เพื่อถอดนิสัยอิมมาชัวนั้นออกมาจากตัวคุณเอง ไม่ได้เพื่อแค่สังคมแต่มันเพื่อตัวคุณด้วย เพราะว่าถ้าคุณปล่อยให้มันเติบโตแล้วมันงอกไปในตัวคุณนะมันก็จะคล้ายๆกับสิ่งที่ผมเจอก็คือ มิตรภาพดีๆในชีวิตมันจะถอยห่างหนีไปเรื่อยๆไม่มีใครอยากคุยกับคนแบบนี้หรอกถ้าเกิดมันเป็นไปเรื่อยๆพูดตรงๆเสียดายเพื่อนนะเว้ยผมผ่านมาแล้วผมเสียเพื่อนไปเยอะ ก็อยากให้ย้ำเตือนมีฝั่งได้แต่มึงหาคอมมอนกราวนิดหนึ่งว่าไอ้เหี้ยอันนี้กูผิดไอ้เหี้ยอันนี้มึงถูกอะไรเงี้ยมึงต้องคุยอันนี้กันได้เว้ยแค่นั้นเองจบก็ดูตัวอย่างของพรบตายดีอ่ะเนี่ยมันก็เป็นหลักฐานให้เห็นนะว่าเราเป็นคนในประเทศเรามีความเห็นตรงกันได้เว้ยมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยมึงกับกูเนี่ยมันมองไม่ตรงกันก็คือมันเป็นคนละฝั่งมันไม่ใช่ yes นายอาร์มจันเชนนะฮะพยายามจะทำเครื่องกรองอากาศซึ่ง
ดีนะ ผมว่ามันเป็นเหมือนกับเส้นผมบางภูเขาเลยเว้ยพี่บวง ในมุมของคำว่า DIY อะเพราะว่ากับแค่ไอ้เครื่องกรองอากาศที่มันหน้าตาดูดีราคาแพงอะเราไม่เข้าใจเมคานิกมันไง แต่จริงๆแล้วคือก็แค่เอาลมปริมาณแบบมากๆผ่านเข้าไปตัวไส้กรองแค่เนี้ยก็ช่วยได้เยอะแล้วดีกว่าไปซื้ออะไรแพงๆยิ่งถ้าเป็นเชียงใหม่ตอนนี้ก็คงจะต้องมีอย่างแบบเยอะมากๆอะที่จะ อืม โอ้โหโคตรสงสารเลยเห็นรูปเด็กๆแม่งไปล้างหน้าล้างจมูกกันเลยแม่งไหลออกมาโอ้โหเป็นลูกกูนี่กูทนไม่ได้พี่บ่งเอาจริงกูไม่รู้ อืม กูไม่รู้สถานการณ์หน้างานเป็นไงจริงแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีความดีขึ้นเลยเป็นเดือนๆน่ะมันก็ต้องเอาเด็กออกจากสถานที่มันปะวะ อืม อันตรายต่อระยะยาว อืม มากๆเลย โอเค เรื่องนี้จบไป ก็หนัก นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งต่อจากคราวที่แล้ว อื ก ม ระแสของเอ่อซีรีส์ที่ทำมาจากงานเขียน มันเป็นกระแสแบนหงสาวดีในอาทิตย์ที่ผ่านมา อืม เนื่องจากว่ามันเริ่มจะบานปลายแล้ว ไม่ใช่แค่ อืม เหตุการณ์ของการที่บริษัทใหญ่เนี่ย อาจจะเรียกว่าไม่ทำอย่างแฟร์อย่างตรงไปตรงมาให้มากที่สุด เป็นการเอาเปรียบผู้ผลิตงานตัวเล็กๆ อันนั้นคือประเด็นคราวที่แล้ว แต่อาทิตย์นี้ อื คือ ม มีคนเนี่ย จ้องจะไปฟ้องน้องคนที่เขียนงานตัวของเขาเองขึ้นมา เพราะมองว่าถ้าคุณจะไปบอกว่าอดีตพระมหากษัตริย์ไทยหรือพระนเรศวรซึ่งไม่ใช่อดีตพระมหากษัตริย์ไทยด้วยเนี่ยเป็นอีกยุคหนึ่งเนี่ย ถ้ามอง อืม ว่าเขาเป็น LGBT นี่คือการลบหลู่นะถือว่า โดน112ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ของอาทิตย์นี้พี่บวง อะไรอีกวะเนี่ย เศร้าไหม ไม่แล้วซีรีส์เขาก็เอาโครงเรื่องจากนักเขียนมานี่ ใช่ มันดูค แล้วในซี ล้าย รี ๆกั ส์ น เนี่ย ในซีรีส์มันมี ไอการที่แบบว่าเล่าเรื่องราวว่าอดีตพระมหากษัตริย์นี่เป็น LGBT ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมไม่ได้ไปดูอะพี่บวง อ๋อ แต่ว่าคนที่โด ก็ น น่า ฟ้อง สนใจนะว่า ถ้า ผม ถ้านักเขียนโดนฟ้อง ผู้กำกับหรือว่าทีมเขียนบทของซีรีส์จะโดนฟ้องด้วยหรือเปล่า ผมเข้าใจว่ามันเป็นส่วนของรายละเอียดที่มันมีการปรับ เพราะว่าเขาเห็นตรงนี้แล้วเขารู้ว่าเหมือนประมาณเนี้ยมันเวิร์กนะ แต่ทำเข้าไปตรงนี้ไม่ได้ อาจจะแบบบิดให้มันดูแบบดูเป็นคำถามอ่ะพี่บวงแบบว่าดูเป็น question mark ว่าเฮ้ยสรุปแล้วลบกันเพราะอะไร ไม่ใช่ต้องการทำลายกันแต่เป็นแบบความรักเหรออะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ทำให้ตรงกับเอ่อตัวการ์ตูนแบบ100%ก็ได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่ทราบ แต่ว่าเท่าที่เรารู้ข่าวก็คือ น้องเด็กผู้หญิงคนนั้นตัวนิดเดียวไอ้เหี้ยโดนฟ้องกำลังจะโดนฟ้อง112แล้วซึ่งผมก็หวังนะว่า ไอ้ระบบยุติธรรมไทยเรามึงควรจะรีบคัดเลือกการรับคดีสักทีอะไรแบบเนี้ย เพราะว่า คือแบบนี้ถ้าสมมุติว่าฟ้องได้อะแสดงว่าเรากำลังจะบอกกับคนในสังคมผ่านกฎหมายว่า การที่ผมชี้บอกว่าเฮ้ยคุณเป็นเกย์เหรอ เป็นการดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีคนเหรอ ก็ความหมายก็คือ ผมเข้าใจถูกปะ ใช่ความหมายก็คือกันก็คือจะบอกว่า ไม่ได้เราเท่ากันนะ คือมึงเป็นเกย์เป็นอะไรที่อยู่ต่ำกว่าคนทั่วไปอะไรประมาณนี้ ไม่สามารถเอาไปอ้างอิงกับคนอื่นได้ ผมว่ามันไม่ได้มองว่าเป็นการต่ำกว่าด้วยมันเป็นการกระทำที่ชั่ว มันถือเป็นคำลบหลู่ไง เป็นชั่วเลยอ่ะ เออ เออ มันก็น่าสนใจนะ คือผมไม่รู้ว่าคนกลุ่มสไตล์นั้นน่ะเขาจะดูช่องแบบนี้เราหรือเปล่าอะมันก็คงค่อนข้างยากอะแต่ถ้ามันมีโอกาสนะ ผมไม่รู้ว่าคนรอบตัวคุณอะเคยเตือนคุณไหม แต่พูดให้แฟร์ๆเลยนะทำแบบนี้นะ คุณคือคนที่ทำร้ายพระมหากษัตริย์มากที่สุดผมบอกเลย แม่งแย่ไปหมด อืม คุณไม่ได้เป็นคนรักเลย มึงช่วยเอาความซนของมึงอะมึงช่วยขังตัวเองไว้ในกรงนิดนึง ความไม่มีสมองของมึงที่ทำอะไรมาแบบนี้ใช้อารมณ์แบบนี้เนี่ยทำลายทุกคนหมด โอเคไหมเพื่อน อืม นะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะไปต่อยังไงอะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆอะก็อยากจะให้สังคมติดตามกันไปด้วย ให้กำลังใจน้องนักเขียนเพราะว่าพี่บวงเราคอมมูนิตี้บิ๊กบวงก็มีน้องๆนักเขียนคนในวงการเกมวงการการ์ตูนเยอะแยะมากมายที่อยู่ในคอมมูนิตี้เรานะ เป็นเรื่องหนึ่งที่ อืม ไม่พูดไม่ได้ ดราม่าต่อไป โอ้โห นี่ขนาดบอกว่าวันนี้ป่วยเอาแบบเบาๆนี่ไอ้เหี้ยมีแต่ดราม่า โอตาตัวปลอม คือ
จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยก็อยากจะพูดในวันนี้นะ แต่ว่าวันนี้อาจจะพูดได้แบบเกริ่นๆ เพราะว่าอันนี้เนี่ยผมคอนเฟิร์มกับทางคนที่จะเข้ามาร่วมรายการเราแล้ว ก็คืออังคารหน้า อังคารหน้าเดี๋ยวเราจะมี แล้ แข ว กรับเชิญมา ไม่ใช่วันพุธเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้ามาอังคารเหรอ อาทิตย์หน้าอาจจะต้องเป็นวันอังคารครับ เพราะว่า แขกเรามา จั วันอั เล งคาร สจันเลสหนึ่งในแขกรับเชิญ คือเราจะมา3 คนเลยแขกรับเชิญคราวหน้า ก็คือมีจันเลสมีพี่โลมา แล้วก็มีทนายหมาป่า เชี่ย โลนวูฟลอเยอร์ มากัน3 คนเลย ออกี้กัน5 คนในอาทิตย์หน้า เรียกว่าหมู่ ใช่ ซึ่งจันเลสเนี่ยเขาอาจจะติดช่วงเวลาวันพุธ ก็เลยเลื่อนมาเป็นวันอังคาร รับทราบครับ แล้วก็ที่จะต้องเป็นอาทิตย์หน้า เพราะว่าจริงๆเนี่ยศาลเขาตัดสินแล้ว อย่างที่หลายๆคนได้เห็นในโซเชียลมีเดียแล้วนะครับว่าเอ่อเจ้าของช่องโอตาตัวปลอมเนี่ยก็โดนตัดสินศาลฎีกาแล้วจำคุก2 ปี 4 เดือน yes ไม่รอลงอาญา ก็คือตอนนี้เนี่ย เข้าเลย ที่เราคุยกันอยู่เนี่ย เข้าคุก อ ไป ยู่ใน แล้ว คุกแล้ว อ่า อืม แต่ว่าต่อให้ศาลตัดสินแล้วเนี่ย แต่เหมือนว่ารายละเอียดของศาลจะต้องให้ทางทนายความเขาเนี่ยไปคัดมาจากศาลก่อน อืม บทสรุปอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ศัพท์กฎหมายนะ ซึ่ง อืม มันใช้เวลานิดนึงแต่ว่าทันวันอังคารหน้า ถ้า เดี๋ยววัน เกิด อังคารหน้าเรียกว่าเราจะมาเจาะรายละเอียดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วมีอะไรสงสัยเราก็ถามได้เลย ถ้าเกิดว่าเราจะ give trailer ให้กับคนที่ไม่ได้ตามเลยอยู่นอกวงเนี่ย มันจะประมาณนี้ไหมพี่บวกก็คือ ไอโอตาตัวปลอมเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นคนท็อกซิกในวงการคอนเทนต์ครีเอเตอร์แล้วก็สร้างความเดือดร้อนไปทั่ว มีปัญหาคนอื่นเข้าไปทั่ว จนวันดีคืนดีจันเลสก็เล็งเป้าหมายทาร์เก็ตแล้วก็มีการบวกกันขึ้นมา แล้วก็มีการฟ้องร้องคดี สู้คดีกันไป3 ศาลสุดท้ายโอตาตัวปลอม ก็แตกพ่าย อันนี้ผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมเพราะผมไม่ทราบเรื่องนี้ คือผมต้องบอกว่ามีคนฟ้องโอตาตัวปลอมหลายคดี มันทำ ไม่ใช่มีแค่คดีเดียว ทำมาเยอะ แต่ว่าไอ้คดีนี้เนี่ยมันเป็นคดีที่สรุปเสร็จก่อนตัดสินเสร็จก่อน ยังมีคดีอื่นที่โดนเรื่อยๆอยู่ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคดีที่ทำให้ติดคุกเนี่ยไม่ใช่คดีที่เป็นเรื่องกับจันเลสแต่ว่าเป็นคดีที่ทำกับผู้เยาว์ก็คือรายละเอียดคือมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุ17แล้วเขาเป็นใช้คำว่าอะไรคือพัฒนาการทางสมองเขาไม่เท่ากับคนปกติ ก็เป็นน้องคนหนึ่งเป็นผู้หญิงปกตินี่แหละ ที่โอตะตัวปลอมเนี่ยปลอมตัวสร้าง Facebook ขึ้นมา ตั้งชื่อให้ว่าโอม แล้วก็ใส่รูปโปรไฟล์เป็นผู้ชายหล่อๆหุ่นดี ไปจีบน้องเขาแล้วก็พยายามจะให้น้องเขาเนี่ยมามีเซ็กด้วย โดยการบอกน้องเขาว่าจะเป็นแฟนกันต้องมีเซ็กคือเหมือนแบบจีบติดแล้วจะให้น้องเป็นแฟนน้องก็แบบตกลงจะเป็นแฟนเขาบอกว่าจะเป็นแฟนกันต้องมีเซ็กแต่ว่าน้องเขาไม่ยอมก็เลยพยายามตะล่อมให้ส่งรูปโป๊เปลือยมา อันนี้เป็นรายละเอียดแล้วนะแล้วเป็นเด็กด้วย สุด ที่ ท้าย อา น้อ ยุ งเขาก็ส่งมา อายุน้อยใช่ไหม เด็กอายุไม่ถึง17อายุไม่ถึง18ก็คือ17ไม่ผิดกฎหมายแหละส่งรูปมาปุ๊บเอาไปแชร์ให้คนอื่นในไลน์ด้วย อันนี้คือคดีที่โดนตัดสินที่ติดคุก2 ปี 4 เดือนเท่าที่ผมเข้าใจนะแล้วก็มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่ได้มีแค่คนเดียวที่โดนคือไอตอนที่ไปป่วนไปไล่ด่ายูทูบเบอร์คนอื่นเนี่ยก็คือโดนจับโป๊ะได้เรื่องหนึ่งคือชื่อช่องว่าโอตาตัวปลอมใช่ไหมอยู่ๆแม่งมีช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งชื่อว่า Real Boy อะไรสักอย่างแล้วคนมันไปจับโป๊ะได้ว่า2 ช่องนี่แม่งคนเดียวกันดีว่าแม่งก็เลยพยายามสร้างเรื่องขึ้นมาโดยการที่มันให้เพื่อนสนิทมันปลอมตัวมาเป็นช่องโอตาตัวปลอมแล้วตัวมันเองเป็นเจ้าของช่อง Real Boy แล้วก็มานั่งสัมภาษณ์กันเพื่อที่จะเป็นหลักฐานว่าเฮ้ยเป็นคนละคนนะคนละช่องไม่ใช่คนเดียวกันแต่ชาวเน็ตมันก็จับโป๊ะได้ว่าไม่ใช่มีหลักฐานว่ามึงคนเดียวกันแต่มึงเอาเพื่อนมาหลอกคนอื่นซึ่งเพื่อนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปหลอกน้องผู้หญิงด้วยก็เลยจริงๆติดคุกไปด้วยกันอยู่ตอนนี้ แล้วยังมีคดีอื่นมันจะมีคดีอื่นอีกใช่ไหมพี่บวงไม่ได้แค่นี้มันไม่ได้จบที่2 ปี 4 เดือนมีคดีอื่นด้วยที่โดนอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินเพราะฉะนั้นใช่ถ้าตัดสินเสร็จก็บวกเข้าไปอีก
คำถามสุดท้ายแล้ว อ่า เดี๋ยวจะสปอยเยอะเกินไปคำถามคือ พี่โลมากับจันเลสมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไง คือเท่าที่เข้าใจก็เหมือนเคยมีเรื่องขัดแย้งกับอาจันเลสอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ผมเข้าใจว่าน่าจะมาจากพี่โลมาก็อยากเข้าไปช่วย เพราะว่าแกมีรู้จักกับทนายอะไรเงี้ย อืม แกก็ให้ทนายไอ้ทนายหมาป่าเข้าไปช่วย โอ้ แต่ผม โอเค เรื่อง เข้าใจ เรื่องฟ้องร้องระหว่างจันเลสกับตัวโอตาตัวปลอมเนี่ย ผมไม่ชัวร์ว่ามีไหม เดี๋ยวก็รอให้แกมาพูดเองเลย วันอังคาร โอเคครับ รับทราบนะฮะ โอตาตัวปลอมก็ไม่ค่อยทราบมาก โอเค เรื่องนี้ไม่มีอะไรเติมแล้วพี่บ่วงเรารอไปเจอคานหน้านะ ใช่ อันนี้เป็นเรียกว่าน้ำจิ้ม เดี๋ยววันอังคารหน้าก็ให้คนที่เขามีข้อมูลแบบแน่นๆเลยเขามาพูดถึงเลย ครั้งหน้าก็มาแบบเป็นน้ำข้นๆเลยนะฮะ อืม ข่าวต่อไปจะเป็นข่าวนอกประเทศไทยบ้างแล้วพี่บ่วง อัปเดต อ่ะข่าวอะไรครับ โอ้โห แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเป็น The Mad King Trump ของเรา อัปเดตสถานการณ์ เออ สั้นๆมันไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ย แต่มันมีอีกข่าวหนึ่งที่ผมเป็นข่าวที่สองแต่ว่าอัปเดตสถานการณ์หน่อย พี่บ่งทราบไหมสถานการณ์เป็นไงบ้าง กับสงครามการค้าน้ำมันโลกอะไรเนี่ย เป็นไงบ้าง ก็คือผมจำได้ว่า มันมีข่าวว่าตกลงกันได้แล้ว แล้วก็เปิดช่องแคบฮามุสแล้ว อืม แล้วพอเปิดปุ๊บไม่ถึงวันแม่งปิดอีก ใช่ เออแล้วตอนนี้มันสรุปมันเปิดหรือปิดผมก็เลยไม่รู้แล้วเนี่ย ตอนนี้ปิดก็คือมันเปิดปิดเปิดก็คือแบบเปิดแล้ว เปิดอีก เป็นแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดอะพี่บิ๊ก คือมันตกลงกันไม่ได้ไงหลายช็อตเลยมาประมาณว่าเดี๋ยวผมเปิดนะ พออิหร่านเปิดปุ๊บอิสราเอลแม่งยิงเลบานอนที่นี่แม่งปิดต่อ แล้วก็อเมริกาก็เข้าไปเจรจา แม่งก็จะเปิดอีก แต่พอเปิดปุ๊บอเมริกาจับได้อ้าวมึงยังไม่เปิดจริงนี่มึงแอบจับเรืออันนั้นไปนี่ อเมริกาก็เลยปิดต่อ ตอนนี้สถานการณ์ก็คือเปิดปิดแล้วก็อเมริกายังใช้เกมในการปิดคุมมาไว้ก็คือฮอร์มุสตอนนี้ปิด2ชั้นประมาณนี้ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเยอะ มีเรือบรรทุกน้ำมันของอินเดีย อันนึงถูกยิง อันนี้ก็ตลกอันนี้เป็นเรื่องอาทิตย์ที่แล้วคือมันมีเรือบรรทุกอันนึงที่มันอยากจะผ่านทางนี้มากเลย มันก็เลย ไปคุยกับมันมีคนติดต่อไปที่กัปตันเรือมันก็บอกว่าเฮ้ยผมคุมอยู่นะ ผมเคลียร์ได้นะโอนคริปโตมาเชี่ยอันนี้ก็บอกอยากผ่านเรือก็เลยโอนคริปโตไปสรุปเป็นสแกมเมอร์ไอสัตว์ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยกัปตันที่ขับเรือไป โดนยิงก็ต้องขับกลับก็คือสรุปว่าตังค์ที่จ่ายไปไม่ได้จ่ายให้กับคนยิงไม่จ่ายให้ใครก็ไม่รู้ แล้วก็โดนยิงก็ถือว่าคือเนี่ยสถานการณ์นี้ก็เลยทำให้ความตึงเครียดของอเมริกา ก็คือเหมือนกันไม่เชื่อใจกันแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องสักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเกมบีบเพื่อต่อรองอย่างนี้ไปเรื่อยๆทรัมป์ก็ยังอยู่บนเหมือนเดิมว่ามึงปิดกูปิดมึงขยับอะไรเพิ่มกูยิงสะพานกับโรงไฟฟ้ามึงมันก็คือยังเป็นภาพนี้ที่ดึงอยู่แต่ถ้าถามความรู้สึกผมนะพี่บวงผมรู้สึกว่าพอมันไม่รีบยิงกันขนาดนี้เนี่ยมันดูเหมือนว่าเกมเจรจาจะมีโอกาสมากขึ้นในมุมของผมที่ผมดูเพราะว่าถ้ามันมีใครมันต้องการเป้าหมายของมันจริงๆผมคิดว่ามันสามารถเดินเกมที่มันลึกกว่านี้ได้แต่พอทุกคนมันดึงเชงมันก็หมายความว่ามันก็ไม่มีใครอยากเจ็บตัวพยายามจะลงให้มันซอฟที่สุดฉะนั้นการที่มันจะพัฒนาไปเป็นสงครามที่ยิงกันมากกว่านี้ หรือมันจะแยกย้ายกลับบ้านแล้วก็มีคนชดเชยหรือไม่ชดเชยอะไรยังไงมันผมว่าดูเหมือนมันจะซอฟได้นะถ้าถามผมแต่ผมก็ไม่รู้นะผมก็เดาๆเอาสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะฮะสถานการณ์น้ำมันบ้านเมืองเราก็ราคาขึ้นลงเวียงไปเวียงมาแต่ที่น่าสนใจคืออันนี้ผมไม่รู้พี่โบเห็นหรือเปล่าคือข่าวโจโรแกนไปยืนอยู่ข้างหลังทรัมป์ที่ทำเนียบขาวถ่ายรูปร่วมกันโอ้ผมเอาข่าว อันนี้ไม่เห็นฮะนี่เมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้ว4 วันที่แล้วเอพิลอันนี้โจโรแกนเป็นคนโพสต์เองคือถ้าใครที่ตามโจโรแกนเนี่ยจะรู้ว่าโจโรแกนเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างชอบ psychedelic drugs ก็คือพวกสารหลอนประสาทมากคือเขามองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างกันแล้วมันก็มี property ที่ต่างกันมากแล้วผมเคยคุยกับพี่บ่งทีหนึ่งจะได้ไหมว่าผมบอกว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าเรามีควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วเราสามารถเข้าใจปฏิกิริยาเคมีที่มันลึกซึ้งได้มากกว่านี้แล้วเราสามารถเปิดให้กับไอสาร
สื่อประสาทหรือว่าหลอนประสาทตัวแปลกๆเนี่ยเราสามารถเข้าใจกลไกมันได้แล้วมึงเอามาใช้ประโยชน์มันได้อะมันอาจจะมีประโยชน์กับมวลมนุษยชาติมากกว่าคือมันอาจจะมียาอะไรที่เราควรจะมีไปตั้งนานแล้วนึกภาพออกไหมแล้วโจอืเนี่ยก็เป็นคนหมนึ่งที่เวลาเขาเชิญใครมาคุยเนี่ยถ้าใครเป็นคนสายนี้เนี่ยมันจะนั่งคุยกันยาวมากมันจะคุยกันเรื่องเมาประสบการณ์เมาเป็นยังไงคุณเจออะไรมาบ้างจาก atheist เจอไอ้นี่เข้าไป DMT ทีนึงกลายเป็นคนเชื่อในพระเจ้าอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องราวมากมายแล้วล่าสุดเนี่ยคืออเมริกาเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศชั้นนำต้นๆของโลกที่เดินเรื่องในการแบนทำให้สารสื่อประสาทพวกเนี้ยมันผิดกฎหมายตั้งแต่ยุคประธานาธิบดีนิกสันในช่วง 1970 ช่วงนั้นเนี่ยนิกสันมาคือแบบว่าไอ้ที่มึงคนจีนมีฝิ่นมีกัญชา มีอะไรพวกเนี้ยยาบ้ายาอียาไอเนี่ยทำให้มันเป็นยาเสพติดให้หมด แล้วมันก็เป็นยาเสพติดแบบเนี้ยเข้าใจของโลกเนี่ยมานานแล้วพี่บวงประมาณเรียกว่า50 ปี ทีนี้วันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือโจโรแกนมีข้อมูล แล้วก็งานวิจัยวิทยาศาสตร์ที่แน่นพอสมควร แล้วก็เลยส่งข้อมูลตรงนี้ไปให้ทรัมป์เป็นการส่วนตัวนะแล้วบอกว่าทรัมป์คุณช่วยดูเรื่องนี้หน่อยได้ไหมมันไม่มีใครทำเลยวะข้อมูลก็จะประมาณว่า เนี่ย เดี๋ยวผมอ่านนะโจบอกว่า มีคนมากกว่า 80,000 คนตายจากการใช้ยาเกินขนาดในปี 2024 ในอเมริกาคำนวณแล้วน่าจะประมาณ 5.9 ล้านของคนที่ติดสารโอปิออยด์ใน USA แต่ one dose of ibogaine เนี่ยถ้าคุณบริโภคไอโบเกนเข้าไปมีโอกาส 80% เลยนะ ที่คุณจะสามารถหลุดพ้นจากการเสพติดสารต่างๆเหล่านั้นไอ้พวกเฮโรอีนอะไรพวกเนี้ยยาบ้าที่คนมันชอบติดกันอ่ะมันมีไอตัวไอโบเกนเนี่ยมาซึ่งไอโบเกนเนี่ยมันเป็นพืชที่อยู่ทางแอฟริกาแล้วส่วนที่ใช้เนี่ยก็คือส่วนรากซึ่งมันถูกลิสต์ไปเป็นสารเสพติดทำให้ไม่สามารถเอามาใช้ หรือว่าเอามาวิจัยอะไรได้ ล่าสุดเนี่ยพอมันมีข้อมูลชัดพอแล้วที่เป็นทางวิทยาศาสตร์ไอรากของต้นไอโบเกนเนี่ยมีคุณสมบัติในการรักษา PTSD สูงมากถึง 88% ในการลดอาการของทหารผ่านศึกที่เจอเรื่องเลวร้ายที่จะต้องแบบไอ้เหี้ยมึงรอดจากสงครามมาแล้วแต่กลับมามึงมาฆ่าคนในครอบครัวมึงเองมายิงตัวเองอะไรเงี้ยเรื่องแบบนี้มันเยอะมากเพราะว่าอเมริกามันใช้ทหารเยอะนึกภาพออกไหมแล้วในทางการแพทย์เขาก็มีเปเปอร์อันนี้คือจากโจนะว่าไอโบเกนเนี่ยรักษา PTSD ได้ดีมากแล้วยังช่วยในการลดการใช้ยาเสพติดตัวอื่นด้วยพอส่งตัวนี้ไปให้ทรัมป์ปุ๊บทรัมป์บอกว่าได้เลยวะเดี๋ยวพรุ่งนี้แถลงเลยวันรุ่งขึ้นทรัมป์เรียกโจมาที่นี่แล้วบอกว่าเดี๋ยวเราจะผ่านกฎหมายนี้ไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่มันเร็วมากเลยพี่บัวมันตกใจกันมากว่าไอ้50 ปีที่ผ่านมาคุยกันไปแล้วไม่รู้กี่รอบอะแต่มันไม่มีใครมันดึงไปใช่ไหมแต่พอมันเป็นโจโรแกนมันเป็นพอดแคสเตอร์ที่มันมี power แล้วทรัมป์มันให้ความเคารพโจในระดับหนึ่งอะโจขอปึ๊กเดียวพรุ่งนี้ทรัมป์แม่งเซ็นแก๊กผ่านเลยผมตอนนี้ก็ถือว่าในมุมของอเมริกาเขามองว่าเป็นข่าวดีมากเลยนะที่สุดท้ายแล้วอ่ะมันคือเรามีข้อมูลมากเพียงพอที่จะเลือกใช้สารกดประสาทบางตัวที่มันสามารถอยู่ในการควบคุมได้แล้วมันมีประโยชน์แบบว่ามีคุณภาพในการรักษาสูงมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัวนึงเดี๋ยวผมเอารูปไอโบเกนให้ดูเนี่ยมันประมาณนี้ก็แล้วมันเป็นสารเสพติดไหมอ่ะเป็นสารเสพติดตัวมันเองก็เป็นสารเสพติดเพราะฉะนั้นมันเลยไม่สามารถให้มึงไปใช้เองได้มันต้องผ่านการเหมือนกับผ่านอย.มาแล้วก็ออกมาเป็นอยู่ในรูปแบบโดสที่แพทย์เป็นคนสั่งจ่ายอย่างชัดเจนไงก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็หวังว่าเราจะมีวิธีการดีลกับ PTSD มากกว่านี้ผมเคยนั่งฟังนักจิตแพทย์คนหนึ่งเขารักษา PTSD เนี่ยเหมือนกันเลยพี่หวงเคสคล้ายๆกันทหารผ่านศึกที่สมองแม่งแบบไม่ปกติแล้วเขาพยายามใช้วิธีการรักษาในมุมของจิตแพทย์หลากหลายวิธีนะไม่หายแล้วแพทย์คนนี้
เขาแอบให้ MDMA ซึ่งก็คือเหมือนพวกยาเสพติดแหละยาไอซ์ยาบ้าอะไรพวกเนี้ยเขาแอบ อืม ทำการทดลองนี้ด้วยตัวเอง เพราะว่าแพทย์คนเนี้ยก็ใช้ MDMA แล้วสุดท้ายเขาสามารถรักษาผู้ป่วยคนนี้ได้ แต่เขาไม่สามารถจดบันทึกลงไปได้เพราะว่าวิธีการมันไม่ถูกต้อง เออ คือมันมีความ แล้ว เชื่อมโยงกันระหว่างฮอร์โมนสมองการทำงานของเซโรโทนิน กับไอ้พวกสารหลอนประสาทสื่อประสาทนะมันมีความเชื่อมโยงกันเยอะอยู่มากพี่บวกแต่ว่า พอมันผิดกฎหมายมันก็ไม่ได้แคร็กสักทีไงมึงเข้าใจไหมตรงเนี้ย มันไม่ได้มีการเอามาใช้ในการทดลองเพราะโดนจำกัดอยู่ ใช่ อืม อันนี้ก็1 move น่าสนใจไหมพี่บวง ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ แต่ก็ในแง่ของการเมืองก็น่าจับตามองว่าไอ้เชี่ยคนมี power มันก็ทำอะไรให้ทุกอย่างแม่งแบบรวดเร็วผ่านโปรเซสไปได้ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องดี บางครั้งบางทีการมีอยู่ของกระบวนการเนี่ย มันให้เวลากับกระบวนการได้ทำงานสักพักหนึ่งมันก็จริง ๆ มันเป็นสิ่งที่ดีกว่านะ ก็ใช่แต่มันก็นานแล้วนะพี่บวกไอ้เรื่องนี้มันก็ไม่ได้ถือว่าเร็วนะคือ โจมันมาพร้อมกับข้อมูลที่มันแน่นมากแล้วอะแล้วกูคิดว่าตอนนี้ทรัมป์ไม่อยากมีปัญหากับโจมากกูบอกเลย เพราะว่าโจมันโฮเสียงคนไว้เยอะมาก ถ้ามึงมีปัญหากับโจนี่เหนื่อยนะบอกเลย คือกูอ่ะกูเสพคอนเทนต์ต่างประเทศก็ค่อนข้างเยอะนะ แต่อันนี้กูไม่รู้กูคิดไปเองหรือเปล่า กูรู้สึกว่าปัจจุบันน่ะ power ของโจโรแกนหรือว่าความดังของโจโรแกนมันลดลงกว่าช่วงแต่ก่อนอ่ะมันกูรู้สึกว่ามันไม่ใช่ช่วงพีกอะใช่ปะ กูเห็นด้วย แต่ว่ามันก็ยังถือว่าท็อปเทียร์ ก็ยังท็อปเทียร์อยู่ล่าสุดโจโรแกนก็คือนอกจากจะโดน Spotify ซื้อตัวไปได้เงินสัญญาไปแบบ100 ล้าน US ดอลลาร์อะไรเงี้ย ตอนแรกไม่ให้ลง YouTube แต่ตอนหลังโจบอกว่า ถ้าไม่ให้กูลง YouTube อะ100 ล้านกูก็ไม่เอาอะแบบมันพอแล้วอะ Spotify ก็บอกว่า ต้องยอม Spotify ก็บอกว่ามึงก็ลงก็ได้ แต่ว่าอย่าไปจากเราเลยนะอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่า100 ล้านก็ได้พี่บวง แล้ว YouTube ก็ได้ไปอีกก้อนหนึ่งก็เลยว่าโอ้โหมันกลายเป็นคอมเมเดี้ที่รวยที่สุดแล้วโจโรแกนอะโดยที่ไม่ต้องทำสแตนด์อัพใช่ป่ะก็อันนี้เดี๋ยวลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรผิดไปก็ถือว่าขออภัยนะไปให้ข้อมูลกันได้เสมอ ข่าวต่อไปสิงคโปร์ลักลอบกัญชาอันนี้คนส่งมาให้ดูอ่ะพี่บวง แต่ว่าพูดเล็กน้อยแล้วกัน อันนี้เห็นอยู่ เราไม่ต้องมานั่งอ่านข่าวตัวเต็มๆเนี่ยของ Poetry of Bitch เนี่ยเราสรุปได้เลย สรุปกันง่ายๆเลยคือ ผู้ชายคนนี้เป็นคนเหมือนมุสลิมสิงคโปร์แล้วก็มาแต่งงานกับภรรยาที่เป็นคนเยอรมันมั้งถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็มีลูกด้วยกัน แต่ว่าลูกเนี่ยไม่สมประกอบ ตัวเองก็เลยต้องย้ายไปอยู่เยอรมัน เพราะว่าที่เยอรมันมีสวัสดิการดูแลเด็กที่ไม่ผสมประกอบ แต่ว่าตัวพ่อเนี่ยยังต้องบินกลับมาเสมอที่สิงคโปร์เพราะว่าพ่อของเขาอยู่ที่นั่น แล้วเราก็เขาเป็นคนมุสลิมต้องมีการทำพิธีกรรมอะไรอย่างนี้ว่าไป ทีนี้มีทริปหนึ่งทริปพ่อลูกขับรถจากสิงคโปร์ไปมาเลไปเยี่ยมญาติ แต่ขากลับมาเนี่ยมีกัญชามาด้วย1 กิโลชิบหายเลยพี่บวงตอนนี้เนี่ยคือเรียกว่าโดนประหารไปเรียบร้อยแล้ว ไม่แล้วที่มาเลคือกัญชาถูกกฎหมายหรือว่ายังไง ที่มาเลก็กัญชาไม่ถูกกฎหมาย แต่ว่ามันหาได้ไงแต่สิงคโปร์มันหาไม่ได้มาเลมันติดไทยมันพอหาได้แล้วลูกโดนประหารไม่ใช่ลูกเด็กเล็กนะหมายถึงว่าไอตัวพ่อที่เป็นแต่ตัวก็คือคุณปู่ไม่โดนคือตอนแรกเนี่ยเท่าที่ผมอ่านคือโดนจับไป2 คนแล้วเหมือนทางการก็บีบว่าถ้าไม่ยอมถ้าไม่อะไรเงี้ยยังสู้ต่อยังจะเอานักสิทธิ์มาอ้างมาสู้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาเล่นพ่อด้วยนะอะไรประมาณนี้มั้งผมก็ฟังเขาเขียนมาแต่ผมไม่แน่ใจแต่สุดท้ายเนี่ยคนที่โดนประหารคนเดียวคือตัวคนที่เอากัญชาเข้ามาด้วยตัวเองทีนี้ในคอมเมนต์ของสังคมแน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่าเท่าที่ผมเห็นแล้วกันจำนวนมากก็ยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นแต่มีคนจำนวนมากบอกว่าดีแล้วก็อยากให้ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยสามารถเอาจริงเอาจังกับการบังคับใช้กฎหมายได้ให้ดีอย่างสิงคโปร์อันนี้คือเสียงส่วนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเปรียบเทียบสิงคโปร์กับความเหยาะแหยะในการบังคับใช้กฎหมายของบ้านเรากับประเด็นที่2คือความเหมาะสมในการลงโทษเรื่องนี้ยังไงพี่บวง
คือสำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่ากฎหมายมันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ถ้าสมมุติว่ามันมีแล้วมันก็ไม่ได้ใช้ คนมันก็จะรู้สึกว่าแล้วมึงจะมีไปทำไมวะ อ่ะ มึงจะเขียนไปทำไม มันไม่ศักดิ์สิทธิ์ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่า ก็ถ้ากฎหมายมันเขียนไว้แล้วอะแล้วมันผ่านกระบวนการมันผ่านเสียงคนมาแล้วว่า มันต้องเป็นแบบนี้นะทำผิดข้อนี้โดนลงโทษแบบนี้ มันก็ต้องเป็นไปตามนั้น ส่วนถ้าจะคิดว่ามันเป็นการลงโทษที่มันรุนแรงเกินไป ผมว่าในทุกๆประเทศมันก็น่าจะมีระบบที่จะเปลี่ยนแปลงกฎหมายได้แต่ ยก ส่วนตัวผม ยก ว่า เว้นประเทศเผด็จการ ใช่ถ้าเป็นประเทศเผด็จการมันก็อาจจะระบบมันก็จะเป็นอีกแบบ มันก็ ก็ คือเผด็จการเสียงไม่ได้มาจากประชาชน ก็ ซึ่ง สิงคโปร์ เท่าที่ผมเข้าใจสิงคโปร์เป็นเผด็จการ ใช่ เออ หมายความว่าถ้า ตรงนี้มันก็ ถ้าเขาจะอยากเปลี่ยนเขาก็ทำไม่ได้ อืม ซึ่งผมคิดว่าไอ้2ประเด็นเนี้ยมันสามารถอยู่ด้วยกันได้นะ คือผมก็ไม่ได้ อืม บอกว่าในฐานะของคนใช้กัญชาเนี่ย มันจะมีข้ออ้างในการทำอะไรผิดกฎหมาย ผมก็ไม่ได้มองงั้น ผมคิดว่าผิดกฎหมายก็คือผิดกฎหมาย แล้วการบังคับใช้กฎหมายมันก็ต้องเที่ยงธรรมแต่ผมว่าเราก็ต้องไม่ลืมเรื่องความเหมาะสมของความผิด อันเนี้ยผมว่ามันไปคู่กันได้ อืม ก็คือ ถ้ามึงอยากจะให้มันดำเนินไปอย่างดีอ่ะมึงก็ต้องค่อยๆปรับ ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆว่าความเหมาะสมมันอยู่ตรงไหน ด้วยกับความผิดที่ว่าโอ้โห ไม่งั้นสมมติยกตัวอย่างเซตประเทศ A ขึ้นมา นายกชื่อบ่วงชัยธวัฒน์พิเชษฐ์ศิริพรอายุ36 ปี ชักว่าวเดือนมกราไป54 ครั้ง พี่บ่วงบอกว่าการขโมยเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี ใช่ไหมถูกต้องไหม ต่อไปนี้ อ่า ต่อไปนี้ใครขโมยประหาร7 ชั่วโคตรทุกคนกลัวหมด ใช้บังคับใช้กับทุกคน มึงขโมยลูกอมมาหนึ่งกูประหารไปยันอาเหล่ากงเลย เนี่ย เดี๋ยวก่อนพี่บิ๊ก ฮะ แล้วไอ้ข้อมูลก่อนหน้านี้ว่าชักว่าวตอนเดือนมกราไป50 กว่าครั้งนี่มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่จะพูดวันนี้ เป็นการแนะนำคาแรคเตอร์ไง เพื่อให้คนมันอิมเมอร์สเข้าไปกับซิทูเอชันที่เราสร้างขึ้นมา โอเค ตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาเนี่ย มันเทียบเคียงได้ไหมหรือว่ามันเป็นคนละกรณีพี่บุ๋ง จะเทียบเคียงในมุมไหนอะว่ามัน ในมุมที่ว่า ลงโทษแรงเกินไป ใช่ คือมึงลงโทษมันต้องมีความเหมาะสมไหมหรือว่าก็แล้วก็ใช้ความกลัวในการควบคุมมนุษย์ดีไม่งั้นมึงจะอยู่กันไม่ได้มึงก็ต้องเอาให้ชัดเจนเอามาเข้ามา1 โลเข้ามา1 กรัมอ่ะมึงก็ประหารมันไป ผมคิดว่า มันก็พอจะเปรียบเทียบได้นะ มันก็ลงโทษแรงเกินไป เออ แต่ว่าใน ในมุมของรัฐบาลสิงคโปร์เขาอาจจะมองว่าการนำยาเสพติดเข้ามาเนี่ยมันร้ายแรงมาก คือเขามีมุมมองที่ว่ามันไม่ได้สร้างความถ้ามองมูลค่าความเสียหาย เราน่าจะเชื่อมโยงกับบทลงโทษได้ คือการขโมยของเนี่ย มึงขโมยของปุ๊บ คนเสียหายมีคนเดียว ของหายถูกปะ แต่ว่าการที่มึงเอายาเสพติดเข้ามาในประเทศเนี่ย มึงไม่ได้ทำผิดแค่กับคนคนเดียว แล้วมึงไม่ได้ทำผิดแค่การเอาของเข้ามา แต่ว่ายาเสพติดเนี่ย ปริมาณไม่มากก็จริง แต่ว่ามันมีผลกับคนรอบๆ แล้วคนที่เสพไม่ได้รับผลแค่คนเดียว ครอบครัวของคนเสพก็ได้รับผล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในมุมที่ว่าคนที่จะได้รับผลกระทบจากการกระทำผิดนี้มันมีเยอะแค่ไหน ผมว่าอันเนี้ยก็อาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีที่พี่บิ๊กยกมา ที่ว่า ถ้าสมมุติว่าแค่ขโมยของเนี่ย ก็ประหาร7 ชั่วโคตรมันก็แรงไป แต่ว่าเอากัญชามา1 กิโลเนี่ย ไม่น่าจะแรงเท่าไหร่นะ อันนั้นมันอาจจะมองในเชิงของความรู้สึกอย่างเดียว แต่ไม่ได้มองในข้อเท็จจริงที่ว่ากัญชา1 กิโลมันสามารถส่งผลกระทบต่อจำนวนผู้คนมากแค่ไหน อะไรแบบเนี้ย ก็เป็น มันเห เรื่ มื อ อง น ที่น่า มันเหมือนอาจจะเปรียบเทียบได้ว่าไปทำร้ายร่างกายคนเป็น100เป็น1,000 คน ด้วยการกระทำแค่การกระทำเดียว เขาอาจจะดูว่ามันเป็นอะไรที่รุนแรงมาก จนรับไม่ได้ คือถ้าใครที่ทำแบบนี้ต้องประหารชีวิตเท่านั้น ถ้างั้นมันจะเปรียบเทียบกันนี้ได้ก็คือว่า แต่ในความเป็นจริงเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย สารเสพติดหรือยาเสพติดแต่ละตัวเนี่ยมันมีการจัดแรงค์มันมีการจัด Impact ต่อผู้คน ซึ่งมันไม่เท่ากัน แล้วหลากหลายประเทศเนี่ย ก็
ไล่ให้กัญชาเนี่ยมันมาอยู่เทียร์ต่ำสุดแล้ว และอีก อืม หลากหลายประเทศที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วก็เอาออกจากยาเสพติดแล้ว คือเรามีการปรับ mindset กันไปว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้รุนแรงเหมือนตัวอื่น แล้วมันไม่ได้สร้างผลกระทบหนักขนาดนั้นโอเค มันไม่ได้เป็นแบบ มันก็คงไม่ใช่ผักผลไม้หรือบรอกโคลีอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงขนาดที่มันทำลายขนาดนั้น ถ้าเปรียบเทียบก็คือ ถ้ามันมีประเทศหนึ่งมองว่า การเป็นเกย์อะแม่งยังเป็นสิ่งที่เป็นผิดบาปอยู่ แล้วมึงทำลายสังคม เพราะว่ามึงทำให้สังคมอะไม่สามารถอยู่กันแบบเป็นธรรมชาติได้ ถ้ามึงเป็นเกย์กูประหารชีวิต เพราะว่ามึงส่งผลกระทบ มึงเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเห็นว่ามึงเป็นแบบนี้ได้ อย่างนี้เทียบเคียงได้ไหม ผมว่าอย่างนี้ก็พอจะเทียบเคียงได้อยู่ แต่ว่าในเรื่องของกัญชา ผมว่ามันอาจจะต้องไปดูรายละเอียดตรงที่ในสิงคโปร์เนี่ยมีกฎหมายกำหนดไว้ยังไงเกี่ยวกับสารของกัญชาว่ามันมีการอารุมอร่วยให้เอามาใช้ในทางการแพทย์ไหมเป็นสารสกัดแบบไหน แล้วก็ต้องขออนุญาตไหม ซึ่งผมไม่รู้รายละเอียด มันอาจจะมี ผมทราบ เพราะ สิงคโปร์จัดให้กัญชาไปอยู่ตัวเบอร์ 1เลย ตัวโหดเลย แล้วไม่มีการใช้ในการรักษาใดๆทั้งสิ้ น น นบ เออ มึงเข้าไปปริมาณที่เขากำหนดที่เขามองว่าไม่ได้เป็นผู้ใช้นะ อาจจะแบบเกินขีดนึงอะไรเงี้ยเขานับเป็นผู้ขายคือประหารชีวิตหมด ไม่สนไม่คุยไม่ฟัง โน แล้วทางภรรยาที่เยอรมันก็ส่งจดหมาย มาให้ศาลทุกอาทิตย์ ตั้งแต่วันที่โดนจับ ขอร้องว่าลูก2 คน ไม่ไหวจริง ๆ ถ้าไม่มีพ่อเราอยู่กันไม่ได้จริงๆเราไม่ได้เป็นคนที่มีฐานะอะไรขนาดนั้น แค่นี้ก็ลำบากแล้ว แบบว่าความผิดแบบนี้มันหาทางคุยกันไม่ได้เหรอมันแบบว่าสังคมเราตักเตือนกันได้ไหมเราจะหาทางปรับกันได้ไหมมันก็เป็นเรื่องเศร้าแหละ ผมก็ไม่ได้จะบอกว่า เขาไม่มีสิทธิ์ประหารมันก็เป็นกฎหมายเข้าใจแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเศร้านะพี่บวงในมุมของหลายๆมุมอ่ะนึกว่าล่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยอยากไปสิงคโปร์เท่าไหร่ผมรู้สึกว่าแม่งเครียดมากเลยว่ะโว้เงินดีนะ เอาจ แต่ ริงๆ ว่า มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เรา ไม่ค่อยอยากเดินทางออกนอกประเทศเท่าไหร่นะ เพราะว่าคือในไทยเนี่ย ผมก็พูดตามตรงว่าผมก็ไม่ได้รู้กฎหมายทุกข้ออะ แล้วแค่ในไทยนี่ยังไม่รู้เลยอะสิงคโปร์หรือต่างประเทศเนี่ยมันอาจจะมีกฎหมายที่แบบเราไม่คิดด้วยซ้ำอะว่าอันนี้มันคือสิ่งที่มันจะผิดกฎหมายอะใน common sense อะแต่ว่าประเทศเขามันมีกฎหมายกำหนดว่าอันนี้คือผิดนะ แล้วอาจจะโดนลงโทษรุนแรงโดยที่เราไม่รู้แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจ ใช่ แต่ว่าพอเราทำปุ๊บเราละเมิดปุ๊บเขาก็จับเราไปลงโทษอย่างเงี้ย หนักสัตว์บอกเลยเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะระวังกันมากๆนะ ข่าวต่อไปพี่บวง ผมเหลืออีก2 ประเด็นที่จะชวนทุกท่านคุยสั้นๆ อันนี้เป็นข่าวนานละแต่ว่ามันเพิ่งเสด็จน้ำคือข่าวของนักร้องเดวิดที่อเมริกา อีกข่าวหนึ่งอีกอันนึงไม่ใช่ข่าว อีกอันนึงเป็นประโยคสั้นๆที่พี่บวงพูดในไลฟ์ที่แล้วผมอะเอาไปคิดต่อและอยากมาถาม ก็คือประโยคคลาสสิกของพี่บวงที่พูดว่า อย่าไว้ใจใครคราวที่แล้วเราคุยกันแล้วพี่บวงเหมือนมีเกริ่นๆมาบอกว่า เหมือนไอความรู้สึกหรือแนวคิดตรงนี้เนี่ย มันก็มีส่วนที่มันทำร้ายพี่บวงแล้วก็พี่บวงก็แกะมันไม่ออกเหมือนกันอะไรมันผมอยากจะมาคุยลึกขึ้นอีกนิดนึงนะแต่ว่าก่อนจะไปตรงนั้นเอาเดวิดก่อนพี่บวงรู้เรื่องเดวิดไหม ที่เขาเป็นนักร้องอะนะ นักร้องแบบเจนใหม่หน้าใหม่กระเจียวยังหวานหมอยังไม่ขึ้นนะคือกูไม่รู้กูไม่เคยฟังเพลงเขาอะมันเด็กมากเลยอะเดวิดแต่มันดัง เป็นคนผิวดำใช่ไหม เป็นแบบร้องเพลงแนวแบบ เพลงมันจะค่อนข้างดาร์กมากเลยมันจะเศร้ามันจะเป็นเพลงเศร้าดาร์กเลยพี่บวงไอ้เหี้ยไม่มีเพลงแบบคึกคืนยิ้มเลยอะแล้วเห็นข่าวอยู่ที่เขาแบบว่าเขาฆ่าคน ตั้งแต่ปีที่แล้วละกลางปีที่แล้วละเรื่องนี้แต่ว่าที่มาไปเป็นข่าวดังเพราะว่าเพิ่งโดนจับเพิ่งเข้าไปอยู่ในห้องขังเพื่อรอการสอบสวนสรุปง่ายๆคือว่าเดวิดเป็นนักร้องที่มีความสามารถมีพรสวรรค์ในการร้องและแต่งเพลงที่ดีมากคบหาดูใจกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเซเลสอายุแค่14 ปีคบกันไปยังไงไม่รู้อะวันดีคืนดีเซเลสขู่ทะเลาะกันบอกว่าถ้าไม่ทำตามที่เธอต้องการเนี่ยจะเปิดโปงนะว่าดาราคนนี้เนี่ยกำลังสวิร์ฟเกิร์ฟเด็กอายุ14อยู่ซึ่งก็แน่นอนว่ามึงหนักอาการมึงหนักมากถ้าข่าวนี้ออกมาอาจจะเป็นความเครียดหรืออะไรก็ไม่รู้วันดีคืนดีมันก็มีรถ
Tesla ใช่ไหมน่าจะเป็น Tesla ผมจำไม่ผิด Tesla สีขาว ไปจอดอยู่ในพื้นที่แบบรกร้างสำหรับรถที่แบบว่าไม่มีเจ้าของอ่ะ แล้วไอ้คนพนักงานอ่ะมันก็เห็นไอ้เทสลาเนี่ยจอดฝุ่นเขอะมานานละวันดีคืนดีเขาก็ต้องมาย้ายมีการแบบจัดพื้นที่อ่ะแต่ว่าพนักงานได้กลิ่นศพ เปิดรถออกมา เจอศพน้องผู้หญิงเซเลสหมกอยู่ข้างใน ไปตรวจดูคนซื้อรถ ชื่อคือไอ้เดวิดนี่แหละก็เป็นชื่อเจ้าของรถ หลังจากเป็นข่าวในปีที่แล้วเดวิดแคนเซิลงานคอนเสิร์ตทุกงานหายตัวไปจากสังคม แต่สุดท้ายก็โดนตำรวจไล่จับ แล้วก็ที่มันเป็นไฮไลท์ที่คนคุยกันก็คือมันมีเพลงหนึ่งที่ชื่อว่าอะไรโรแมนติกอะไรสักอย่างมันไม่รู้อะหรือผมจำชื่อผิดก็ไม่รู้อะคือเป็นเพลงอกหักที่เศร้ามากพี่บ่งแต่ว่า MV อะก็คือเป็นคนรักที่ฆ่ากันแล้วก็ยัดไปไว้ในท้ายรถไอ้สัตว์นี่คือ MV เป็นเดวิดที่แบบว่าอกหักเจ็บช้ำแล้วก็ฆ่าแฟนตัวเองแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วคือมันเป็นเหมือนยังไงอะมันเป็นเหมือนขโมยที่เดินไปบอกตำรวจว่า ผมเป็นคนขโมยครับ แล้วก็เดินออกไปอย่างนี้หรือยังไงครับพี่บวกมันแปลกๆไหมเรื่องนี้ก็มันยังไงเดวิด คนมันคงไม่มีมันคงไม่คิดว่าจะมีใครมาเจออ่ะแต่มันเป็นคนโง่ไง Here with me เขาบอกเพลงนี้ใครที่จะไปกดดู Here with me ไปตามดูได้นะ ไม่ใช่โรแมนติกคอมเมอร์ไซด์ผมเข้าใจผิดจำผิดก็เข้าใจได้ไหมถ้าเกิดว่าพี่บวงโดนแบล็กเมลจากเด็กอายุ14จะมาทำลายชีวิตพี่บวงทั้งหมดแล้วมันต้องบันดาลโทสะให้พี่บวงต้องฆ่าปิดปากไอ้เด็กเปรย์คนนี้ หรือเราไม่รู้ความจริงไม่น่าจะเข้าใจได้นะต้นตอมันมาจากมึงที่ไปยุ่งกับเด็ก14ตั้งแต่แรกอ่ะแล้วถ้ามึงโดนเด็กยั่วอย่างนี้ไม่นับเหรอมึงก็โทษเด็กไม่ได้ว่าเด็กมันยั่วมึงต้องโทษตัวเองว่ามึงอดกั้นอารมณ์ตัวเองไม่ได้ต่อให้เด็กมันยั่วแต่ถ้ามึงอดกั้นอารมณ์ตัวเองได้มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นปะโอ้คนไม่โดนยั่วก็พูดได้แต่คนโดนยั่วมันเซลพี่บวงพี่บิ๊กไม่รู้ได้ไงว่าผมไม่เคยโดนยั่วโอ้พี่บวงเคยโดนยั่วเหรอโอ้มันก็แค่ไม่เคยเอามาเล่าให้ฟังอ่ะแต่ว่าเราก็ต้องอดกั้นหรือเปล่าแล้วพี่บวงกัดฟันไหมมันก็ต้องกัดฟันอ่ะนะทำอะไรได้อ่ะมันก็มันก็อยู่ที่ตัวเราอ่ะแหละถ้าตัวเราทำผิดก็โดนก็แตกเลยก็ติดคุกอ่ะคือไอ้เคสเดกูวิดก็คิดเนี่ยไว้เสมออ่ะเวลามีใครมายั่วอะไรถ้ามันจะทำให้กูแบบว่าติดคุกได้กูก็คิดว่าแบบมึงความสะใจชั่วคู่กับรูตูดของมึงอ่ะอันไหนมึงให้คุณค่ามากกว่ากันอ่ะเชี่ยเตือนสตินะพี่น้อง คือเรื่องเดวิดเนี่ยมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยพี่บวงเพราะว่ามันไม่มีใครแทงสวนเลยวะคือทุกคนมองว่าเดวิดชีวิตมึงจบละจบใช่ไหมพี่บวงมันต้องมีวิเคราะห์1 2 3 4ก็ไม่มีนะใช่ก็โอ้โหดูจับได้คาหนังคาเขาแบบหลักฐานก็น่าจะแบบว่ามัดมือแบบมันไม่น่ารอดอ่ะเละเทะแบบแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรพลิกนี่ก็แปลกอยู่นะก็รอดูต่อไปเป็นเคสหนึ่งที่ settle down คนพูดถึงกันพอสมควรในแวดวงวัฒนธรรมอ่ะแต่ผมไม่รู้ดิว่าเดวิดเขาหน้าตาเป็นไงอ่ะถ้าแบบหน้าตาดูแบบว่าเป็นหนุ่มดูดีหน่อยก็แบบมึงก็เตรียมน้ำมันมาม่าไว้เลยหน้าตาคล้ายๆ Lil Nas X แต่ว่าเป็นคนเตี้ยกว่าทรงประมาณนั้นโอ้โหผอมๆตัวเล็กๆนะขอแบบผอมตัวเล็กใช่โอ้โหเตรียมซื้อน้ำมันมาม่าเลยอ่ะซื้อทำไมน้ำมันมาทารูตูดเนี่ยเฮ้ยพี่บวงเป็นคนทารุณเหรอฮะใช้อย่างอื่นดิใช้อะไรอ่ะน้ำมันพืชในคุกมันหาอะไรไม่ค่อยได้อ่ะน้ำมันมาม่ามันหาได้แค่นั้นแหละราคาถูกด้วยเชยโอ้แต่ว่าเคสแบบนี้แม่งไม่โดนประหารชีวิตโดยพี่บวงแบบว่า มีภาคผู้เยาว์มีอะไรกับเด็ก แล้วก็ฆ่าหมกด้วยคือแบบโหที่มันแบบสำหรับกูกรณีแบบนี้ถ้าไม่โดนประหารใครมันจะโดนประหารชีวิตว่าถ้ายี่นี่ไม่โดนนะโคตรแปลกน่าจะติดคุกอย่างน้อยๆก็ติดคุกตลอดชีวิตบอกว่าไม่รู้เด็ผมไม่รู้กฎหมายต่างประเทศ20-40 ปีอะไรก็ว่าไปนะมาไปในสุดท้ายแล้วพี่บงอันนี้แบบไม่ต้องมีข่าวแล้วคราวที่แล้วเนี่ยมันมีช่วงไหนไม่รู้ไปคุยกันเฉียวๆอ่ะแล้วเหมือนที่ผมพูดมาประมาณว่าเชี่ยกูไม่รู้ว่าไอ้เรื่องแบบการที่กูไม่ไว้ใจใครเนี่ยมันก็ทำให้กูติดปัญหาชีวิตบางส่วนไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้คือหลายๆคนที่ติดตามพี่บวงก็จะได้ยินประโยคทองนี้เสมอว่าอย่าไว้ใจใครมันเป็นสิ่งที่ดีนะพี่บวงกูว่ามันเป็นหนึ่งในข้อเตือนใจที่ดีเลยแต่มันก็มีข้อเสียไหม
หรือว่ามันยังไงในมุมของคนที่แนะนำตรงนี้มาพี่บุ๋งมองเรื่องนี้เปลี่ยนไปบ้างไหมตอนเนี้ยคือผมอะรู้สึกว่ามันมีข้อเสีย แต่ว่าสิ่งที่มันติดอยู่ในใจผมที่มันทำให้ผมไม่สามารถสลัดเรื่องนี้ได้คือ ทุกครั้งที่ผมคิดว่ามันมีข้อเสียมันจะมีอีกเสียงหนึ่งบอกว่า แต่ข้อดีมันเยอะกว่าข้อเสียนะ การที่มึงไม่ไว้ใจคนอื่น การที่มึงระวังตัวเนี่ย มันมีข้อเสียก็จริง แต่ว่าข้อดีมันก็เยอะกว่า อืม แล้วประสบการณ์ที่ผ่านมา มันก็ตอกย้ำว่าข้อดีมันเยอะกว่าจริง หลาย ๆ ครั้งที่ผมโดนคนที่ผมไว้ใจหักหลังอะกับการที่ผมประเมินไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วว่าคนคนนี้มีโอกาสหักหลังเราได้ เราเลยไม่ได้ไว้ใจเขาสุดๆ เราเลยมีวางแผนไว้ว่าถ้าเขาหักหลังเนี่ย เราจะรับมือยังไง แล้วสุดท้ายเขาก็หักหลังเราจริงๆแล้วการที่เราวางแผนไว้มันรับมือได้จริงนึกออกปะ อืม มันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าไอ้เชี่ยคือความคิดเนี้ยแม่งเป็นความคิดที่กูไม่รู้อะว่าในอนาคตจะเป็นไงอะแต่ว่าในอดีตมันช่วยกูไว้อะแบบนั้นอะ แล้วตอนที่พี่บุ๋งเริ่มมาบอกเรื่องนี้กับทุกคนเนี่ยมันมาจากเหตุการณ์ไหนของชีวิตไอความรู้สึกนี้หรือบทเรียนเนี้ยมันมาจากตรงไหนที่ทำให้รู้สึกว่า ไอเชี่ยโลกเรามันไม่ ตอน ได้ ดราม่าแฮชแท็กตอนดราม่าแฮชแท็ก ก็เลยบอก ที่ ว่า ผมบอกว่ามันไว้ใจใครไม่ได้ อืม เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับดราม่าด้วยซ้ำ อ่า นึกออกใช่ไหม อ่า ตอนดราม่าแฮชแท็กเนี่ยเรื่องราวมันคือ พี่โลเขาโดนกล่าวหา อืม ด้วยคนหลายๆคน อืม ไม่เกี่ยวกับผม อืม แต่ผมโดนรุมด่าไปด้วย อ่า แค่เพราะว่าผมรู้จักพี่โล ผมไม่รู้พี่บิ๊กเคยเห็นหรือเปล่าแม่งมีคนเอาหน้าผมไปแปะ ใน Facebook ในโพสต์ Facebook แบบพับลิกเลย แล้วก็บอกว่าเนี่ยไอคนนี้ใช่ไหมที่ไปข่มขืนคนอื่น แบบนั้นเลย ถ้าตอนนั้นน่ะพี่บิ๊กมาเห็นพี่บิ๊กจะคิดไงคือตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คุยกันอะไรบ่อยใช่ปะ เออ แบบอยู่ๆมึงเห็นหน้ากูใน Facebook อะแล้วก็มีคนบอกว่าไอ้นี่ใช่ไหมที่ไปข่มขืนคนอื่นอะมึงจะรู้สึกไงวะถูกปะ เอาจริงๆคืออันนี้พูดแบบ real fact นะสถานการณ์เกิดขึ้นจริงนะคือเราก็ต้องใส่ เราก็ต้องคุยแล้วก็เปิดเจรจาไปเลยว่าเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้มันยังไงมันเกิดอะไรขึ้นวะคือมันก็คงไม่ปล่อยให้เงียบๆว่ามันเรื่องมันใหญ่มันพูดอย่างนี้ไม่ได้เฮีย ใช่ ใช่ปะล่ะ แล้วคือแต่แน่นอนว่าผมอะไม่ได้เป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่อง อืม แต่ว่าผมก็ไม่ปฏิเสธว่าผมก็รู้จักกับพี่โล แล้วผมก็รู้จักกับคนอื่นๆ ที่เขาไม่พูดถึงพี่โล แล้วมันกลายเป็นว่ามันก็เป็น public knowledge มันก็เป็นสิ่งที่คนรู้ว่าโอเค ผมไปมาหาสู่กับพี่โลบ่อย ผมรู้จักกับคนที่เขาพูดกล่าวหาพี่โล คนก็มาถามผมไงว่าแล้วผมไม่รู้อะไรมาบ้าง อันเนี้ยมันเลยเป็นต้นตอว่าผมเลยพูดคำว่าผมไม่รู้จะไว้ใจใคร ผมไว้ใจใครไม่ได้ เพราะว่าทุกคนแม่งพูดถึงเรื่องเดียวกัน ไม่เหมือนกันนึกออกปะ ไอเหตุการณ์นี้มันทำให้เราแบบว่า อึ้งแดกเลยว่าไอ้เฮียมึงคุยเรื่องเดียวกันปะเนี่ยประมาณนี้ คือสมมตินี่ผมสมมติเหตุการณ์ผมไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์นั้นแล้วกันผมสมมติเหตุการณ์สมมุติว่าเหตุการณ์หนึ่งแม่งคือ A แม่งวางยาพิษ B แล้ว B ตาย แล้วคนที่รู้เห็นเหตุการณ์เนี้ยแม่งมีเป็น10 คนเลย แล้วแม่งมาเล่าให้ผมฟังเล่าไม่เหมือนกันทุกคน ลาโชมอนเอฟเฟกต์ แล้วพอคนแม่งรู้ว่าผมอ่ะอยู่ใกล้ชิดคนเหล่านี้ก็มาไล่ให้ผมมาไปถามเขาผมก็เลยแบบไอ้เชี่ยกูจะไปถามอะไรใครวะกูไปถามมาแล้ว แม่งเล่าไม่เหมือนกันแล้วมึงจะให้กูเชื่อใครนี่มันเลยเป็นที่มาว่ากูไม่รู้กูจะไว้ใจใครกูไม่รู้กูจะเชื่อใคร ทีนี้ เพราะถ้ากูเชื่อใครสักคนหนึ่งมันก็คือกูเข้าข้างใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ผมพยายามจะเป็นให้ได้มากที่สุดคือเป็นคนที่ชอบอยู่ตรงกลางผมจะไม่เข้าข้างใครไม่ฟังใครผมดูหลักฐานก่อนอันนั้นมันเลยเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าผมไว้ใจใครไม่ได้ผมไม่รู้ผมต้องเชื่อใคร คำถามผม ที่ผมต้องการจะสื่อ แล้วไอ้คำเนี้ยมันเอามาแอพพลายใช้กับครอบครัว คนใกล้ตัวเพื่อนสนิทไหมหรือว่ามันพี่บวงหมายถึง ใช้นะ ผมเอามาแอพพลายใช้นะ เอามาใช้กับคนในครอบครัวด้วย คนใกล้ตัว ใช่ สนิท ผมว่ายิ่งสนิทยิ่งต้องใช้ คือไอ้คำว่าไว้ใจใครไม่ได้มันไม่ถึงขนาดว่าเราจะไม่ไว้ใจคนคนนี้เลย มันก็มีเรื่องมันก็มีระดับที่เราไว้ใจได้ อย่างเช่นผมสมมติ ผมมีน้องผมที่ผมรักมากๆอย่างไอ้ปู่แกผมบอกว่าเฮ้ยปู่ไปซื้อขนมที่เซเว่นให้หน่อยดิคือระดับนี้เราก็ไว้ใจให้มันไปทำได้นึกออกปะ เข้าใจ ไม่ใช่ว่าคำว่าไว้ใจใครไม่ได้คือไม่ไว้ใจใคร100%คือคิดระแวงว่าแบบแม้แต่ปู่ก็จะแบบว่าไอ้เชี่ยเดี๋ยวมันวางยาพิษกูบอกว่ามันไม่ใช่ขนาดนั้น
แต่ว่าถ้าเป็นคนสนิทคนใกล้ตัวเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ที่เราก็ยังไม่สามารถไว้ใจเขาได้ completely คือไม่ว่าเขาแล้ว จะ ถ้าจะ รัก ทำ เรา อะไร หรือ อะ เขารักเราแค่ไหนพี่บุ๋งมองว่ามันยังมีโอกาสได้ที่ทุกคนมันจะโกหกเรา ใช่ แล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและกฎหมายให้เราไม่จำเป็นต้องไว้ใจเขา อืม เราแค่ให้เทคโนโลยีกับกฎหมายมันจัดการเรื่องนี้ แล้วเราก็จะได้สบายใจ อย่างเช่น อะไรคือเอากฎหมายมาช่วยในเรื่องของความไว้ใจคือ สมมุติว่าผมอยากจะทำธุรกิจกับไนท์ผมไม่จำเป็นต้องใช้ความไว้ใจ ผมใช้กฎหมายทำให้มันแฟร์สำหรับผมและไนท์ผมอยากจะทำธุรกิจกับแอนนี่ ผมใช้กฎหมายทำให้มันแฟร์ทำให้มันสบายใจว่า นี่คือสิ่งที่ผมจะได้จากการทำธุรกิจครั้งนี้ร่วมกัน นี่คือสิ่งที่แทนนี่จะได้จากการทำธุรกิจครั้งนี้ร่วมกัน ไม่ต้องใช้ความไว้ใจ อืม ไม่ต้องใช้ความสนิท ใช้กฎหมายมาเป็นส่วนเกี่ยวข้อง แล้วทุกคนก็จะแฮปปี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อ ว่าถ้าไม่ไว้ใจคนอื่นแล้วมันจะมีประโยชน์ได้ไง ก็คือประโยชน์ของการไม่ไว้ใจกันก็คือ เราก็ทำให้มันสบายใจทั้งสองฝ่ายไปเลย ดีพี่บวงแต่ผมจะเอามุมผมมาแชร์ เพราะว่าผมเอาไปคิดเยอะมาก แล้วผมเอาเรื่องนี้ไปคุยกับเมย์ด้วยนะ ในมุมของจิตวิทยาอะไรเงี้ยคือ แน่นอนว่าที่พี่บุ๋มพูดมาตอนแรกเนี่ย เป็นคีย์หลักเลยก็คืออย่างมากๆคือมันดีข้อดีมันชนะข้อเสียเยอะมาก อืม การที่คุณมี mindset แบบนี้เนี่ย อย่างแรกคือ มันทำให้เราเป็นคน คิดสถานการณ์เยอะ แล้วก็ป้องกันตัวเองระวังอยู่ตลอดเวลา มันก็ลด damage ที่มึงจะโดนจากโลกอันโสมมนี้ได้ แต่ว่า อืม ถ้ามึงมีความรู้สึกนี้อะแบบแข็งกร้าวมากเกินไปเนี่ย ผมก็สัมผัสได้เหมือนกันในอดีตที่ผ่านมาว่า พอมันเป็นโหมดนี้แบบค่อนข้างสุดโต่งไปมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เรามี attitude หรือคาแรคเตอร์บางคาแรคเตอร์ที่มันอาจจะไม่ค่อย nice หรือว่ามันอาจจะไม่สามารถสานสัมพันธ์อะไรบางอันได้ ความสัมพันธ์ ใช่ บางอันอาจจะพังง่ายเกินไป เพราะว่าเราเหมือนกับว่าเราอยู่บนขอบอยู่บนเส้นอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเราระวังไงอะไรเงี้ยทุกอย่างมันอาจจะแบบว่าขาดการยืดหยุ่น แล้วก็สิ่งที่มันมีมูลค่าบางอย่างเนี่ยพี่บวงอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่บวงเสียไป เพราะว่ามันยังไม่ได้สร้างขึ้นมา หมายความว่า อืม การที่มีคาแรคเตอร์แบบนี้แบบเอ็กซ์ตรีมนะไม่ได้หมายถึงแบบว่าเล็กๆน้อยๆนะคือแบบเอ็กซ์ตรีมเนี่ยมันอาจจะตัดสัมพันธ์รอบข้างของมึงออกไปเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็อาจจะทำให้มึงเป็นคนเครียดเป็นคนระแวงอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าจริง ๆ แล้วอะถ้าผมจะเอาประโยคของพี่โบมาปรับใช้อะผมจะมองว่า อย่าไว้ใจใครมันดูโหดมาก ผมจะอธิบายเพิ่มเติมไปประมาณว่า อย่าแล้วก็เติมคำว่าพึ่งเข้าไป อย่าพึ่งไว้ใจใคร จนกว่า อืม คนนั้นมันผ่านบททดสอบอะไรที่มันพอที่จะให้เราไว้ใจได้ขึ้นมานิดนึงก่อน แล้ว อืม เราก็ค่อยๆเติมความไว้ใจเข้าไป ผมคิดว่าจริง ๆ แล้วอะมันก็ต้องมีบททดสอบหรือว่าสถานการณ์อะไรที่สำคัญแหละที่มันจะบ่งบอกได้ว่า ไอ้คนนี้มันมี integrity ในใจมันขนาดไหน แล้วการที่มึงสามารถมองทะลุไปตรงนั้นได้แล้วมึงไว้ใจคนหนึ่งได้แล้วอะมันมีประโยชน์ที่เป็นเหมือนกับส่วนเสริมสิ่งที่เราจะสร้างไปร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นประโยชน์ที่การที่มึงไม่ไว้ใจใครเลยอะมันไม่สามารถทำได้ก็คือเป็นสัมพันธ์ของมนุษย์และการร่วมมือกัน ที่ อืม ก็เป็นสิ่งสำคัญมากในสังคมที่เรากำลังเผชิญเติบโตอยู่ อืม ก็มันมีประโยคนึงของโรเบิร์ตกรีนผมเคยเอาโรเบิร์ตกรีนมาพูดให้ฟังหลายทีแล้วเขาเป็นนักปรัชญานักเขียนที่เขียนเรื่องเกี่ยวกับมาสเตอร์มายอะไรประมาณเนี้ยโรเบิร์ตกรีนเคยบอกว่าสำหรับเขาเนี่ยเขาไม่สนเลยว่าคนที่เดินเข้ามาผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ย จะมีหน้าตาดีไม่ดี บุคลิกดีไม่ดี รวยไม่รวย อวดไม่อวดเขาไม่สนเลยสำหรับโรเบิร์ตกรีนอ่ะ อืม เขาดูคาแรคเตอร์ของคนเป็นสิ่งสำคัญ แล้วโรเบิร์ตกรีนบอกว่าในมุมเขาจากที่ผ่านคนมาเยอะแล้วเนี่ยคาแรคเตอร์ที่แข็งและสำคัญมี2 ข้อ 1 คือคำว่า independent thinking ก็คือเหมือนอันแรกที่พี่บวงบอกแหละ มนุษย์ที่น่าเชื่อถือและน่าคบหาเป็นมิตรเนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติของ independent thinking ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ด้วยตัวเอง ค้นหาตัวเอง แล้วตัดสิ่งรบกวนจากคนรอบข้างจากสังคมอะไรพวกนั้นคือเขาคิดได้เอง อันนี้เป็นความสามารถจาก inner แต่ว่ามึงจะไม่ได้เป็นคนสมบูรณ์แบบหรือเป็นเพื่อนที่ดีได้ ถ้ามึงขาดข้อ 2 ก็คือ empathy ก็คือความสามารถในการเชื่อมโยงกับคนภายนอก เราต้องมีอันแรกก่อน แล้วเราก็มามีอัน 2 ซึ่งผมรู้สึกว่าอืม มัน
มันก็เป็นเหมือนอีกสเต็ปหนึ่งอะที่ต่อไปจากแนวคิดที่พี่บ่วงแนะนำมา เพราะผมคิดว่า ชีวิตที่โดดเดี่ยว สุดท้ายแล้วก็เศร้าอยู่นะพี่บ่วงไอ้เชี่ยเศร้าไหม คือเอปัญหาหลักที่ทำให้ผมแบบว่าตัดความสัมพันธ์กับคนรักก็เป็นปัญหานี้นะ แล้วก็เอาตรงๆมันหนักหน่วงถึงขนาดว่าผมก็นอนร้องไห้อยู่หลายคืน แล้วก็คุยกับตัวเองแบบจริงจังว่าแบบรู้ตัวไม่ได้ถามหาสาเหตุเลย คือรู้ตัวแหละว่ามันคือเรื่องนี้เลย แต่ว่าสุดท้ายมันมาตกผลึกตรงที่ มันอยู่ที่ว่ามึงเป็นคนรับความเสี่ยงได้แค่ไหน อันนี้คือสิ่งที่ผมตกผลึกได้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบรรทัดสุดท้ายจริงๆหรือเปล่านะ คือสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าถ้าจะมีความเสี่ยงว่าคนที่เรารักจะหักหลังเราแค่ 0.1% น่ะ ผมก็ยอมเหงาดีกว่า สุด มัน ท้าย มัน อะ มันมัน คือ ถือว่าสุด ไอ้ โต่ง เชี่ เลย ย ไหมพี่บ่วงไอ้ คื เหี้ อ ย ใช่ ผมอะคิด เพราะว่ามันเริ่มคิดจากสถานการณ์ที่มันไม่สุดโต่งไง แต่ว่าพอมันคิดไปเรื่อยๆ พอมันคิดไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันจะไปจบที่สถานการณ์ที่สุดโต่ง ผมรู้สึกว่า เชี่ย ความเหงาแม่งทรมานมากเลย แต่สิ่งที่ทรมานกว่าความเหงาคือ ถ้าเราโดนหักหลัง ซึ่งมันเป็นแค่คำว่าถ้าด้วยนะ คือผมก็คิดถึง scenario ว่าแบบไอ้เชี่ย ถ้าสมมุติว่าเรามีชีวิตไปจนมันแฮปปีเอนดิงอะ เราก็ตายจากกันไปโดยที่แบบเรายังรักกันอยู่อะ มันก็คือแฮปปีเอนดิง แต่ว่าต่อให้มันจะมีแค่แบบว่าโอกาสนิดเดียวที่แบบมันจะจบไม่สวยอะ คือแบบผมยอมเหงาดีกว่า ผมพูดตรงๆเลยนะ ผมว่าผมรับไม่ได้ ถ้าสมมุติว่าแบบแฟนผมนอกใจผมอะ คือโดยเฉพาะว่าถ้าแบบ แน่นอนมันคือ scenario ที่เราคิดในหัวเอง อืม ที่มันแค่โอกาสจะเกิดขึ้น มันไม่ได้ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ แต่ถ้าว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นอะผมรับไม่ได้ แล้วพี่บิ๊กก็รู้ว่าผมไม่ใช่คนที่ถ้าเจอปัญหาแล้วผมจะหนีปัญหา บ่วงก็ คือ วิ่งเสียไปไอ้สัตว์ คือมันจะเป็นเรื่องที่ผมว่า ไอ้ อัน เชี่ ต ย กู รา อย ยู่คนเดียวก็ได้วะ ม มัน พี่ มัน พี่ ก็ อื ไม่ ม ใช่ตัวเลือกที่ดี แต่ว่ามันเหมือนแบบจากตัวเลือกหลาย ๆ ตัวเลือกอะ กู กับ ก็เลือก กั ตัว บ เลือก มึง ที่ มั มัน น เหมาะ แย่ แบบ น้อย นี้ ที่ มา สุ ก ด กว่า กับมึง ใช อืม ่ ๆ คือมัน อาจจะด้วยความที่ว่าเราเสพสื่อหลาย ๆ อย่าง แล้วเราก็เห็นตัวอย่างบนโลกแห่งความเป็นจริงหลาย ๆ อย่างที่มันก็โหดร้าย อืม แบบ ไอ้เชี่ย คนที่แบบว่าเมียตายไปแล้ว ตัวเอง 80 แล้วก็มารู้ว่าลูกทุกคนไม่ใช่ลูกตัวเอง เงี้ย ไอ้แบบนั้นน่ะ คือมันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงบนโลก แล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน มันก็โอกาสเกิดขึ้นน้อยเว้ย อืม แต่ว่านั่นแหละ ผมก็ถามตัวเองว่า รับความเสี่ยงได้แค่ไหน? แล้วผมก็แค่มองว่าผมรับไม่ได้ เข้าใจ ผมเข้าใจมุมพี่บ่วง ผมไม่ได้ไปบอกว่าพี่บ่วงผิด ผมแค่พูดในมุมของผมที่ว่า ผมมองคำว่าความเหงาเป็นสเกลที่ใหญ่มาก แล้วเป็น อื long term ม ชีวิต แล้ว ใช่ จากประสบการณ์ของผมเนี่ย ผมเคยอยู่ในจุดที่เหงามาก เพราะว่าผมไม่ใช่แค่ตัดตัวเองออกไปจากสังคม แต่ผมเลิกคบคนแทบจะทุกสังคมในชีวิตผมในอดีต แล้วก็หายไป อื เลย ม แล้วเราไปสัมผัสจุดความเหงาที่มันทรมาน แล้วมันรู้สึกแย่มากเลย มันรู้สึกว่า เรายอมโดนอะไรก็ได้ เพื่อให้เราได้ อืม ไม่เหงาอีกครั้งหนึ่ง แล้วความรู้สึกที่ผมคุยกับตัวเองก็คือว่า กูจะอกหักอีกกี่ครั้ง กูจะโดนหลอกอีกกี่ครั้งก็ได้ แต่ว่ากูยังอยากเข้าสังคมอยู่นะ กูยังอยากกลับไปหา อืม พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ให้เรื่องชีวิตมันเป็นเหมือนหนังที่มันไม่สมบูรณ์แบบอะ มันก็มีมึงโดนหักหลังบ้าง แต่มึงก็ไปต่อ อะไรอย่างเงี้ย คือ อืม ผมว่าแบบนั้นน่ะดีกว่าความเหงาอีก ผมก็จะมองมุมนี้พี่บ่วง ซึ่งอาจจะเป็นมุม ใช่ คนละมุม สุดท้ายแล้วผมเลยมองว่าเนี่ยแหละ ที่ผมมาตกผลึกคือ ผมว่ามันคือ การรับความเสี่ยงได้แค่ไหนของแต่ละคนที่มันไม่เท่ากัน แล้วพอแต่ละคนมันมีความสามารถในการรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันน่ะ มันก็เลยไม่ใช่เรื่องที่จะสามารถตัดสินได้ว่าทุกคนแม่งต้องมีแนวคิดแบบนี้ คือผมว่าแบบ โอเค พี่บิ๊กมีประสบการณ์ของพี่บิ๊กที่มันหล่อหลอมให้สมองพี่บิ๊กอะมันเลือกเส้นทางหนึ่งถูกไหม? อืม เช่นเดียวกับผมที่แบบว่าผมก็มีประสบการณ์ชีวิตของผมที่มันก็หล่อหลอมให้สมองผมมันเลือกเส้นทางหนึ่ง สุดท้ายแล้วแม่งสำหรับผมอะ ผมมองว่า ถ้าเรามานั่งคุยเรื่องนี้กับ Free Will อะ
แม่งก็ดูเหมือนว่ามนุษย์เราแม่งก็ไม่ได้มีทางเลือกอะไรในชีวิตมากมายหรอกทุกอย่างที่เราแบบว่าเลือกมาแม่งก็ถูกหล่อหลอมถูกกำหนดมาโดยแบบอดีตที่มันแบบมันฟิกมาแล้วอะว่าสมองมึงจะตัดสินใจแบบเนี้ยเออ ไม่แต่ว่าสุดท้ายสุดเนี่ยประโยชน์ของมันคือ เราสองคนต่างเดินไปคนละทางเพื่อไปเอาประสบการณ์แล้วเราได้คำตอบไม่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยเราได้เดินกลับมาหากันแล้วเรามาแชร์กันว่าเฮ้ยไอ้สัตว์ทางกูที่กูไปมันฟิลประมาณนี้นะแล้วของมึงเป็นยังไงเพราะว่าคนที่จะก้าวหน้าแซงคนอื่นได้คือคนที่สามารถเรียนจากประสบการณ์ของคนอื่นได้มากที่สุด ก็ดูว่าที่วงแชร์มาทางผมก็มาประมวล ผมก็แชร์ให้หัวแล้วก็ประมวลแล้วก็ดูว่า เราจะเดินแยกกันก็มีปัญหามันก็เป็นชีวิตส่วนตัวเรา หรือเราจะมาเดินทางเดียวกันก็ได้ อย่างน้อยได้แชร์แล้วก็ได้ประมวลได้ไต่ตอง อย่างน้อยได้ออกมาจากโลกของเราที่เราคิดอยู่แบบเดียวไงใช่ไหมใช่ผมว่าจริงๆอันนี้มันก็ดีนะเพราะว่าพี่บิ๊กก็มีประสบการณ์ของพี่บิ๊กอีกแบบหนึ่งแล้วพี่บิ๊กเอามาแชร์เงี้ยสักวันหนึ่งมันอาจจะมีเรื่องในชีวิตผมที่ผมต้องเผชิญแล้วผมไม่สามารถแก้ไขมันได้ด้วยวิธีของพี่บวงสกิลเซ็ตที่ผมมีแต่ผมจะฉุกคิดถึงคำพูดพี่บิ๊กมันก็เป็นเรื่องดีที่มันก็ได้มาแชร์กันเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะแล้วก็ใช่ผมแล้วอีกอย่างหนึ่งผมว่าไอความสามารถในการรับความเสี่ยงเนี่ยมันก็ไม่ได้คงที่นะคือในอนาคตมันก็อาจจะเพิ่มหรือมันก็อาจจะลดใช่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนแบบนี้ไปจนตายมันก็อนาคตอะไรมันก็เปลี่ยนได้ก็เลยเหมือนผมจะสรุปเรื่องนี้ปิดจบไลฟ์วันนี้ที่ ผมก็ยังเห็นด้วยกับพี่บวง แต่ผมจะพูดว่าอย่าพึ่งไว้ใจใคร เอาคำว่าพึ่งเข้ามาใส่หน่อยแล้วก็ทุกอย่างมันก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปเข้า Q&A ครับเยี่ยวน้ำผมหมดแล้วผมหยิบขวดน้ำไปหนึ่งมาครับถ้ามีกฎในกลุ่มให้คุยแค่หัวข้อในพอดแคสต์ในสัปดาห์นั้นๆดีไหมครับพอขึ้นสัปดาห์ใหม่ก็คุยเรื่องใหม่กว่าจะไลฟ์หน้าพี่บวงก็มีคุยประเด็นในไลฟ์อยู่แล้วหยิบจากไลฟ์พี่บวงมาคุยในกลุ่มหมุนๆไปจนถึงพอดแคสต์อันหน้าจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าอันนั้นมันก็อาจจะเป็นการตีกรอบมากเกินไปคือผมว่าบิ๊กก็น่าจะคิดแบบเดียวกับผมก็คือจริงๆเราก็อยากจะให้อิสระกับคนในกลุ่มมากที่สุดเท่าที่จะให้ได้แต่ว่ามันก็ต้องดูกรอบของ Facebook อีกทีหนึ่งด้วยคือถ้าสมมุติว่ามันไม่มีกรอบของ Facebook มาคุมอีกทีหนึ่งสำหรับผมผมไม่ได้อะไรเท่าไหร่อยู่แล้วในกลุ่มว่าในกลุ่มจะยังไงขอแค่ให้มันแบบไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายเพราะว่ากรอบที่มันใหญ่ที่สุดคือกรอบของกฎหมายก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนในกลุ่มQ&A พี่บวงไม่เชื่อใจใครมันมาจากดราม่าดูนมไหมครับ เหมือนเป็นแผลในใจที่ยังไม่ได้รักษา ไม่ใช่ครับมันมาจากดราม่าของแฮชแท็กครับไอ้ดราม่าดูนมนี่มันไม่มีปัญหาอะไรสำหรับผมเลยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างไร้สาระด้วยซ้ำที่มันเป็นดราม่าขึ้นมา Q&A พี่บิ๊กสนใจเกม I am Jesus Christ ไหมครับ อยากไปดูการกำเนิดพี่บวงครับ พี่บวงบอกเกมดีนะ แต่ไม่อยากเล่นฮะเกมดีเหรอพี่บวงผมไม่ได้บอกว่าเกมมันดี ผมบอกว่าเกมมันน่าเล่นเพราะผมดูเทรลเลอร์เฉยๆผมยังไม่ได้เล่นไงเล่นมาแต่ว่ามันก็ผมน่าจะไม่ได้เล่นงั้นผมบอกเลยชื่อมันชื่อนี้เลย I am Jesus Christ คือมึงเล่นเป็นพระเยซูผมบอกเลยว่าผมล็อกไว้แล้วว่าอาทิตย์นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมหายเนี่ยผมจะเป็นเยซูคริสต์เจอผม5 ชั่วโมงแล้วก็อีกอันนึงที่ผมเล็งไว้ก็คือเกมหนูเมาส์อะไรทุกอย่างเมาส์ AI เหรอมันชื่ออะไรนะมีคนแนะนำมาแล้วพี่บิ๊กเป็นพระเยซูแล้วพี่บิ๊กจะไปไล่ต่อยคนไหมเนี่ยต่อยหมดสัตว์จะใครจะกูต่อยหมดงูไม้หวดหมดกูเป็นช่างไม้กูไม่รู้ว่าในเกมมันต่อยคนได้ป่ะจะเจอกันเมาส์ AI กับ I am Jesus Christ นะคำถามต่อไปฮะถ้าโลกนี้มนุษย์สูญพันธุ์ไปหมดเหลือแค่พี่บิ๊กกับพี่บวง
ทั้งสองมีความสามารถเปลี่ยนเพศได้ แต่สภาพหน้าตารูปร่างยังคงเดิมเพื่อมนุษยชาติพี่คนไหน เอ้าก็ตอบไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะ ชัดเจนแล้วคำตอบชัดเจนแล้ว ผมอันนี้ชัดเจนนะครับคำตอบนี้ตอบไปตั้งแต่ตอนต้นไลฟ์มานะ พี่บวกเขาว่าอย่างไวเลยเขาบอก อืม พี่บิ๊กพี่บ่วงได้ดูดราม่าชิงหมาในโหนกระแสไหมครับ เป็น เฮ้ย พี่ อันนี้ผมไม่ได้ดู แต่ว่าได้ยินมาว่ามันเป็นดราม่าชิงหมาแต่ไม่เข้าใจรายละเอียดว่ามันคือเชี่ยอะไรวะพี่บิ๊กได้ดูปะ ไม่ได้ดูเหมือนกันแต่ประมาณเหมือนกับแบบ มีคนนึงเป็นเจ้าของ แต่ว่าเจ้าของไม่ได้ มีหมาแต่ว่าเอาหมาไปไว้กับคนนึงแล้วคนนึงรักมากกว่าอะไรอย่างงี้รู้สึกไม่เข้าใจอ่ะไม่ได้ดู อ๋อ ผมนอนป่วยอยู่อ่ะ2 วันเนี้ย รู้เรื่องน้อย ขอบคุณ มัน คุณ ไม่ได้ City เกี่ยว Boy กับไอ้ที่ไปฝากเลี้ยงแล้วไปกัดสัตว์เลี้ยงคนอื่นแล้วก็เลยโดนเผาคนละอันใช่ไหม อันไหนวะอันนี้ไม่รู้เลยว่ะมีเผาด้วยเหรอ ขอบคุณซิตี้บอยทีเฮดด้วยครับสำหรับเมมเบอร์เดือนที่5 Thank you bro and Yusuji ขอบคุณคุณยูสุจิใช่ไหมฮะ ครับผม เริ่มกลับมาออกกำลังกายตามบ่วงเลยฮะ โอ้ ดีครับดี ออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงครับ Q&A พี่บ่วงโสดมานานยังครับ สนใจฝึกเปิดประตูหลังแบบอาจารย์ไกลไหม What the fuck อาจารย์ไกลไม่ได้ฝึกเปิดประตูหลังไม่ใช่เหรอ ตัวใครมงไง ใครมงไม่ใช่ประตูหลังนะ ถ้าตอนนี้จู่ๆก็มีข่าวซอมบี้ระบาด เช็คแล้วเป็นข่าวจริง พี่บิ๊กกับพี่บ่วงจะทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ จะรับมือยังไง โห ถ้าซอมบี้ระบาดเช็คแล้วเป็นข่าวจริงเหรอจะทำอะไรเป็นอย่างแรก โทรหาคนสนิทก่อน ใคร โทรหา ถ้าพ่อผมอยู่บ้านก็โทรหาไอ้ปู่ เพราะปู่ไม่ได้อยู่บ้านปู่อยู่คอนโด อ่า ผมจะโทรหาทุกคนใน Facebook แล้วผมประชุมสายเลย โทรหาไอ้ปู่โทรหาไนท์โทรหา ยีโก ไฟท์โทรหาแทน ยีโกไม่โทร ทำไมอะคนใกล้ชิด ยีโกไม่มีโทรศัพท์ ยีโกโทรศัพท์เจ๊งไปแล้ว อ๋อ โทร แล้ว ก็ โทร บอก ด้วย ว่า มีประโยชน์เลย ตอนนี้อยู่ไหนแบบว่ามีซอมบี้อยู่ใกล้ๆเปล่า รู้ปะเนี่ยว่าซอมบี้ระบาด แค่นั้นเหรอ ก็โทรบอกเฉยๆเขาว่าเขาก็เห็นข่าวกันหมดแล้วพี่บวง เขาแค่ถามว่าจะทำอะไรไง ใช่ไงมันต้องมีเขาหมายถึง โทรหา strategy ในการรับมือกับ apocalypse ไม่ก็อาจจะคุยกันไงว่าแบบเฮ้ยมาเจอกันตรงไหนไหมอะไรอย่างเงี้ย จริง เออ ๆ ผมจำได้ว่าผมเคยถามคำถามนี้พี่บุ๋งไปนานมากแล้วตอนที่เราเริ่มทำพอดแคสต์กันใหม่ๆผมจำได้ว่าผมเคยถามพี่บุ๋งว่า ระหว่างซอมบี้อพอลลิปส์กับน้ำท่วมโลกอะพี่บุ๋งเอาอะไรแล้วเหมือนเราตอบคนละอันมั้งอะไรประมาณเนี้ยประมาณนั้นแต่ว่าผมพูดเลยนะไอ้เรื่องเนี้ยผมคิดมาเยอะแล้วตอบไปทีนึงก็ได้ผมว่าผมซอลิดแล้วผมคิดว่าที่ปลอดภัยที่สุดคือทะเล ผมว่าพื้นที่ติดทะเลปลอดภัย แล้วผมก็อยู่ในอุตสาหกรรมประมงทะเล อยู่ใกล้ๆทะเลอะไรเงี้ยมีโรงงาน ผมคิดว่าพื้นที่เปิดแบบนั้นได้ประโยชน์เยอะได้เปรียบเยอะ ผมจะไปออกจากเมืองแล้วไปอยู่แบบว่าบ้านริมทะเลที่เรามี คือพี่บิ๊กคิดว่าอยู่ห่างจากกลุ่มคนให้ได้มากที่สุด ใช่ โอ้แสดงว่าพี่บิ๊กมองตรงข้ามเลยดิ พี่บุ๋งจะอยู่กับคนให้มากที่สุด ผมก็เคยคุยกับไนท์แต่ว่ามันก็เป็นการคุยกันเล่นๆนั่นแหละ ไม่รู้ว่าถ้าสถานการณ์จริงมันจะเป็นไง บอกถ้าสมมุติว่ามันเพิ่งเริ่มนะ ผมจะแบบโพสต์ Facebook เลยบอกไนท์บอกมาเจอกันตรงนี้แล้วก็โพสต์ Facebook บอกว่าใครที่เป็นแฟนคลับเรานะครับ มาเจอกันตรงนี้ รวมตัวกันแล้วก็ตั้งกิลด์ ตั้งกิวไปทำเหี้ยอะไรนี่อพอลลิปส์พี่บุ๋งไม่ได้ไปกิจกรรมวิ่งเล่นในหาดทรา คือย ผมมานั่งคิดอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่ามึงจะอยู่คนเดียวหรือมึงจะอยู่เป็นกลุ่มอ่ะมันก็มีข้อดีข้อเสีย ใช่ มึงอยู่คนเดียวอ่ะถ้าสมมุติมึงเจอคนที่มาเป็นกลุ่มอ่ะมึงก็ถ้าเขาจะเอาอ่ะมึงก็ไม่รอดถูกปะแต่ถ้ามึงอยู่เป็นกลุ่มก็คือแบบมึงก็ต้องแบบว่าเอากลุ่มไว้ก่อน แต่มึงก็จะไปเจอกลุ่มใหญ่มึงก็โดนกลุ่มใหญ่ตีอยู่ดีอะไรแบบเนี้ย คือส่วนใหญ่ ผมรู้สึกว่าก็ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะมึงก็ต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง กูว่าสถานการณ์แบบนี้อ่ะคนมันจะวิ่งเข้าหาครอบครัวก่อนคือเหมือนกับว่าทุกคนก็เป็นห่วงครอบครัวตัวเองไงมันแบบว่ามึงจะให้ลุงจีมันมาหามึงก่อนลุงจีมันก็ต้องไปเช็คพ่อแม่มึงก่อนว่าพ่อแม่โอเคหรือเปล่าอะไรมาเนี้ยแล้ว มันก็แบบว่า มันก็จะรวมยาก บอกเลยว่าให้ทุกคนมาตรงนี้แล้วใครมาก็มาเจอกัน ใครไม่มามันก็คือมันมาไม่ได้ไงมันอาจจะแบบไปหาพ่อแม่โดนซอมบี้แดกไปแล้ว ตายระหว่างทางก็มันก็แบบนั้นไง แต่พี่บวงอยู่ในเมืองนะพี่บวงไม่ออกเมือง
ตั้งกิ อื ล ม คิด ตั้ง ว่า กิ อ ล ยู่ใน ตี เมือง คนอื่นไปให้ประมาณนั้น เชี่ยโคตรเถื่อนต้องเอาพี่หมื่นไปด้วยนะกูบอกเลยตัวนี้เด็ดนะ ตัวนี้ห้ามพลาดนะถ้าเกิดตั้งกิลตี คือ อะ กูว่า มันอาจจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยแบบถ้าสมมุติว่ามันเป็นจุดที่แบบว่าเหตุการณ์มันเริ่มโกลาหลแล้วอะมึงอาจจะออกไม่ทันแล้วเปล่าวะ ถ้ามึงรู้เรื่องช้า ใช่ แบบ อืม มึงออกไม่ได้แล้วอะมึงก็ต้องแบบหาทางเอาตัวรอดแล้วอะ อุ๊ยได้ยินว่า World War C กำลังทำภาค 2 พี่บุ๋งไอ้เหี้ย ใช่เหรอ ใช่ ไอ้ World War C Brad Pitt อะนะ yes เขาประกาศแล้วกำลัง อ๋ ทำอยู่ อ บอกเลย อันนี้มั น่าน สน มาก ใจ นะ ว่ะ หนึ่งในหนังซอมบี้ที่ดีมากๆเลยนะ โอ้โฮ เชี่ย อืม เอ่อ แต่เอาจริงๆอะคือถ้ามานั่งคิดดูอะบ้านกูก็ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยนะ เพราะว่าบ้านกูแม่งมีทางเข้าแค่นิดเดียว มีทางเข้าแค่แบบเป็นหน้าต่างบานหนึ่งอะถ้ามึงเอาอะไรไปปิดมันก็ค่อนข้างปลอดภัยแล้ว แต่ว่ามันไม่มีอุปกรณ์อะไรที่มันใช้ประทังชีวิตอะมีแต่แมงสาบอะพี่บวงไอ้เชี่ยแล้วมึงจะติดต่อคนอื่นยังไงอะ ก็ต้องออกไปหาทรัพยากรไง เหมือนมึงเล่นเกม Survival อะ เชี่ยหน้ามันเหมือนกันนะพี่บวง อืม ถ้าสมมุติว่าพี่บิ๊กแบบว่าเจอหยีโกกูเป็นซอมบี้ทำไง กูเตะก่อนเลยเตะอัดปากแล้วก็เนี่ยเขา สำหรับคนแก่ไอ้สัตว์ มันไม่มีหยีโกอยู่ในนั้นแล้วพี่บวงอันนี้มันคือร่างที่มันเป็นเหมือน เป็นฟังจายที่มันกินร่างไปแล้วหยีโกไม่อยู่แล้ว ไม่แล้วถ้าอย่างนั้นทำไมมึงไม่แบบจัดการเนี่ยทำไมมึงทำให้แบบว่าทรมานเนี่ยมึงก็แบบว่า ไม่ ยิงเลยหรือแบบว่าตัดคออะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ไปรูทของมาก็มีแต่ตีนเจอก็โดดถีบก่อนเตะอัดไปเรื่อย มึงไปเตะแล้วนี่มึงจะหนีไปรุดของก่อนมึงเตะเลยเหรอ เอามันอยู่ที่จังหวะ ถ้าเกิดว่ามีมีดผมก็ฟันก็ไม่ยากอะไร ผมบอกให้เรื่องแบบนี้ผมตัดสินใจไม่ยากเลย ปัจจุบันน่ะหยีโกจะเดินก็ไม่ไหวอยู่แล้ว ถ้าหยีโกเป็นซอมบี้อ่ะคือหยีโกเดินตามมึงไม่ทันแน่นอนอ่ะ ต่อให้มึงมีขาเดียวหยีโกก็เดินตามมึงไม่ทัน นั่นแหละกูว่าเตะหมดอะ พี่บิ๊กใจร้ายว่ะ เอ้าเฮียจังหวะเวลาอโพคาลิปชีวิตมันไม่มีคำว่าใจร้ายพี่บวงเรามาวัดนี้ได้การอยู่รอดสำคัญที่สุด อืม Q&A พวกพี่มองยุคคนที่ยุคที่คนไม่มีลูกเยอะๆในอนาคตยังไง แกไปใครจะดูแล สังคมจะหน้าตาเป็นยังไงเอาจริงนะคำถามที่เราคุยกันบ่อยเหมือนกันนะทุกครั้งที่ได้ยินแล้วมันก็ค่อนข้างปวดหัวนิดนึงเพราะมันเป็นคำถามที่ตอบยากไงคือทุกครั้งมันก็จะแบบมีมวลอยู่อะว่าเราต้องเป็นคำตอบอันไหนดีอะมันไม่มีแบบ the best คำตอบสักทีอะพี่บุ๋งเรื่องเนี้ย แต่อันเนี้ยผมเริ่มรู้สึกแล้วว่า เดี๋ยวเอาไว้หุ่นยนต์มันจะมาดูแลเรื่องพวกนี้เว้ย ผมคิดว่าหุ่นยนต์ไม่จะเป็นเทคโนโลยีที่มันจะพัฒนามาจนแบบเหมือนรถยนต์อ่ะ คือแม่งมีเกลื่อนไปทั่ว อืม แล้วก็แรงงานคนก็อาจจะน้อยลงแต่หุ่นยนต์เข้ามาแทน ผมเดานะ มันน่าจะเป็นแบบนั้น ผมก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตผมสุดท้ายแล้วจะไม่มีลูกไหมนะ ผมยังตอบไม่ได้นะ ผมไม่ได้ตัดช้อยนั้นออกไปสักทีเดียว แต่ที่เคยคุยปรึกษากันเนี่ยก็คือ ก็ใครป่วยก่อนอีกคนนึงก็ดูแล แล้วก็ใครตายก่อนอีกคนนึงก็ไปอยู่กับครอบครัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า อืม เกาะกลุ่มกับครอบครัวไว้เพราะว่าอย่างแฟนผมเนี่ยเป็นพี่สาวคนโตมีน้องเล็กมากมายอะไรเงี้ยก็ อาจจะอยู่กับครอบครัวได้มั้งก็ไม่รู้ว่ะมันก็ยังตอบอะไรไม่ได้อะพี่บวงผมเป็นแบบพี่บวงเลยครับ แต่อยากรู้ว่าพี่บวงพยายามให้คนเข้าใจความคิดนี้ของพี่บวงยังไง เช่น ลุงไนท์หรือคนใกล้ตัวอะไรแบบนี้ผมว่ามันไม่ต้องพยายามนะ คือไอการที่เราไม่ไว้ใจใครอ่ะ ผมว่ามันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์มันเสียอะไรเท่าไหร่หรอก ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่สมเหตุสมผลอ่ะ ก็คือเป็นกรณีสุดโต่งไง เออ คือพี่โบเขาไม่ได้เป็นสุดโต่งขนาดนั้น เขาแค่ระวังตลอดเวลา แต่ว่ามารยาท เออ ในการพูดคุยสื่อสารหรือการทำอย่างเงี้ยพี่โบมีตลอด อันนี้ผมยืนยันพี่โบไม่ได้เป็นคนเฮี้ยขนาดนั้น แต่ว่ามันจะมีแบ็กไมล์ตลอดว่าเฮ้ยมัน is possible นะ1%ไอ้เฮี้ยต่อให้จะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นน้องอะไรเงี้ยประมาณนั้นความหมายพี่โบ อืม ใช่ส่วนใหญ่มันจะเป็นกรณีของความสุดโต่งมากกว่า นอกนั้นมันก็ใช้ชีวิตแบบปกติ เราก็ปฏิบัติกับเพื่อนแบบปกติ อันนี้ผมสมมุตินะ สมมุติว่าผมจะกลับบ้านอ่ะ แล้วนายบอกว่าเอ้ยพี่เดี๋ยวผมขับรถไปส่งทางผ่าน ในหัวผมก็ไม่ได้คิดนะว่าแบบเฮ้ยกูไม่ไว้ใจมึง กูกลับเองดีกว่านั่งไปกับมึงเดี๋ยวมึงขับรถชน แล้วผมหรือต่อให้ผมคิดอะถ้าสมมุติว่าเราคิดเราก็ไม่จำเป็นต้องพูดแบบนั้นเปล่าวะ เราก็บอกว่า
เอ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กลับเองได้เกรงใจ ใช่ อะไรอย่างเงี้ย น่าจะหมาย เออ ถึงพี่บวกน่าจะหมายถึงกรณีที่แบบว่า คุณให้ใครคุณเชื่อใครแบบ 100% ปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยไหลให้หมดมึงอยากได้อะไรให้ถวายหมดน่าจะหมายถึงงั้นมากกว่าว่า มันไม่มีทาง ใช่ เป็นแบบนั้นกับพี่บวกไม่ว่าจะกับใครจะกับครอบครัวก็ตาม ใช่ นะความหมายพี่บวง ขอ แต่ บ ว่า คุณ ถ้าอะไร อุ๊ ที่ ย มันเป็นสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันน่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติครับ ขอบคุณ อืม คุณยานก YNK ดาวเหลือง 9 เดือนนะครับ เป็นหมอทำช่องยูทูบอยากรู้วิธีหาคอนเน็กชันครับ เหงามาก คุณหมอ มาถามโปรมือโปรบ่วงควงกระดอนะครับ ก็อาจจะแบบว่าทักไป แบบว่าคอลแลบกับคุณหมอท่านอื่นไหมครับ? แบบนี้ เริ่ ผม มว่า ต้ มัน นก็ได้นะ อ๋อ ก็เป็นคนที่แบบว่าทำอาชีพเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย คอนเทนต์ก็น่าจะทำใกล้ ๆ กัน ผมเดาว่าเป็นแบบ อย่างคุณหมอท่านนี้ อย่างเงี้ย เขาเป็นคุณหมอเขาก็ทำคอนเทนต์ให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านการแพทย์ ใช่ไหม ถ้าคุณหมอทำคอนเทนต์เดียวกัน ก็อาจจะแบบลองทักไปคอลแลบ อะไรอย่างเงี้ย กับหลาย ๆ ท่าน ผมว่ามันอยู่ที่คอนเทนต์ด้วย ว่าเราทำคอนเทนต์แนวไหน อะไรแบบเนี้ย มีคำถามประมาณนี้นะ จะทำให้ผมนึกถึงคนคนหนึ่งเสมอเลยพี่บวง ก็คือพี่เพชร 300% อืม ในมุมของผมเนี่ย คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่มันยากสำหรับคนอื่นมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าไอ้สกิลที่พี่เพชรเขานำเสนออะมันเป็น built in สกิลของผมอยู่แล้วไง เพราะผมเป็นคนไม่ซีเรียสกับการโดนปฏิเสธ เพราะฉะนั้น เออ การที่เราเริ่มต้นน่ะ แล้วเรา approach คนอย่างน่ารัก อย่างถ่อมตัว อย่างมีมารยาท แล้วก็อ่านบรรยากาศคอนเทนต์ต่าง ๆ เนี่ย เราก็พยายามติดต่อไปแบบไม่น่าเกลียด ทิ้งระยะให้มันดีอะ มันจะโดน อืม ปฏิเสธบ้างก็ไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวมันจะเจอคนที่มันคุยรู้เรื่องเอง แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปกันต่อได้ ผมคิดว่ามันก็เริ่มจากอันเนี้ยน่าจะง่ายสุด แล้วก็หรือว่าถ้ามันมีอะไรที่น่าสนใจก็ลองคุยกับผมหลังไมค์ก็ได้ เผื่อผมช่วยได้ผมก็ยินดีช่วย อืม ขอบคุณคุณก๊อดซานด้วยนะ เมื่อกี้นี้ 10 กิฟต์แมนพี่บวงขอบคุณไปยัง? เชี่ย โอ้ ขอบคุณครับคุณก๊อดซัน ก๊อดซานขอบคุณครับ พี่บวง 1 คำถามสุดท้าย วันนี้ผมลงเร็วหน่อยเพราะว่าคอผมจะไปแล้ว อา อืม 1 คำถามสุดท้าย อืม ในศาสนาพุทธบอกว่า การดื่มสุราเป็นสิ่งที่บาป แล้วคนที่เคยดื่มสุรามาก่อน แล้วมาบวช หากตัดสุราทันทีอาจจะเกิดอาการลงแดง ควรจะทำยังไงครับ? เพราะการปล่อยให้ตัวเองตายก็เป็นบาปเช่นกัน เดี๋ยวนะ มึงไม่ การ กิน ปล่อ เห ย ล้า ให้ตัวเองตายเป็นบาปในศาสนาพุทธเหรอ? ไม่กินเหล้าถึงตายเลยเหรอวะ? ไม่ ถ้าติดหนัก ถ้าติดหนักแล้วอะ ผมก็เสียเพราะว่ากินแอลกอฮอล์อะแหละ ใคร แล้ว นะ? ก็ อา อ๋เอ๊ย ไม่ใช่ อ อา คุณลุงดิ คุณลุง อา ๆ ๆ พี่ชายของพ่ออะ ก็จริง ๆ ก็คืออาเจกอะแหละ อืม ก็กินเบียร์ เขาไม่ได้กินเหล้านะ เขากินเบียร์ แอลกอฮอล์แบบเยอะมากตลอดชีวิตเขาตั้งแต่หนุ่ม อืม ๆ แล้วเขาเสียตอนประมาณ 50-60 ถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งก่อนเสียอะร่างกายไม่รับอะไรแล้ว กินน้ำเข้าไปยังอ้วกเลยอะ กินน้ำเข้าไปร่างกายยังแบบรับไม่ได้ เขา ชต็ิอก ดเหล้า ติดเบียร์ ติด กิน เบี เบี ย ย ร์ ร์ทุกวัน วันละแบบ แทนข้าวแทนน้ำ 3 ขวด 5 ขวด อะไรอย่างเงี้ย กินเยอะมาก เฮ้ย ถ้าหนักอะมันจะเป็นแบบนั้น อา ๆ ซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณหนักขนาดว่าเลิกเหล้าแล้วตายอะ ก็ไม่ต้องบวชหรอก ไม่ทันแล้ว ไม่ได้หมายถึงบาปบุญคุณโทษนะ ก็คือคุณน่าจะใกล้ตายแล้ว คุณมาถามคนที่ไม่ได้มองเรื่องบาปเป็นแต้ม มันก็ตอบยากนิดหนึ่งอะ มันจะคุยกันยาวอะ อืม วันนี้นะครับพี่บวง พี่บวงมีจะเอาอีกคำถามไหมครับ เนี่ย หรือว่าพี่บวงจะไปแล้ว? ลองดูอีกคำถาม ใครเป็นผู้นิยามคำว่าเหงา? ผมไม่ชอบเลยที่ผู้ชายอ่อนแอจะพูดว่าเหงาต้องหาคู่ จริง ๆ ทำไมไม่ให้คุณค่าต่ออิสรภาพในชีวิต ทำไมมาตกเป็นทาสของการหาคู่ หาความรักจากคนอื่น? อืม ใครจะตอบก่อน? พี่บิ๊กตอบก่อนก็ได้ ผมมองว่ามันไม่ใช่ออปชันที่คุณเลือกได้ ผมว่ามันเป็น built in system ของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ ผมไม่ได้บอกว่าทุกมนุษย์อะ มันจะต้องพึ่งพา สังคมหรือความรักหรือสังคม หรือคนข้าง ๆ อย่างงี้หรอกนะ ไม่ทุกคนหรอก แต่โดยส่วนใหญ่อะ มึงอยู่ยากมากถ้ามึงไม่มีปฏิสัมพันธ์ หรือไม่มีคอนเน็กชันชีวิตเลย คุณอาจจะยังไม่เคย ใช่ ไปถึงจุดนั้น คุณอาจจะไม่เข้าใจ ผมไม่ได้อยากจะให้ทุกคน
แบบว่าถูกปลูกฝังว่าความเหงาน่ากลัว แต่ผมไปเจอมาแล้วผมก็บอกว่าไอ้เหี้ยมันน่ากลัว กูอะที่กูว่ากูแน่ กูบ้ามากเลยชีวิตที่กูใช้มา กูยังไม่ไหวเลยไอ้เหี้ยกูยังร้องกลับบ้านเลยกูบอกให้คือ มันไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณแบบว่าโดนผมล้างสมองหรืออะไรอย่างงี้มันไม่ใช่ มันเป็นการเข้าใจสิ่งที่เราไม่สามารถสู้มันลึกๆได้มากกว่าว่า มึงจะหาความสุขหรือคุณค่าอะไรไม่ได้เลย ถ้ามึงเหลือตัวคนเดียวอะอยู่บนโลกใบเนี้ยมึงนึกภาพอะเหมือนแบบมึงเป็นมาร์เชียนอะมันไม่มีค่าเลยเว้ย อื ค่าม คือมึงยังได้ยิ้มมึงยังได้เห็นใครอีกสักคนหนึ่งอะมันยังมีปฏิสัมพันธ์อะได้รู้ว่าเขารับรู้การมีอยู่ของเราอะถ้ามันไม่มีตรงนี้แล้วนะ มันไม่มีการรับรู้ว่าเรามีชีวิตอยู่นะเว้ย มึงเป็นบ้าได้เลยนะเว้ย มึงนั่งอยู่คนเดียวบอกให้ แล้วอันนี้ก็ โอ้ เป็น พี่ เรื่อ บิ๊ ง ก เรื่องหนึงจะมาคุยพี่บวง ผมไม่รู้พี่บวงรู้หรือเปล่า ผมมีอาการทางจิตตั้งแต่เด็ก และเป็นโรคที่พิเศษด้วยไม่เหมือนใคร เพราะโรคมันแปลกมาก แล้วมันมา คือ จาก พี่ เรื่อ บิ๊ ง ก นี้ อะเคยเล่าตอนอยู่หอ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคือเรื่องเดียวกันไหม มึงจำได้ไหมมึงเคยเล่าตอนอยู่หอด้วยกัน กูเคย ตั้งแต่ เล่า มหาลัย ใช่ เออ ผมอะตั้งใจไว้ว่าถ้ามีโอกาสอันดีอะจะเอาเรื่อง อาการทางจิตที่มันมีความแปลกแล้วก็ rare อยู่ในระดับหนึ่งมาเล่าให้ฟัง เออ ตั้งแต่เริ่มต้นอาการความทรมานและการออกมา ยังไม่ลงรายละเอียดแล้วกัน แต่ว่าถ้าใครอยากจะไปกดดูนะ คือมันชื่อโรคว่า DPDR หรือ อืม depersonalization derealization เป็นโรคที่แปลก อื มาก ม แล้วหายากมาก ก็ คือ ผ มึ ม งรู้สึกว่ามึงเป็นตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วอันนี้ กูเป็นตั้งแต่อยู่โรงงานเก่าเลย ยังไม่ได้ย้ายมาบ้านนี้ด้วย ก็คือตั้งแต่ประมาณประถมต้นๆ ประถมกลาง ช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ ประถมต้น ๆ ป. 2 ๆ เริ่มตั้งแต่ประมาณ 8 ขวบประมาณ 8-9-10 ขวบประมาณนี้ เออ suffer มาถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้หายขาด แต่เรียกว่าดีขึ้นเยอะมากแล้ว เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังมันยาว อืม อืม ก็ ก็ นี่แหละ สรุปแล้วไอ้คำถามเรื่องความเหงา ผมว่าพี่บิ๊กก็ตอบค่อนข้างครอบคลุมนะ สำหรับผมก็ตอบเพิ่มเติมง่าย ๆ แล้วกัน คือ มึงจะชักว่าวอะ มึงยังต้องใช้คนอื่นเลย มนุษย์มันขาดคนอื่นไม่ได้หรอก ทำไมต้องใช้คนอื่นนะพี่บวงชักเองไม่ได้เหรอ? หมายถึงแบบคนในจินตนาการน่ะ พี่บิ๊กจะชักว่าว พี่บิ๊กหลับตาแล้วก็เอามือรูดๆ โดยไม่นึกถึงอะไรเลยอะ มันใช้ได้เหรอ? แต่ก็ไม่ต้องใช้ มั คน ก็ อื่ ต้อน ง ไง มี เราใช้จิน มัน ต ก็ นา ต้อง การ มี ไง นมอะ เขาใช้ มั จิ น นต ต้อง นา มี การ นมมีจิ๋มอะ จินตนาการ แล้ว ไหม มึงก็ต้องจินตนาการมาจากใครสักคนน่ะ มนุษย์สุดท้ายแล้วอะในหลาย ๆ layer อะมันก็ต้องการคนอื่นน่ะ มึงอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้หรอก ใช่ อย่างน้อยก็ต้องจินตนาการนะ ตอนนี้นี่ถ้าเกิดว่าให้นั่งนิ่ง ๆ นี่คือกระเจี๊ยวก็เหมือนแบบเสียชีวิตไปแล้ว อืม ปลุกยากมาก คื ตอ อ นนี้ ผมว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่คนเดียวแต่อยู่ในสังคมอะ จะคิดว่าแบบ เชี่ย กูแน่ กูอยู่คนเดียวได้ มึงไม่ได้อยู่คนเดียวเว้ย มึงอยู่ในห้องคนเดียว แต่รอบ ๆ มันยังมีสังคมอะ yes กับ yes การที่ถ้ามึงอยู่คนเดียวตอนเนี้ย แล้วบนโลกแม่งไม่มีใครอยู่แล้วอะ ไม่เหมือนกัน คนละเรื่อง มาก นะเว้ย มากคนละเรื่อง คนละเรื่อง คนละเรื่อง คนละสเก เอ ล อ ไอ้เหี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมต้องถามคุณก่อนว่า ถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย คนที่แม่งเหงาคือคนที่อ่อนแอเนี่ย คุณรู้จักความเหงาจริง ๆ หรือยัง? Do you know คุ Do ณอยู่ you คน know เดียวไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง ไม่ได้หมายความว่าคุณรู้จักความเหงาแล้ว แต่ถ้าคุณรู้จักความเหงาจริง ๆ แล้วคุณสู้มันได้ อันนี้ผมก็ต้องบอกว่า เฮ้ย คุณเจ๋ง มึง เพราะว่าแม่ง ผมพูดตามตรงว่ามันมีมนุษย์ไม่กี่คนหรอกที่แม่งสู้ความเหงาได้แบบเหงาจริง ๆ อะ คือมึงต้องเป็นคนป่า level 3 เว้ย มึงต้องไม่มีไอ้แนวคิดหรือค่านิยมของมนุษย์สังคมปัจจุบันนี้เข้ามา ถ้ามึงเป็นแบบกูนะ ใช่ ถ้ามึงเปิดยูทูบดูนะ กูบอกให้ ถ้า ยังไงมึงก็เละ บอก เอ เล อ ย คือผมไม่ปฏิเสธว่ามันมีคนแบบนั้น แต่น้อย มันน้อยมาก อืม เออ ก็ประมาณนี้นะพี่บวงนะ น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเป็นJesus Christ นะ อาทิตย์นี้ ขอบคุณพี่บว โอง เคครับ ขอบคุณผู้คนทางบ้านมากครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเพลทเงินยูทูบพี่บวงให้ผมด้วยนะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ดูแลตัวเองและคนในครอบครัวเป็นอย่างดี แล้วก็อย่ามี heat stroke แบบผมนะฮะ อย่าไปแช่แดด เมืองไทยแม่งแดดนรกมาก เอาไว้เจอกันใหม่วันอังคารหน้า สำหรับวันนี้บิ๊กบวงขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ